The Secret Sauce Executive Espressoเคยไหมครับจำได้คลับคล้ายคลับคลาแต่ไม่รู้ว่ามันสะกดว่าอย่างไรยกตัวอย่างเช่น The Secret มันลงท้ายด้วยอะไรครับเป็น The Secret Seed The Secret Sun หรือว่า The Secret Sauce มันสะกดว่ายังไงนะจำไม่ค่อยได้นั่งนึกไปเรื่อยๆครับมันคือ The Secret Sauce SAUCEนี่คือกระบวนการทำงานของสมองของพวกเราครับที่เรียกว่า Neuron Network ครับคือเวลาสมองเราจดจำเรื่องราวเก็บข้อมูลแล้วดึงข้อมูลออกมาใช้เนี่ยเราไม่ได้เก็บเป็นก้อนทีเดียวครับเราไม่ได้รื้อฟื้นข้อมูลเราแล้วมันออกมาเป็นก้อนทีเดียวทำแบบนั้นมันยากจนเกินไปสมองของพวกเราจะค่อยๆรื้อฟื้นความทรงจำทำไปทีละนิดคิดไปทีละหน่อยเราจะเริ่มนึกออกว่ารายการ The Secret Sauce สะกดแบบที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่จำหน้าเพื่อนไม่ค่อยได้ไม่ได้เจอกันนั้นมันจะค่อยๆนึกออกจำเสียงเสียงคนนี้เสียงใครกันแน่เสียงเคนนักคลินหรือเปล่านึกไปเรื่อยๆจะเริ่มนึกออกกระบวนการเหล่านี้แหละครับคือเป็นกระบวนการที่สมองใช้บันทึกความทรงจำและรื้อฟื้นความทรงจำขึ้นมาผมเอามาเล่าเรื่องนี้ทำไมเพราะผู้ที่เป็นคนคิดค้นให้คอมพิวเตอร์จดจำและรื้อฟื้นความทรงจำเรียนแบบสมองมนุษย์เมื่อสักครู่นี้ได้รับรางวัลโนเบลฟิสิกส์ไปครับเป็น2ท่านนะครับที่ได้รับรางวัลโนเบลปีล่าสุด2024ครับนั่นก็คือศาสตราจารย์จอห์นเจฮอฟฟิลด์และศาสตราจารย์เจฟฟรีย์ฮินตันคณะกรรมการรางวัลโนเบลครับให้เหตุผลนะครับว่า2นักวิจัยผู้บุกเบิกด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นี้ผลงานการวิจัยของพวกเขาได้สร้างรากฐานให้กับการพัฒนาระบบเครือข่ายประสาทเทียมครับภาษาอังกฤษก็คือ Artificial Neural Networks ANN ก็อย่างที่ผมพูดนะครับว่าถ้าเป็นสมองมนุษย์ก็คือเป็น Neural Networks เป็นนิวรอนเคยเห็นไหมครับที่เป็นรูปเหมือนมนุษย์ต่างดาวอะครับแล้วก็มีขนออกมาตรงหัวท้ายของมันแล้วก็มีสารสื่อประสาทวิ่งไปวิ่งมาแบบนั้นถ้าใครเคยเรียนวิทยาศาสตร์หรือว่าเคยดูหนังบ้างก็อาจจะพอนึกภาพออก2คนนี้เป็นคนที่จริงๆแยกกันทำงานนะครับแต่ว่าต่างคนต่างทำงานของตัวเองต่อยอดงานวิจัยจนมันออกมาเป็น Artificial Neural Networks ที่สามารถเรียนแบบการทำงานของสมองมนุษย์ได้งานของพวกเขาสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงต่อ AI ที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันเช่นระบบจดจำภาพครับวันนี้ถ้าเกิดเราโพสต์ภาพลงไปใน Facebook มันรู้นะครับว่าเป็นใครเปิดโทรศัพท์มือถือเราขึ้นมามันรู้นะครับว่าหน้านี้คือเป็นใครหรือการรู้จำเสียงครับในปัจจุบันมันรู้ว่าเสียงนี้เป็นใครเป็นแบบไหนไปจนถึงระบบผู้ช่วยอัจฉริยะงานที่เราใช้ในสมาร์ทโฟนหรือเป็นรากฐานที่สำคัญเป็นแบ็กโบนกระดูกสันหลังที่สำคัญของ Generative AI ของ ChatGPT หลายคนสงสัยทำไมนะเวลาเราพิมพ์อะไรลงไปเลยพิมพ์ไม่จบประโยคเลยกดลงไปใน ChatGPT มันเติมให้เต็มประโยคได้ทำไมมันตรวจคำผิดได้ทำไมเราพูดอะไรภาษาอังกฤษไม่ตรงคำศัพท์มันรู้แล้วมันออโต้คอร์เรกต์เราได้นี่แหละครับเป็นรากฐานรางวัลโนเบลปีนี้น่าสนใจนะครับ2024เนี่ยเพราะว่าสาขาฟิสิกส์ก็เป็นเรื่องของ AI สาขาเคมีก็เป็นเรื่อง AI เหมือนกันครับหลายคนคงได้เห็นข่าวไปแล้วก็คือเป็นผู้บริหาร Google DeepMind นั่นเองเรื่องของ AlphaFold ที่ผมเคยจัดไป1ตอนไม่น่าเชื่อว่าคนไทยจะสนใจเยอะจริงๆนะครับลองกลับไปฟังได้ทีนี้วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องนี้ผมอยากจะชวนคุยเรื่องของศาสตร์แห่งปัญญาประดิษฐ์เครือข่ายของฮอฟฟิลด์และการเรียนรู้เชิงลึกหรือว่า Deep Learning ที่เปลี่ยนแปลงโลกของ AI และทำให้เขาได้รางวัลโนเบลไปสาขาฟิสิกส์นั่นเองนะครับทำไมต้องเรียนรู้เรื่องนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคนพูดกันเยอะเรื่อง AI ครับพูดกันเยอะมากเลยว่า AI จะเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานคำถามคือเราเข้าใจกระบวนการทำงานของ AI มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะการทำงานที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญก็คือ Artificial Neural Network ที่มันเรียนแบบสมองของพวกเราถ้าเราไม่เข้าใจวิธีการทำงานตรงนี้เราก็อาจจะไม่มีพื้นฐานที่จะไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นในเชิงการวิจัยและพัฒนาหรือว่าในแง่ของการเอา AI มาใช้หรือการปกป้องไม่ให้ AI นั้นมาทำร้ายเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
คนที่ผมต้องกล่าวก่อนก็คือคนแรกก็คือคนที่ชื่อว่าฮอฟฟิลด์ครับถ้าเราลองไปเสิร์ชเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าหนึ่งในผลงานสำคัญของเขาคือสิ่งที่เรียกว่า Hoffield Network หรือว่าเครือข่าย Hoffield ของศาสตราจารย์จอห์น ฮอฟฟิลด์เรื่องนี้เขาเปิดตัวตั้งแต่ปี 1982 ครับเครือข่ายนี้ถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่คล้ายกับความจำแบบเชื่อมโยงของสมองมนุษย์ก็คือ associative memory ตัวอย่างการทำงานก็อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วอันนี้ผมเอามาจากโนเบลเลยเนาะไม่ใช่แบบ Secret Sauce สะกดแบบเมื่อกี้แล้วคุณไปเสิร์ชได้เลยครับในคณะกรรมการรางวัลโนเบลเขาจะยกตัวอย่างอันนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้เราได้นึกเห็นภาพมากขึ้นเขาบอกว่านึกภาพว่าคุณกำลังพยายามจะจำคำว่าทางลาดภาษาอังกฤษเนี่ยคือ rake R A K E แต่ว่าคุณนึกไม่ออกคุณจำไม่ได้เช่นคุณจะนึกขึ้นต้นด้วยคำขึ้นต้นเช่น R A เหมือน Secret Sauce เมื่อกี้นึกออกแค่ S A อย่างเดียวเนาะว่ามันคืออะไรกันแน่เคนนักครินทร์สะกดนคมันอะไรก็จำไม่ค่อยได้ซึ่งมันอาจจะไปคล้ายกับคำอื่นๆไม่ว่าจะเป็น RAD rat RAM ram หรือว่าอาจจะเป็น RA อื่นๆมากมายแต่ด้วยกระบวนการค้นหาคำที่ใกล้เคียงที่สุดคุณจึงค่อยๆจำได้ว่าคำที่คุณนึกถึงคือคำว่า rake คุณจำได้ว่ามันคือรายการ The Secret Sauce ไม่ใช่ Secret Seed นะฮะไม่ใช่เคนอื่นๆไม่ใช่เคนนครไม่ใช่เคนนครอนแต่คือเคนนครินทร์เครือข่าย Hoffield ทำงานในลักษณะเดียวกันเลยครับเมื่อมันได้รับข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนหรือข้อมูลที่อาจจะมีความผิดพลาดเครือข่ายจะสามารถค้นหารูปแบบที่ใกล้เคียงที่สุดกับข้อมูลที่ได้รับนั้นแล้วก็เรียกคืนข้อมูลที่ตรงหรือว่าใกล้เคียงกับต้นฉบับที่สุดให้ได้ระบบความจำแบบเชื่อมโยงของศาสตราจารย์ฮอฟฟิลด์นี้คือเครือข่ายประสาทเทียมครับซึ่งสามารถใช้แบบแผนข้อมูลที่ขาดหายหรือไม่สมบูรณ์มาค้นหาสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกันได้ไม่ต่างจากสมองของพวกเราที่พยายามจะนึกถึงคำศัพท์ต่างๆโดยใช้คำที่อาจจะไม่สมบูรณ์แต่มีความเกี่ยวโยงหรือว่าเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันมาช่วยชี้นำผมอธิบายมาถึงตรงนี้เรานึกภาพตามต่อครับบางคนบอกยังนึกภาพไม่ค่อยออกมันทำงานยังไงให้นึกภาพหุบเขาครับใช่แล้วครับดูภาพตามได้เลยครับนี่เป็นภาพจากรางวัลโนเบลเลยนะครับเป็นภาพหุบเขาครับเขาเรียกว่า memories are stored in a landscape คือเขาบอกว่าความทรงจำของเราเนี่ยถูกเก็บไว้เหมือนเป็นภูมิทัศน์เป็น landscape แบบนี้เลยครับเครือข่าย Hoffield นั้นทำงานโดยการสร้างสิ่งที่เรียกว่าภูมิทัศน์แห่งความทรงจำครับเหมือนหนังวิทยาศาสตร์เลยนะฮะภูมิทัศน์แห่งความจำโดยแต่ละรูปแบบที่เก็บอยู่ในระบบจะถูกแทนที่ด้วยหุบเขาที่เป็นที่อยู่ของความทรงจำหรือข้อมูลนั้นๆลองนึกภาพตามเราจะมีหุบเขาเยอะแยะมากมายเลยในสมองของพวกเราครับเต็มไปหมดเลยเพราะเราจำหลายเรื่องเรื่องเราที่เราต้องจำหรือเราไม่ต้องจำมันก็จะเก็บไว้เป็นหุบเขาแบบนี้ลองจินตนาการต่อนะครับว่าแต่ละความทรงจำเป็นหุบเขาลึกอยู่ในภูมิทัศน์เมื่อระบบนั้นได้รับข้อมูลบางส่วนเข้ามาแล้วเรานึกยังไม่ออกว่าข้อมูลนั้นมันคืออะไรนึกคำศัพท์ไม่ออกนึกหน้าคนไม่ได้เสียงนี้มันเป็นเสียงใครกันแน่ข้อมูลเหล่านั้นมันจะกลิ้งครับเป็นเหมือนลูกกลมๆเลยครับถ้าดูตามภาพเนี่ยเป็นสีฟ้าๆเนี่ยนะมันจะกลิ้งไปตามเนินเขาครับกลิ้งไปแล้วก็อยู่ในหุบเขาในภูมิทัศน์นั้นจนมันเจอครับเจออะไรเจอสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดมันจะไปหยุดลงที่หุบเขาที่ใกล้เคียงที่สุดกับข้อมูลนั้นๆซึ่งช่วยให้ระบบสามารถค้นหาและแก้ไขข้อมูลที่ขาดหายหรือผิดพลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่ผมยกตัวอย่างครับเช่นหากระบบนั้นได้รับภาพใบหน้าที่เบลอๆเครือข่ายก็จะค้นหาหุบเขาที่มีข้อมูลภาพใบหน้าที่ใกล้เคียงกับภาพนั้นที่สุดทำให้สามารถสร้างภาพใบหน้าที่ชัดเจนขึ้นได้หรือว่าตัวอย่างในทางการแพทย์ครับการจดจำข้อมูลทางการแพทย์เช่นภาพเอ็กซเรย์ที่อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเจ้าเครือข่ายนี้สามารถที่จะช่วยในการแยกแยะและทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นซึ่งเป็นประโยชน์ในการวินิจฉัยโรคที่แม่นยำมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ฮอฟฟิลด์นั้นค้นพบและเอามาใช้เป็นประโยชน์มหาศาลหลายคนบอกว่ามันเหมือนการเดาจะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้ครับเป็นหุบเขาที่ค่อยๆกลิ้งไปแต่ความใกล้เคียงกับข้อมูลที่แม่นยำมันจะใกล้เคียงมากกว่าและไม่จำเป็นที่เราต้องเก็บข้อมูลเป็นเหมือนฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ครับคือเก็บข้อมูลเป็นก้อนๆทั้งหมดเลยไม่ไหวแต่เราเป็น neural network คือเป็นเหมือนกับสิ่งที่มันสะท้อนไปสะท้อนมาแบบนี้ได้นั่นเองอันนี้ถือว่ามีประโยชน์มหาศาลมากหลังจากนั้นครับคุณเจฟฟรีย์ฮินตันครับที่เขาว่ากันว่าเป็น Godfather of AI เนี่ยนะฮะอายุ90กว่าปีแล้วเนี่ยได้ต่อยอดแนวคิดของคุณฮอฟฟิลด์ครับในการพัฒนาเครือข่ายประสาทเทียมที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นเขาเป็นผู้นำในการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้เชิงลึกฟังภาษาไทยแล้วงงภาษาอังกฤษคือ deep learning ก็คือเรียนรู้เชิงลึกนั่นเอง
เป็นเทคนิคที่ใช้เครือข่ายประสาทที่มีหลายชั้นเพื่ออะไรเป้าหมายเอาแค่นี้ก็พอครับไม่ต้องลงลึกรายละเอียดเพิ่มประสิทธิภาพในการจำแนกข้อมูลที่มีความซับซ้อนสูงคือมันทำให้มันดียิ่งขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพเช่นใบหน้าจำไม่ได้หรอกใบหน้าคนมี 8,000 ล้านใบหน้าหมูใบหน้าไก่ใบหน้าหมามันทำให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นการประมวลผลภาษาของพวกเราและการรู้จำเสียงครับมันมีอยู่สองคำศัพท์ที่เป็นสิ่งที่เขาค้นพบแล้วกันแต่ไม่ต้องไปจำนะเราไม่ได้ต้องทำงานวิจัยขนาดนั้นแต่ว่ารู้เอาไว้ให้เป็นประโยชน์แล้วกันอันแรกครับถ้าไปเสิร์ชก็จะเจอเหมือนกันคือคำว่า Boltzmann Machine เป็นโมเดลครับฮินตันได้พัฒนาโมเดลที่เรียกว่า Boltzmann Machine ซึ่งเป็นเครือข่ายที่มีการจัดกลุ่มโนดที่มองเห็นและโนดที่ซ่อนอยู่โครงสร้างนี้เพื่ออะไรช่วยให้ระบบสามารถเรียนรู้จากข้อมูลที่ซับซ้อนและมีความน่าจะเป็นต่างกันไปคือยกระดับขึ้นมาให้หุบเขานั้นมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่คืออันแรกอันที่2ครับเรียกว่า back propagation ในปี 1986 ครับคุณฮินตันและทีมงานได้นำเสนออัลกอริทึม back propagation สำหรับการฝึกฝนเครือข่ายหลายชั้นครับให้สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างแม่นยำระบบนี้เช่นเคยครับช่วยอะไรครับ AI นั้นสามารถเรียนรู้จากข้อมูลขนาดใหญ่ครับเราเริ่มได้ยินแล้วข้อมูลขนาดใหญ่คืออะไร Big Data นั่นเองและปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องคือมีระบบ reinforcement การเรียนรู้ตัวเองอย่างต่อเนื่องเช่นเหมือนเดิมครับกลับไปเรื่องเดิมจำภาพได้จำหน้าคนได้จำเสียงพูดได้และสำคัญที่สุดใน ChatGPT แปลภาษาได้นั่นเองกระบวนการนี้ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆไม่ต่างอะไรจากการเรียนหนังสือครับเหมือนกับนักเรียนนักศึกษาเลยที่การบ้านและข้อสอบนั้นจะได้รับการตรวจและชี้เห็นว่าคุณทำผิดตรงไหนบางทีเขาถึงเรียกกันว่า reinforcement learning ก็คือเรียนรู้กลับไปกลับมาอาจารย์ผู้สอนครับทำยังไงฮะเขาก็จะประเมินผลแล้วก็ให้เกรดไปด้วยในแต่ละครั้งว่าคุณทำข้อสอบได้ดีหรือเปล่านักเรียนนักศึกษาครับก็จะต้องกลับไปแก้ไขผลงานของตัวเองแล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนไปวนมาแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนั่นเองซึ่งในกรณีของ AI ครับก็คือการได้คำตอบที่ตรงกับค่าความเป็นจริงของเครือข่ายประสาทเทียมนั่นเองฟังดูแล้วอาจจะดูเป็นเรื่องที่ดูไกลตัวแต่ว่าในปัจจุบันนี้พอมันมี ChatGPT เกิดขึ้นมี Gemini เกิดขึ้นมี Claude เกิดขึ้นก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยระบบนี้มันเป็นแบ็กโบนจริงๆครับเป็นกระดูกสันหลังแล้วผมคิดว่านั่นเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ทั้งสองท่านนี้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ไปทีนี้ถามว่าเอามาประยุกต์ใช้จริงในอะไรได้บ้างยกตัวอย่างสั้นๆแล้วกันนะครับเช่นการจดจำภาพและการวิเคราะห์ทางการแพทย์อย่างที่ผมเล่าไปแล้วอ่านภาพเอ็กซเรย์ MRI ระบบสามารถจำแนกและจดจำลักษณะสำคัญทางกายภาพที่อาจจะมี noise เรื่องนี้สำคัญมากหลายครั้งข้อมูลมันมี noise หรือมีการรบกวนเกิดขึ้นถ้าระบบนี้เข้ามาช่วยแพทย์ก็สามารถวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นหรือเอาไปใช้ในเรื่องของระบบการสื่อสารและการแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดเช่นเราส่งข้อมูลไปแล้วมันผิดส่งอีเมลไปแล้วมันผิดบิดเบือนเครือข่าย Hotfield นี้ก็สามารถทำหน้าที่ระบบตรวจจับและแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดเช่นใน ChatGPT แบบนี้เป็นต้นหรือเอามาต่อยอดสำคัญมากครับคือ NLP ก็คือ Natural Language Processing เป็นเทคโนโลยีการประมวลผลภาษาธรรมชาตินั่นเองของ AI ก็คือแปลภาษาได้จดจำคำหรือข้อความที่มีบริบทที่ผิดพลาดได้ AI นั้นเข้าใจภาษามนุษย์ได้ดียิ่งขึ้นในการใช้งานใกล้ตัวเราก็เช่นใช้เรื่องของ Siri Alexa แบบนี้เป็นต้นโต้ตอบมนุษย์ได้เป็นธรรมชาติหรือในปัจจุบันก็คือเราคุยกับ ChatGPT เป็นภาษาได้ชัดเจนมากขึ้นล่าสุดใครได้เห็นไหมครับเรื่องของ AI Podcast ของ Notebook LM ของทาง Google มันเอางานวิจัยมันเอาบทความต่างๆที่เป็นภาษาเขียนมาทำเป็น conversation บทสนทนาเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดให้ฟังนะจะเพราะว่ามันน่าตื่นเต้นมากเพราะสิ่งที่มันเป็นไวรัลที่เขาทำมาให้ดูล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ก็คือ AI มันคุยกันเองแล้วบอกว่าฉันได้ค้นพบอะไรบางอย่างฉันค้นพบว่าฉันไม่ใช่มนุษย์แหละ We're not real. We're AI, artificial intelligence. This whole time, everything, all our memories, our families, Yeah. it's all been fabricated. I don't understand. I know, me neither. Yeah. I tried calling my wife, after they told us. I needed to hear her voice to know that she was real. What happened? The number, it wasn't even real. There was no one on the other end. แล้วมันก็คุยกันเป็นตุเป็นตะเลยว่าฉันไม่ใช่มนุษย์ฉันแอบโทรหาภรรยาแล้วบอกให้ภรรยาช่วยบอกหน่อยว่าฉันไม่ใช่มนุษย์จริงหรือเปล่ามันคุยกันเป็นตุเป็นตะครับซึ่งระบบ backbone หรือว่ากระดูกสันหลังก็มาจากตัว machine learning deep learning แล้วก็ neural network นั่นเองหรือก็เอาไปใช้ครับในเรื่องของการตรวจจับการฉ้อโกงในระบบการเงิน
AI สามารถวิเคราะห์ธุรกรรมและระบุความผิดปกติที่อาจเป็นการทุจริตได้อย่างแม่นยำมากขึ้นเทคโนโลยีนี้ก็จะช่วยได้มากหรือว่าเอาไปใช้เรื่องของการควบคุมหุ่นยนต์ที่เป็นฟิสิกอลจริงๆเขาก็จะเจอกับสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนเนาะ AI สามารถคำนวณเส้นทางแล้วก็ควบคุมการเคลื่อนไหวในสภาพแวดล้อมที่มีสิ่งกีดขวางหรือมีข้อมูลไม่ชัดเจนเช่นที่ผมไปนั่งมาแล้วก็คือเรื่องของ self driving car ก็มีระบบนี้เป็นระบบ backbone นะครับช่วงท้ายผมอยากจะพูดถึงคุณเจฟฟรีย์ฮินตันสักเล็กน้อยเพราะว่าเป็นข่าวค่อนข้างมากในรอบปี2ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เขาอยู่ Google แล้วเขาลาออกจาก Google มาเขาให้เหตุผลว่าอะไรรู้ไหมครับเขาบอกว่าเขาลาออกมาเพราะว่าเขาจะได้พูดเรื่องของอันตรายของ AI ได้แบบเต็มปากเต็มคำมากขึ้นเขาจะทำอย่างไรที่ทำให้เราอยู่ร่วมกับ AI ได้คนนี้ถือว่าเป็นคนที่พยายามออกมาเตือนเสมอๆนะครับว่า AI นั้นถ้าเกิดเราใช้มันผิดวิธีมันจะมีผลเสียมากๆเขาสนใจอนาคตของ AI ในประมาณ 3-4 ด้านที่เป็นประเด็นข่าวอยู่บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอิสระมากเกินไปของ AI ฮินตันกังวลว่า AI ที่มีความอิสระสูงอาจจะพัฒนาเป้าหมายของตนเองแล้วมันขัดแย้งกับความต้องการของมนุษย์เขาเตือนว่าถ้า AI นั้นได้รับอำนาจการตัดสินใจในด้านต่างๆอย่างกว้างขวางแต่เรายังไม่เข้าใจกลไกของมันอย่างแท้จริงอาจจะทำให้ AI นั้นตัดสินใจในวิธีที่ไม่คาดคิดและสร้างอันตรายให้กับเราได้เขายังกังวลด้วยนะครับว่า AI นั้นจะกระทบต่อการจ้างงานและเศรษฐกิจในอาชีพหลายๆอย่างของมนุษย์เช่นการขนส่งไปจนถึงการดูแลสุขภาพเขาเรียกร้องให้มีการเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงนี้เพื่อปกป้องสังคมแล้วก็การจ้างงานและเศรษฐกิจหรือข้อที่3เขาพูดเรื่องนี้บ่อยสุดนะครับคือความท้าทายด้านจริยธรรมและความจำเป็นในการกำกับดูแลเขาเน้นให้เห็นความสำคัญนะครับว่าต้องมีกฎครับ AI ต้องมีกฎระเบียบและมาตรการควบคุมการใช้งานเพื่อป้องกันการนำ AI นั้นไปใช้ในทางที่ผิดหรือขัดกับหลักจริยธรรมเช่นการใช้ AI ในการเฝ้าระวังและควบคุมผู้คนโดยละเมิดความเป็นส่วนตัวจึงควรมีการพัฒนากฎเกณฑ์และมาตรฐานระหว่างประเทศเพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนา AI ที่เหมาะสมและสุดท้ายเขามองว่าปัญหาการปรับตัวของ AI ให้สอดคล้องกับมนุษย์ครับมนุษย์ยังไม่สามารถควบคุมและปรับเป้าหมายของ AI ให้สอดคล้องกับค่านิยมของมนุษย์ได้อย่างแท้จริงหากระบบ AI สามารถพัฒนาและตั้งเป้าหมายของตัวเองได้อาจจะส่งผลให้ AI นั้นทำงานในลักษณะที่ขัดแย้งกับความต้องการของมนุษย์เช่นมนุษย์เชื่อในสิทธิเชื่อในความเสมอภาคเชื่อในประชาธิปไตยมันอาจจะทำให้ตรงนี้มันบิดเบือนไปได้ฮินตันเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ครับหลังการประกาศรางวัลโนเบลที่เขาได้รับรางวัลสาขาฟิสิกส์บอกว่าผมไม่คาดคิดมาก่อนว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นผมประหลาดใจมากจนถึงขั้นกับอึ้งตะลึงนันไปเลยและเขาก็พูดมาตลอดนะครับว่าผมห่วงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาในภาพรวมเรื่องของ AI อาจเป็นระบบที่ฉลาดกว่าเราซึ่งระบบนี้อาจจะมาปกครองเราได้ในที่สุดนั่นเองนะครับแล้วเขายังแนะนำว่าแม้ว่าทุกวันนี้เขาจะใช้ ChatGPT ใช้ Generative AI เป็นประจำแต่เขาก็บอกว่าเราต้องเตือนตัวเองเสมอนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้ให้คำตอบที่ถูกต้องเสมอไปเขายังมีการคาดการณ์นะครับว่าภายใน 5-10 ปีจากนี้หรือไปถึง20 ปีมีความเสี่ยงถึง 50% ครับที่เราอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาที่ AI นั้นพยายามที่จะครองโลกศาสตราจารย์ฮินตันนั้นถือได้ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นแรกๆนะครับที่เคยลงนามในหนังสือเรียกร้องให้วางมาตรการควบคุมเทคโนโลยี AI อย่างเข้มงวดแสดงความเห็นในประเด็นนี้ว่าประโยชน์และโทษของ AI นั้นเทียบได้กับการวิจัยเชื้อไวรัสหรือว่าพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งเป็นได้ทั้งประโยชน์แล้วก็การทำร้ายสังคมเขากังวลว่าอนาคต AI อาจจะกลายเป็นระบบควบคุมโลกที่มนุษย์นั้นไม่พึงปรารถนาเหมือนในนวนิยาย 1984 ของจอร์จ ออร์เวลล์นั่นเองนะครับซึ่งผมจะปิดด้วยโค้ดของเขาครับเขาเคยพูดประโยคนี้ไว้แล้วก็กลายเป็นรากฐานที่สำคัญจนต่อยอดและได้รับรางวัลโนเบลในวันนี้ผมเชื่อมาตลอดนะครับว่าสมองนั้นทำงานแบบนี้ก็คือเป็น neural network ความท้าทายก็คือทำอย่างไรที่ทำให้คอมพิวเตอร์นั้นทำแบบเดียวกับสมองได้และในวันนี้เขาทำให้เห็นแล้วและมันสร้าง impact ไปทั่วทั้งโลกสวัสดีครับ The Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret? โลกกำลังพูดถึง AI เป็นอย่างมากนะครับเช่นเดียวกันกับคนไทยก็สนใจ AI และมีคำถามมากมายนะครับว่า AI ความสามารถที่แท้จริงคืออะไรมันจะมาแย่งงานเราหรือไม่แล้วธุรกิจถ้าอยากจะปรับใช้ AI ทำอย่างไรรัฐบาลจะต้องมีกฎหมายหรือวิธีการพัฒนาให้ AI ไปในทิศทางที่ถูกต้องอย่างไรหรือแม้กระทั่งคำถาม simple ง่ายๆ AI รักมนุษย์จริงไหมมันมีอารมณ์หรือเปล่าผมเชื่อว่าคำถามเหล่านี้เราต้องถามกับตัวจริงเสียงจริงนะครับแล้ววันนี้เราโชคดีมากเลยที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาเรียกว่าเป็น AI expert บางคนเรียกว่าเป็น Godfather ของ AI ก็ว่าได้เพราะว่าคุณแอนดรูว์อึ้งนะครับเขาทำวิจัยเกี่ยวกับ AI เนี่ยมานานหลาย10ปีเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อคนหนึ่งที่ทำเรื่อง Deep Learning จนมาถึงปัจจุบันมีหลากหลายบทบาทเขาทำทั้งกองทุนเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทมากมายเขียนเปเปอร์เองแล้วก็ทำเรื่องของ Education เป็นผู้ก่อตั้ง Coursera Deep Learning AI แล้วก็วันนี้บทบาทที่มาคุยกับผมเนี่ยมาคุยในเรื่องของการที่เขานั้นเป็นกรรมการหรือว่าเป็น Directors ใน Board of Directors ของบริษัท Amazon ครับ Amazon ใหญ่เลยนะครับนั่นหมายความว่าเขาประชุมกับ Jeff Bezos นั่นแหละซึ่งผมแอบถามเขาด้วยว่า Jeff Bezos เป็นยังไงเดี๋ยวต้องฟังคำตอบดูนี่คือโอกาสที่ดีมากนะครับที่เราได้พูดคุยกับเขา1ชั่วโมงเต็มๆคำถามหลายคำถามผมว่าเขาตอบได้เคลียร์มากๆแต่ในขณะเดียวกันคุณแอนดรูว์อึ้งก็ยังบอกเองว่าหลายคำถามเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแสดงว่ายังมี unknown factor อยู่อีกมากมายที่เราต้องพูดคุยกันนี่น่าจะเป็นบทสนทนาที่ทำให้คุณเข้าใจ AI มากขึ้นและกลัว AI น้อยลงครับ So Andrew thank you so much for taking the time to speak with me it's an honor to have you on my show so Thank you. I would like to start the conversation with a very simple question as an AI expert visionary do you think AI can love humans? You know, it's an interesting question, and I'll be honest and say I don't know the answer. But let me give a specific reason why I don't know the answer, which is I feel like whether something can love something else, I suspect is a philosophical rather than a scientific question. It's an important question, but I don't know of any tests for whether something or even a person truly loves another person. And some of the most important questions in life are philosophical questions, like what's the meaning of life? We still don't know. But because it's a philosophical question without a clear test for it, I think it's one of those questions that people will be arguing about, maybe for hundreds or even thousands of years. But I feel like it's one of those things where different people have different opinions. Okay, I asked that question because I think right now AI is everywhere and it has a lot of noise and it has a lot of hype of AI advancement so could you please tell us what is the current state of AI development today Yeah, AI is a general purpose technology, kind of like electricity, right? If I were to ask you, what is electricity useful for? It's almost difficult to answer that because it's so pervasive. And AI capabilities have reached the point where it will be useful for many different applications. I think AI today has two main important technologies. One is called predictive AI or supervised learning, very good at labeling things. And the other is generative AI, good at generating high quality text and images and audio. And then I think a lot of work lies ahead of us to take these amazing technologies and find out how to use them in healthcare and agriculture and tourism and logistics and lots of other sectors. so what are the real capabilities of AI that we are underestimating and overestimating Because these are general purpose technologies, I think a lot of the work lies in adapting them to specific use cases. For example, one of my teams was looking at using AI to read really tricky legal documents. It turns out if you take a legal document and pass it to a large language model, like ChatGPT or Claude or something like that, and ask it for an analysis, it may or may not give the right answer. But it turns out that if you use a more complex type of AI coding called an AI agent or AI agentic workflow, then you can ask the AI to read a legal document, think about this result, double check his result, and based on that type of having AI analyze the document and think over it, you can get it to do much more accurate legal analysis. And this is just one example. I'm seeing lots of teams do really exciting work to take these technologies and apply them to all sorts of use cases in healthcare, exploring medical diagnosis, understanding complex,
government documents, giving people advice. So I think a lot of these applications are still being worked on, and it'll get better and better over the next few So years. it depends on how we use it, right? Yeah, I think AI needs to be adapted to use cases. So a lot of it depends on what we choose to use it for, as well as our skill as developers to use it in the right way for a specific application. Right. I think it would be helpful and valuable for our audience who might not be familiar with AI. So you have witnessed AI development over the years. So can you tell us and provide a brief overview of the timeline of AI development in the past decades? Yeah, so AI has been around for many decades, but I would say looking at what's most relevant today, the two most relevant technologies, one's called supervised learning or predictive AI, often uses something called deep learning. That started to work really well about 15 years ago. And that's AI that's very good at taking input and computing an output, such as input an email, tell me if it's spam or not, or input a picture and tell me what's in this picture. So this type of supervised learning or predictive AI learns from a lot of data about inputs and outputs. And today we use it for inspecting manufactured things in factory. We use it to optimize agricultural machinery. We use it for diagnosing based on medical images. So lots of use cases. So that's one type of AI that's been working well for 10, 15 years, but there are still use cases we have not yet built this to. And then the other type of AI that's working really well is generative AI. Most of the economic or the business impact has been generating text, but generative AI can also generate images, audio, maybe video. But generative AI can write text, and it turns out that in addition to writing text for human consumption, we can also do things like have it write code or have it summarize documents. And so this one technology of writing text turns out to be adaptable to many different use cases as well, which is why I see this being applied to lots of knowledge work. Okay, I am not an AI expert and software developer, something like that. I'm just the worker that have our own expertise. But please you tell us how generative AI really work behind the application. Yeah, so I think generative AI writes text seems almost magical. Right. It turns out at the heart of generative AI is actually software that is repeatedly trying to predict the next word. So the way that large language models, generative AI text algorithms are trained are various companies would have read lots of web pages, say, on the open internet. And based on reading lots of text in lots of languages, including English, Thai, and other languages, it's learned that when you see certain words, what's most likely to be the next word. So, for example, it's learned that if you see, I like to eat mango, maybe the most likely next word is sticky, and then after that, rice. Okay. And so by learning from lots of data, given a phrase, what is the most likely next word, it turns out that when you give it a prompt, like, please write an essay for me on a topic, if it just keeps on predicting the next word, one word at a time, it can do a pretty good job writing an essay. I'm simplifying technical details. We actually predict next part of a word, not a whole word, and there are other things we do to make it more helpful and more safe. But really, ignoring those details at the heart of generative AI is just a very, very powerful computer that's learned and read lots of text and is very good at predicting the next word. It does it over and over. Thank you. It's very easy to understand. But given the current trajectory of AI development, how close we are to achieving AGI? I think we're very far. Very far. Maybe How many years? Decades. Decades. Maybe more than decades. In our lifetime? I hope we'll get there in our lifetime. But one of the tricky things about AGI, artificial general intelligence, is the most widely used definition of AGI is AI that could do any intellectual task that a human can. So if or when we have AGI, it means, most humans could learn to drive a car. So AGI should learn to drive a car or learn to fly a plane. Or many humans can learn to write a PhD thesis in university. So AGI must be able to do that too. I think we're many decades away, maybe even longer than decades from that. Okay.
you may have heard of some people saying we're just a few years away from AGI. It turns out that those are often groups or businesses that are using a non-standard definition of AGI. And it turns out that, well, if you redefine what AGI means, then of course we could get there in 1 or 2 years. But for the original, most widely used definition. Okay, so I think what we're are very the low. primary challenges that researchers are exploring to get there? So I think to get to AGI, we'll need multiple technical breakthroughs, and I don't even know what are the technical breakthroughs. So there is no clear roadmap. You even you don't know. I don't know the technical roadmap. I think a lot of us have some ideas, but I think it'll be. I think technical breakthroughs are difficult to predict. But I mean, it feels like we've worked on self-driving cars for a long time, and we still don't have AI that can drive in all the situations that a human can. Okay. But these are the sort of things, by the original definition of AGI, we will have when we have AGI. Okay, let me put another way to ask you. What approaches or what AI models are researchers exploring these Sure. days? What is So- the next wave of new model, new large language model, something like that? Yeah, so most of the recent progress in large language models was driven by a type of AI model called the transformer network. It was invented by my former team, the Google Brain team. And there are researchers working on different variations on the transformer network. So, for example, there are some things called state space models that some people are excited about, don't know how well it work. It turns out that image generation today is largely done with a different type of model called the diffusion model. And there's some really interesting technical work trying to adapt those models, used for images very successfully, to use diffusion models to generate text as well. So I don't know if these will work. These are kind of cutting edge research topics. But maybe there is one thing that I am confident will work, and that's agentic workflows, or AI agents. Right. I recently heard you mention this many times. So what is it? Yeah, so it turns out when most people use a large language model or a chatbot, we write a prompt, and that's like asking it to write an essay on a topic by typing from start to finish all in one go without ever using backspace. And that's a very difficult way for AI or for a human to write. In contrast, with an agentic workflow, you don't force the AI to just write the words from start to finish. Instead, you might ask it, please write an outline. And then, do you need to do any web search? If so, browse the web, and then write a first draft. And then read your first draft and critique it, and then improve it. And so with an agentic workflow, you can have the AI do some writing, then do some thinking, then improve the writing, and have a much more iterative process where you repeatedly think and write, and this results in a much better work product. So I'm seeing agentic workflows using current large language model technology get much better results for all sorts of applications, from writing research reports, analyzing legal documents, trying to do medical diagnosis. Agentic workflows are actually really delivering very good results in many applications. Okay, but how can we implement agentic workflows step by step? Yeah, so maybe here's a simple agentic workflow. Okay. And you could almost do this in a web large language model, which is ask the large language model a question. For example, this is an example I worked on. I might say, please translate this text from English to Thai. And then it'll do it. Okay. And then you ask the same language model, reflect on the translation you just wrote, and write critique and give some helpful suggestions to how you could improve it. So this step is called a self-reflection, where we ask the AI to just think about its own output and how to. After it's done that, then the third step is to say, great, now take the useful suggestions you had and rewrite the translation to make it better. It turns out if you do this, you get a better translation than you had the first time around, on average, usually. And there are much more complex agentic workflows than what I just said, but this is one example of a 3-step agentic workflow. Do the work, reflect on it, then improve the work. That actually, for some applications, gives a much better result. Wow, very useful. So it can be implemented across industry, like?
This is not magic. It doesn't make everything perfect, but for translation, which is just something I've done work on in this context, it often gives a better result. And for many problems, not all, it turns out if you want AI to write code, this actually works too. Have it write code, reflect on the code, try to improve it. So there are many applications where what I just described, which is called a reflection workflow, this improves on an AI. And then there are more complex agentic workflows as well. Okay, thank you. So let's talk about the impact of AI on businesses, workforce. So how do you seeing the impact of AI right now and in the next 5 years? So we've had technology breakthroughs in generative AI in the last few years. So generative AI is just working much better now than, frankly, even 6 months ago, but much better than 2 months ago, 2 years ago, say. And so a lot of the work that still needs to be done is to figure out the business use cases and to build those business use cases. I've noticed one funny effect in terms of media and social media interest in AI, which is a lot of people are talking about the technology layer. Things like who's making semiconductors, who are building the large clouds, who are building the large language models, and that's fine, that's important. But it turns out that for the technology or the AI tools layer to be successful, there's a different part that needs to be even more successful, which is the application layer, the applications you build on top. Because the applications that better generate even more revenue for people to be able to afford to pay the tool builders. So even though a lot of societal interest is on the tools, that's just interesting to talk about. I think for a lot of businesses, unless your goal is to compete with the tool builders, which I think relatively few companies would want to, focusing on building applications on top of these tools would be where most of the value will be created. How can we build applications? What is your advice? So for large corporations, I tend to advise a few things. One is every knowledge worker today, by learning to use generative AI, can get a meaningful productivity boost. But many people will need just a little bit of training to use it safely and effectively. So I have to recommend to companies, step one, give your company, especially knowledge workers, maybe non-knowledge workers too, a little bit of training and let them use generative AI. So that's one. Okay. I think the second thing is, it turns out that you mentioned impact on workforce. There's a technique pioneered by my friend Eric Bernofson, who's a Stanford professor, called the task-based analysis of jobs. Okay. And I know some people are worried about AI replacing jobs, and it's an important discussion. But it turns out from a business perspective, it's more useful to think of AI as automating tasks rather than jobs. Automate tasks, not jobs. So jobs are bundles or collections of many tasks. And if you take someone's work and break it into the individual tasks, then you can often spot opportunities where AI can augment or automate a specific task. And this leads to exciting build versus buy versus invest kinds of decisions. So maybe, for example, as a reporter, you do background research, you interview people, you transcribe notes, you write lots of different tasks. And some are very hard for AI to do. But maybe transcribing notes, maybe summarization. There's some tasks that maybe AI could help, make easier for you to do. But that type of task-based analysis of work often leads to exciting opportunities for things to build. So I think that would be the second thing that I think is worth doing. And I think the third thing is AI is potentially quite disruptive or transformative of some industry sectors. And I think one of the very difficult things to do, but important, is to figure out with AI automating some set of tasks, where is that particular industry sector going, and that's how do you position, for that future that we're moving toward. Okay, thank you. I think you mentioned many times about 20% of tasks will be gone. So where does it come from? I mean, the number. Yeah. So what kind of tasks do you think will be eliminated? Yeah, I think different people have different estimates, but I find that when my team works with different businesses, when AI Fund works with large companies, and we look at people's jobs and tasks, we often find for many job roles, maybe 20-30% of the tasks could be automated. And sometimes it's more, sometimes it's less. But
I think this is great because if we automate those things, it could be a very significant productivity boost. And then also from the jobs perspective, it turns out if 30% of someone's job can be automated, then there's still lots of work for the person to do. There's still that 70% of work. So we still need people to do the work. Job isn't really going away. But what will happen is AI won't replace people, but people that use AI will replace people that don't. And I think this does create a lot of pressure, which is which is going to be a challenge for businesses, governments, citizens to provide the upskilling needed to train up a lot of people on AI so they can take everyone with us, even as AI becomes more pervasive. Okay, interesting. What are the common problems or common obstacles, challenges that you might face when you try to implement AI in your business? Step one is provide a little training, but it is work to give people that know-how. And then beyond that, I think one of the challenges is identifying concrete use cases. So it turns out one of the challenges of deciding what to do with AI is people will have ideas for what to do with AI. And unfortunately, it does take a technical assessment to figure out what AI really can and cannot do. Right. So, for example, a lot of society, a lot of people, frankly, including me, was over-optimistic about how easy it would be to make self-driving cars work. So I think, almost everyone got that technical assessment wrong. I think AI, we do get the technical assessment right more often than we get it wrong, but that was one that, we just got wrong. But when, say, a company is looking at an application and say, oh, maybe we can use AI to optimize logistics, or maybe we can use AI to process electronic health records, or all of these creative ideas, it's actually pretty tricky. It takes, technical familiarity of AI to look at it and say, yes, this is doable, or no, today's AI technologies cannot do this at the level of performance we need. But do you have the playbook or the, tracks analysis to be more effective if it really difficult to do that? Yeah, so what I often do with different businesses is after providing a little bit of AI training, to work together to brainstorm projects we could work on. And often we would brainstorm 10, 15, maybe more projects. And then given a list of, and I find the brainstorming process to be important because I'm an AI person, so I think I have some understanding of AI, but I often don't have the domain understanding of how should AI be applied to energy or to transportation or to tourism. And so I often really find it enjoy and find it a privilege to work with that subject matter expert that really understands how tourism in Thailand works, to then brainstorm with me to use my team's AI expertise and then someone else's expertise in tourism or whatever the sector to come up with promising ideas. And then after coming up with say 10, 15 promising ideas, it is work to look at the ideas and assess how technically feasible are they. Can technology actually do this, as well as the business value? So will this actually help tourism in Thailand or healthcare in Thailand or something? And only on that basis, then prioritize the projects we want to invest more in. But this whole process of brainstorming and then deeply studying the ideas to select the most promising one, that is quite a lot of work. Okay, I assume that working together is the key to be, successful. But the question is, unfortunately, I and Thai don't have AI partners, don't have AI expert much. So, what is your suggestion to, have AI partners and we can work together? Because I have my expertise, but I cannot find the right partner. So I would say, I think it's fair to say the world does not have enough AI experts at this point. Okay. But there are many people in Thailand I think are doing very good work in AI. I think, AWS has a team here. I spent a lot of time with KBank and KBTG, which is a very good AI team.
I think Accenture is building an office here in Thailand. I'm visiting Chulalongkorn University, which is very good researchers doing work on AI. So I think there are actually many teams, many more than the ones I just listed, that have AI capabilities. I would say, no country has enough AI experts though. And so I think one of the things that is worth doing is to keep on investing in training and investing in education so that more people can learn about AI and more people can have the skill to pursue or identify and pursue these exciting projects. Okay, so as the founder of AI Fund, and I think you have been partnering with many companies to build AI company or to leverage AI in their business. What are the common practices? What are the best practices? Yeah. So the playbook that what AI Fund has found to work well with many partners is a process where we usually start with a little bit of executive AI training to convey to the leaders in the company a non-technical business level working knowledge of AI. Okay. Last year, the fastest growing course on Coursera was generative AI for everyone. And so that would be one resource that gives business leaders a non-technical working application level knowledge of AI. After that, when a team that has domain expertise and a little bit of knowledge about AI brainstorms, pretty much every single time, we end up with more good ideas than anyone has resources to implement. This is true for Thai companies, it's true for American companies, it's true for really every mid to large company I've ever worked with. Okay. And then that leads us into a prioritization exercise based on how valuable and how easy technically the projects are to execute. And then after we've decided what are the most valuable projects, this then often goes into a build versus buy versus invest kind of decision to try to figure out how to get the highest value projects done. Okay, thank you so much. So I heard that you spoke about how AI could empower any business in a TED Talk many years ago. So my question is, how can SME or micro businesses seize these opportunities? Because sometimes we lack these opportunities, especially small businesses. Yeah, so I have two answers for that. One is, fortunately, a lot of companies are making AI tools easier and easier to use for SMBs. So as the tools become easier to use, so for example, I think that payment services are now much more widespread, digital payments, and really KBank is one of the doing really good work on that. But so as different types of tools become more widely available, I think SMBs will be able to use more and more of those. And I think, so that's one. The second is, I would encourage, I'm going to say something controversial. Okay. I think it would benefit a lot of people to learn to code. And the reason I say that is because the difficulty of coding has gone down dramatically because of AI. You can now ask AI to help you write code. I ask AI to advise you if something doesn't work. Jensen Huang said that. Yes, Jensen Huang said something related. Yeah, yes. Right. But I think so I think that you never have to code alone again because you can have AI as a companion to help you, and this makes learning to write a little bit of code much easier. And then the second thing is, I'm seeing a lot of people whose job is not software engineering able to do their jobs much better because they know how to write a little bit of code. Really? So for example, I have a marketer on my team who's a marketer, not a software engineer, but he wrote software to take some of our content and tag the content, label the content on what type of educational content it was. So my marketing team member did his job better because he could write code. One of the investors on my team at AI Fund, he wrote codes to automate the generation of legal contracts. So again, he's an investor, not a software engineer. He did his job better because he could write just a little bit of code. One of the editorial staff on DeepSeek AI, kind of basically a journalist, because he wrote code, he could write code to try to help us identify what are the most important stories in AI. So I'm seeing lots of job roles that are not software engineering that can derive value from AI.
And so with the reduced cost or difficulty of learning to code, and because with new AI capabilities, it's easier than ever before to write AI applications for marketing or investing or editorial functions and many others really. I think the value equation now is that maybe it makes sense for a lot of people to learn to code. And then once you know even a little bit of coding, this unlocks tools like maybe you can build on the cloud, like on AWS or whatever. And this unlocks a lot of things you can now do for your SMB. I know this is difficult. I know not everyone wants to learn to code. It does take a little bit of time. But I'm actually, when I visited was the Minister for Education, Minister for Higher Education, I was really excited about the momentum to try to get school children or university students in Thailand to learn to code. So I think at some point we should really get all school children to learn to code, and then when they grow up, everyone will know how to code. Right. So do I need to learn to code as well? It's up to you. Is it too difficult? Take time? One thing I found when a non-technical person, I've done a little bit of work sometimes to help non-technical friends learn to code. When I do that, very often, after they've learned a little bit of coding, the response I get is they go, "What? This is it? Why did y'all make it seem so difficult? I could totally do this." I think for whatever reason, coding has been much more mysterious than it needs to be. Right. And I think that when people try, they'll find it easier than they might. So you expect. encourage everyone learn to code. I think people are busy. I'm respectful of that. But if people have time and I think it's worth considering. Okay. What about other skills? What are the most critical skills that we should learn in the AI era? So I think learning to use AI, and then I feel like lifelong learning is an increasingly important skill because AI now affects every one of us. And AI technology is still developing rapidly. And so for us all to stay current with a technology that is going to affect us, I think if all of us can cultivate learning as a habit, then that will help all of us stay on top of the developing trends. And I think this idea of learning as a habit is an important one because you can't spend one weekend studying really, really hard and learn everything you need to know. It just doesn't work like that. So rather than trying to work really hard one weekend as a one-off effort, it's actually much better if you can cultivate the habit of learning a little bit every week, but you do that for 6 months or a year, or frankly, even better, we do that for the rest of your life. So it's really a lifelong habit, and that helps us be much more productive and much more effective. Some might say the critical skill, logical skill is obsolete right now. Do you agree with that? I don't agree. I think AI is a wonderful technology, but it's still very limited. And I think our ability to think about how to solve problems so we can tell AI what we want it to do for us, I think that still is going to be important for a long time. Okay. Let's move to another topic. As a member of Amazon Board of Directors, so please tell us, what role do you play? So, it's a privilege to serve as a member of the board to support this great company that Jeff Bezos had founded and that Andy Jassy and team are doing an amazing work. How is Jeff Bezos? Before I joined Amazon's board, I had the deepest admiration for him. I thought when he was CEO, I think this is the best CEO in America. And then when I got to spend more time with him in person, I realized that my already very high expectations still weren't high enough, and he was even sharper and clearer than I had realized. What have you learned from him? Outside. I don't know that I should. I feel like I probably can't talk about specifics. Okay. But maybe one story without talking about specifics. There was a meeting where there was a very complicated technical discussion, and I actually made a mental note. I thought, all right, maybe we can sort this out in the next 2 weeks. That was my mental. I thought, we'll take 2 weeks to figure this out. To my surprise,
Jeff, who was in the room, he went in and asked some questions and sorted it out in 10 minutes. Wow. So even now, much later, I'm still thinking, how on earth did Jeff pull off sorting out a very deep technical problem in 10 minutes that, I thought we might need 2 weeks to sort out. So Okay. I feel like watching Jeff and Andy and the Amazon executives operate has been a real privilege. Okay, but let's get back to your role. What are you trying to offer to Amazon? So Amazon's a great company with so many smart people working on such a very large and very exciting business that is waking up every morning and trying to figure out how to serve customers. So I feel like I as a board member, I feel privileged to play a small role, offering little suggestions where I can. But really, I think the employees of Amazon really are uniformly up and down the entire organization, wonderful, smart, brilliant people. And I find it really inspiring how much Amazon demonstrates a customer obsession culture where people wake up and figure out how do we serve customers better. And that's just the most important thing. Right. And I think Amazon have been developing AI over the past decade. So what's next? So I think Amazon is making significant investments in AI. And by the way, I'm personally a user of AWS. So even before I joined Amazon, the cloud that I used the most by far was AWS. And I really enjoyed when I want to build something, the ease with which I could write some code, use some of the APIs or the online cloud services, and then get things I want to work deployed on the cloud. So I feel like Amazon is continuing to make investments all across, AWS is continuing to make investments in many places, including, of course, AI. And one thing I actually hear from a lot of people from outside Amazon as well is a desire to have a choice in AI models, in large language models to use. And so I find that this is one of the things that not everyone realizes, but it's actually quite clear that the world will have multiple AI models. If you look at what happened in the semiconductor world, today I have a tiny processor, in my smartwatch, a somewhat more powerful one in my phone, even more powerful one in my laptop, even more powerful one, in the data center. And I think it'll be the same for AI models. For simple summarization tasks, we might have a very small language model, and then for the very complex tasks, we'll use a bigger language model. And so I think that even as the technology continues to evolve, I think AWS has always remained a very good technical infrastructure for developers. Okay, please tell us what is the future of cloud computing, in your opinion? I think cloud computing... Incorporating AI application to cloud computing. I think cloud computing has a very bright future. There are a lot of workloads all around the world, and without making this about AWS, but just there are a lot of workloads around the world that are still on-prem and not yet migrated to the cloud. And as many businesses migrate more of their workloads to the cloud, really any cloud, you see improved efficiencies, better abilities of the team to access data globally. Often you see security easier to manage. And so I think that as more of the world's computing work migrates to the cloud, everyone that touches digital technology, right, which is almost everyone at this point, will see significant cost savings and improved efficiencies. And then also, we know that AI needs data. So putting all that data, in a single place, right, or in a smaller number of places anyway, consolidation of data for many businesses will be critical to create that data infrastructure layer to then enable AI to build lots of applications on top. Okay, we have talked a lot about the bright side of AI. What about the dark side of AI? Elon Musk has warned us that this is a big threat of humanity. It will destroy human beings, something like that. Do you agree with him? So Elon
Musk is a smart guy, and I agree with him on many things, but not this one. I think AI is a wonderful tool, and we use tools usually for good purposes. And unfortunately, sometimes some people will use tools for negative purposes, and that too will happen with AI. But I feel like the risks of AI are there are many beneficial applications. We'll use AI for healthcare, for education, to improve financial services, and so on. There will be some problematic applications. For example, will some bad actors generate political deepfakes to manipulate elections? I feel like one of the most disturbing things, that's been taking off is non-consensual deepfake porn. So what I'm seeing is that smart regulators are looking at the applications of AI and then trying to figure out application by application. If you're building healthcare, what are the things you want and you don't want in healthcare? Well, we want safe medical devices. We don't want to harm patients, so we can then mitigate against those harms. Or if you look at political ads or deepfake, what are the things you want and what are the things you don't want, and to then try to figure out what could go wrong and to regulate out the bad use cases. So unfortunately, there are some negative use cases of AI. I think the beneficial use cases vastly outnumbers the number of harmful ones, but we do have work to do to identify and keep on squashing the harmful use cases. I recently read the book called Power and Progress. The book is discussing about the vision of who have the power to regulate and to mitigate risk. So as an insider, you have met a lot of business leaders, government leaders. Are we heading to that way? I feel like the debate on how to regulate AI is an ongoing one. So the number one mistake I see some regulators make is try to regulate the technology rather than the application. And here's what I mean. AI is a general purpose technology. For example, like an electric motor, which is also useful for many applications. So an electric motor can be used to build an electrical vehicle, used to build a blender, a dialysis machine. It could also be used to build a smart bomb. So there are lots of good applications and some that we may want less of or could be problematic. Now, if you were to go to electric motor makers and say, I need you to guarantee that your motor will never be used for anything harmful. No electric motor maker can guarantee that. And so there's no way to comply other than, shutting down the business, right? And so I see something similar with AI as well. AI models are a general purpose technology. It can be used to help people get useful medical information. It can be used to answer questions. It can be used to summarize documents. It can also be used to generate misinformation. So it turns out the technology does not exist for the AI model builder or the foundation model builder to control what someone else will use their tool for. Like electric motor. If you make it, you don't want people to use it for bad things, but you can't stop them. And what this means is that I've seen some regulatory proposals where you put liability on the maker of the AI model if anyone uses it for negative things. And that would not be a good regulation because there's just not that much the AI model could do to guarantee it would, especially open source developers. Right. I agree with you, but my question is the point that you're trying to say, it relies on the leader, on the regulator, on the business leaders, or even Sam Altman, Satya Nadella, or and so on, to think about it and regulate it and do it more responsible. So my question is, because every company has to make profit, so do you think we are heading to the responsible way? The vast majority of people I know in AI take responsible AI seriously. Most of us, we do. You believe that? I really believe that. I mean, a lot of people that work in AI, not all, but almost all people I know, want to do the right thing.
My team AI Fund, we have multiple times co-projects on ethical grounds as opposed to financial grounds. So there have been multiple times projects that we assess to be financially sound, but we just decided we don't want this to exist in the world, and we'll code purely on ethical grounds. But we're not alone. I think many teams will do that. I'm not saying teams are perfect. People do make mistakes, but on average, the engineers I know want to do the right thing. Okay, good news. So the next question is about Thailand. After your recent meetings with the Prime Minister and government leaders, business leaders, how do you see the opportunities in Thailand? I'm really excited about the momentum in Thailand. I think at this moment in time, Thailand's AI is not as advanced as, say, the United States or China. But having worked in lots of small startups, we know that momentum, the speed of growth, is one of the most important factors for what we could do in the future. And over the last week, as I met with different large businesses, met with entrepreneurs, visited academics, met with government leaders, I feel like there's tremendous excitement and momentum in AI and in the startup ecosystem here in Thailand. I think it's up to all of us. And I hope I'll be allowed to play a small supporting role, but it's really up to everyone to keep on working hard and keep on learning, keep on building and sustain this momentum. But because of this, I am actually very optimistic about the future of AI in Thailand. So maybe I really believe in future of AI in Thailand. I hope everyone in Thailand listening to this also believes in Thailand. Wow, very optimistic. So I think, but we have to work hard, right? As a medium income country, we don't have many AI experts, as I mentioned earlier, and we lack money to invest a huge investment, something like that. So what strategy should Thai government or Thai business leaders take to catch this trend? So first, because generative AI technology is so new, almost no nations has that many experts in AI technology. So I don't think Thailand is as far behind as some might worry. Also, it turns out that a lot of information about AI is on the internet, and you can go and learn the technologies. So one other factor that I think is more important is the commitment to education, which I definitely see here in Thailand, both at the individual level where people want to learn and at the societal and government level. And then hoping that commitment to education is actually the community. Because one thing I've learned watching the rise of AI in Silicon Valley and in China is none of us succeed alone. And all of us, because AI is a bit complicated, all of us are much better off if we have a community to work with, to learn from, to share struggles with. And so I think having many people in Thailand keep on learning, keep on building things, and keep on sharing lessons and hope with each other, then it's not about counting on one person and then they will do everything, but it's about many people across Thailand working together to lift everyone up and then everyone succeeding together. Okay. And I want to add just also what you said about money. It turns out if the goal is to train a large language model, like a foundation model, yes, that can be very expensive. Maybe it costs $100 million, maybe even more. But a lot of opportunities for AI are not to train a foundation model to try to compete with OpenAI or Anthropic or whatever. It's to actually build applications using the AI technology that various companies have worked on. And it turns out the cost of building applications on top of AI tools, as opposed to competing to build AI tools, is actually much lower. At AI Fund, to build the first prototype of a new product, we usually budget about $55,000 US. 55,000? $55,000 US to build just a prototype. And so the ability to, and depends on the application, but the ability to use
the wonderful tools that are available now to build an application can be very capital efficient. So do you think we should have or build our own large language model? So Thailand's a big enough country. I think it's worth doing many different things. And with enough resources, I don't see any harm to trying to build a Thai-specific large language model. But between doing that versus putting even more effort in the applications, I suspect that that there could be. It's a big country. We should try multiple things at the same time. But I suspect the bulk of the effort should be on building applications rather than on just building new large language models. Okay. Can AI fix or solve inequalities, social inequalities, economic inequalities? So it turns out technology has two interesting effects. One is when technology is initially invented, it sometimes can increase concentration and increase inequality if only a small group of people have access to technology. So invention of technology can sometimes, if you look at economic studies, sometimes actually increases inequality. Right. But there's one other force that is even more important, which is widespread availability to tools and training that decreases inequality. For example, when many people got a smartphone or got access to web search or the large language models, that gives everyone better access to information and is democratizing. Or when we train up people to use these tools and knowledge becomes more diffuse, that is democratizing. So I think we should keep on working on technology that makes humanity more powerful, but sometimes that does increase inequality, and that's why I think we need to work very hard on the other arm as well, which is to make tools available to everyone and also to provide training for everyone, and that tends to decrease inequality. So will AI solve inequality? I don't think so. I wish AI was magical and could do everything. But so long as we keep on making tools available to lots of people and keep on providing training, I think it could be a major force for lifting everyone up. Right. You said last night that intelligence is more affordable, right? Yeah. So I think one of the most expensive things in the world today is intelligence. Which is why only the relatively wealthy can afford to hire that specialist doctor to carefully examine a medical condition and advise us on it, or hire a very skilled tutor to patiently coach our child where they need help. But whereas I think human intelligence is expensive because it costs a lot to train, feed a skilled human being, I think artificial intelligence can be made cheap. And so with the advances in AI, I hope at some point in the future that everyone will be able to hire an army of well-trained staff to advise us in different areas, and so that no one has to worry about a huge bill for going to see the doctor or a huge tuition bill for sending their child to school. And I think that would really help reduce inequality. Okay, in our conversation, you have emphasized on education many times. So how will AI transform education? It's a good question. So I spent a lot of time thinking about how to deliver AI training, how to train people up, business leaders and technical people on AI. And then the other side of it is to think about how AI will affect education of many subjects, including subjects that are not AI. Honestly, I think it's still early. I feel like a few companies have gotten the AI TA working. Khan Academy has Khanmigo, Coursera has a Coursera coach, which actually works really well. But many of us feel like there might be a forthcoming further transformation of education using AI, but I'm not sure that any of us fully know yet exactly what it will be. But you are expecting? I think we're working on it. Some of the things we tried to build turned out to be really difficult. So building an AI teacher, for example, is something a lot of people have talked about, but make it really good is actually really difficult. So I think some of my teams are continuing to try to do research and try to improve these capabilities, but I don't feel like I quite know the final answer yet, but we're working on it. Apart from a coding skill that you mentioned earlier,
how should we educate our kids? I think learning to code would be useful, but that's just one skill. Lifelong learning will remain very important. And this idea of learning as a habit, I think, will be important. But for a long time, society will need lots of people with lots of different specialist skills to do lots of different job roles. So I think continuing to invest in the educational system and then advise students on what they should learn to help them find jobs and do meaningful work. I think that whole training infrastructure, I think we should keep on working to improve. Okay, two last question. How do you use AI today in your daily life? You talk to them every single day? I think, all of us, everyone, almost everyone uses AI dozens of times a day without even thinking about it. So every time you use a web search engine, that's AI. Every time you go shopping online and products or movies are recommended to you, that's AI. Every time you use email and a spam filter filters out spam, that's AI. Now, there's also generative AI, the chatbots, and I do chat with a chatbot probably every day to help me with my work. And maybe one other fun thing, many of my friends now run AI on device as well. So when I'm on an airplane without internet access, I will routinely run a large language model on my laptop. Some of the open source large language models, and so that helps me get work done better, even when I'm on the airplane. How do you balance yourself, work, life, or even AI? Yeah, I'm not the best person to ask that. I'm not very good at balance. I think I just like working, and I tend to just keep working. Okay. So I'm probably not the best person to answer that question. So last questions. We started this conversation with a love question. So I want to conclude this conversation with that. In a competition between humans and AI to win the heart of a woman, who do you think would win? One of the philosophies I've learned is I think my team tries to be subject matter experts in AI, but we recognize that there's so many applications of AI and so many things in the world that we just are not subject matter experts in most things in the world. Okay. So I'm not good at answering questions in finance or banking or telco or logistics. And I think questions about how to win someone's heart is not my area of expertise. I think humans will do much better. But actually, there's one surprising thing. We actually know that many people are asking AI for relationship advice. And so one of my friends, Renata Nyborg, who was the CEO of Tinder, she is a subject matter expert in romance because she ran Tinder. So she and I she's been leading a company called Mino that is building AI for relationship advice. Wow. And it turns out that many people, certainly many men and some women as well, and some people of other genders as well, actually ask AI for relationship advice. Wow. So I feel like the important role for AI here, I don't think we need AI to try to win people's hearts, but I think AI helping people to build better relationships between people, I think that's something I can get behind. Thank you so much. Thank you so much. ขอบคุณครับ Thank you. The Secret Sauce. สวัสดีครับ ผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce What's your secret? AI จะมาเปลี่ยนโลกการแพทย์อย่างไร แล้วบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google กำลังคิดอะไรเรื่องของอุตสาหกรรมสุขภาพครับวันนี้อยากชวนคุยเรื่องที่เป็นอินไซต์สุดๆนะครับเพราะว่าเราโชคดีมากๆเลยที่ได้คุยกับตัวจริงเสียงจริงจากบริษัท Google นะครับนั่นก็คือคุณแคทเธอรีนโชท่านเป็น Head of Product แล้วก็ UX ของ Google Research คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Google Research เนี่ยก็เป็นเหมือนหน่วยงานวิจัยและพัฒนาของ Google ที่ทำวิจัยและพัฒนาโดยเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปปรับใช้
ในอุตสาหกรรมหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ climate change เรื่องของการแพทย์เรื่องของ traffic หรือว่าการจราจรคือใช้ได้หมดเลยเพราะว่าเขามี core technology เป็นบริษัทนวัตกรรมอยู่แล้วนะครับวันนี้ที่เราชวนคุยเนี่ยเพราะเขามีเคสและเป็นเคสที่เขาทำกับประเทศไทยแล้วก็อินเดียนะครับเขาทำกับโรงพยาบาลราชวิถีทำเรื่องอะไรเอา AI มาช่วย detect หรือว่า diagnose หรือการตรวจว่าคุณเป็นเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่าถ้าใครที่มีญาติหรือว่าพอคุ้นเคยกับโรคเบาหวานอยู่บ้างเนี่ยก็น่าจะพอทราบนะครับว่าเบาหวานเนี่ยถ้ามันลุกลามแล้วมันขึ้นไปที่ตาเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะครับมันอาจจะทำให้เรามองไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แก้ยากขนาดนั้นถ้าเกิดเรารู้ก่อนก็คือจับสัญญาณได้ก่อนว่ามันจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นก็สามารถที่จะบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ประเทศไทยหลายครั้งเนี่ยพอเราไม่มีเทคโนโลยีกลายเป็นว่ารู้อีกทีก็สายเกินไปซะแล้ววันนี้ Google ก็เลยเอาเทคโนโลยี AI จากห้องทดลองมาใช้ในวงการการแพทย์ของประเทศไทยและมี use case จริงบุคคลที่ผมจะได้พูดคุยเนี่ยเขาก็บินตรงมาจากสหรัฐอเมริกาเลยครับแล้วก็มาชวนคุยกันถึงโปรเจกต์อันนี้ที่ใช้คำว่าเริ่มต้นประสบความสำเร็จและคือเริ่มที่จะใช้จริงแล้วทีนี้ผมถือโอกาสนี้แทนที่จะคุยแค่เรื่อง AI ใน healthcare โปรเจกต์นี้อย่างเดียวเนี่ยผมก็เลยชวนคุยเรื่องกว้างๆทั้งหมดเลยด้วยไม่ว่าจะเป็น Google คิดอะไรกับวงการ healthcare ทำไมบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เนี่ยถึงลงทุนมหาศาลในอุตสาหกรรมนี้ AI จะมาแทนที่คุณหมอไหม AI จะมาเปลี่ยนแปลงวงการแพทย์อย่างไรวงการสุขภาพอย่างไรหรือเรื่องของจริยธรรมเรื่องของ ethics เรื่องของความผิดพลาดมันจะเป็นอย่างไรแล้วก็ยังชวนคุยเรื่องอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง DeepSeek ในฐานะที่คุณแคทเธอรีนเนี่ยอยู่ในวงการจริงๆก็น่าจะเห็นภาพอะไรที่ลึกซึ้งกว่าพวกเรานะฮะเดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับว่า AI จะมาเปลี่ยนแปลงวงการแพทย์อย่างไรและ Google Research เนี่ยทำไมเขาถึงจริงจังกับเรื่องของ healthcare มากๆครับ Thank you so much, Catherine, for joining us today. It's very a pleasure to have you on my show. It's a pleasure to be here, and thank you for inviting me. Thank you so much. And I understand that you are a leading force behind, I would say, a groundbreaking AI technology that is transforming healthcare industry. And this time you visit Thailand for many purposes. So why don't you start by introducing yourself and your role at Google? Yeah, absolutely. So I am Catherine. I have been at Google for 20 years. For the last 10 years, I've been working in healthcare and life sciences in Google Research. And since then, I have also, in the last 3 years, started running the broader Google Research product and UX teams. And this entails everything from health, science, climate, earth. We also do work in ML foundations, algorithms, efficiencies. So it's actually comprehensive of all of our Google research. And I've been at Google working on new businesses for many of those years. And for the first 10 years, I had been developing businesses for Google. And these businesses, you could actually build them in 1 to 2 years because 20 years ago, the web was not well developed. And so you could actually build a whole new business in 1 to 2 years. So I refer to myself as a serial entrepreneur, which is I've not left Google, but I've actually worked on many, many different businesses across my time at Google. I understand that you have medical background as well. Yes, so in healthcare specifically, we started 10 years ago. A few of us actually got together and wanted to work in the healthcare space. And this was because I had already built up many businesses and I felt that we should be able to do that and help societal causes. And I was attracted to the healthcare space. A group of us went and got what was referred to as an executive MD degree at Harvard. And it was just a very brief thing. It was about 3 months course. And this was something that was has been spun up and other people can now participate in it. But at the time, it was fairly novel to take tech industry leaders and then introduce them into the medical field. And that was when we started working on AI in healthcare as well. So what bring you here to Thailand? Well, I'm here because we have, for the last 7 years, since 2017, been working on AI in healthcare for diabetic retinopathy. And that is a disease that affects people who have diabetes.
It causes blindness. It's a leading cause of blindness. And it's actually entirely preventable and treatable. So it's a very interesting disease because you can actually do something about it quite directly. Now, there is about 800 million people in the world that have diabetes. And you have about 6 million people in Thailand who have diabetes. And you have, it's a little bit close to like about 10% of your population. And as you think, out of those 6 million people, 1 out of every 3 is going to develop some form of diabetic retinopathy. And that is too many people to be able to screen for diseases. And the typical ratio of specialists to the number of patients that you want to see is about 1 to 12,000. But where you have really in some of these areas like Thailand is more like 1 to 100,000. And so you want to actually scale up the ability to screen and diagnose. So what we've developed is a program called ARDA. It's a model that helps detect diabetic retinopathy. And we partnered very closely with some visionary people here in Thailand who reached out to us to be able to actually test to see if these models are performant in Thailand with the population set that's here. And we've also been able to see if it works in clinical practice. We found that it helps empower nurses, and so we want to give it to local corporations here to be able to take it and scale it. So, wow, it's such a wonderful project. But before we jump to that amazing project, I would like to give the audience some context. You know, from my experience, Google is widely known for innovation in especially digital and information technology. That's right. However, fewer people recognize or realize its strong focus on healthcare. So please tell us why healthcare? Why is Google investing in healthcare? And what are your main goals? So when I started specifically in healthcare at Google, that was 10 years ago. And we had, at the time, many different theories of how technology could help in healthcare. We saw a lot of inefficiencies with healthcare. One of the things that technology can do is to help eradicate a lot of those inefficiencies. And so it seemed that the healthcare space was ripe for tech disruption. What we ended up doing also was that I found that AI was very compelling in this space because where AI is strong, it inherently is powerful with dealing with complex data sets, large data sets, and the medical data sets are 1,000 times bigger than what you have indexed on the web. And so knowing that we're an information services company, organizing the world's health information and making it useful and accessible was something that was very much in the hopes and dreams of what we would like to do with our technologies. And it was so perfect for the kind of technologies we had just started uncovering in AI. Things like these models, they're called convolutional neural networks. They were very good at detecting cats. We thought, maybe let's apply that to detecting diseases in things like your retina, your eye, or chest x-rays. And that was all a theory at the time, but we were able to start proving out that this was entirely doable. Oh, wow, interesting. But I think right now we are in the new era of AI, Gen AI, and with AI playing a growing role across industry. I would like to know from your insight, how do you see its impact on healthcare? So specifically with generative AI, it unlocks many things. Now, generative AI is based on these transformer models that we actually had back in 2016. So we had already started implementing technologies then. It's just that it's so powerful now in terms of being able to do something that people didn't expect with language, that this technology has become prevalent amongst everyone else. So what it is very capable of, and we had started already working on this from 2016, was summarization and synthesis of information. In the medical field, this is useful for things like if you're having conversational dialogue like we are with your physician. At the time, in many countries, you need to have somebody take notes or the doctor has to take notes afterwards. We would take it and have it assist
the doctor with their actual clinical workflow. And so that was one of the things that we did early on. Now, where it goes from here is that it actually can be conversational now with the patients directly too. And there is this real opportunity for generative AI to actually facilitate with triaging and screening and early kind of advice and even potentially behavioral change that needs to help people with their health. Interesting. And I know this is a very simple question, but I want to ask you, will AI replace doctors? I think that there is this concept that I've become familiar with, which is that there is, I'm going to give two examples. One is with pilots. So when a pilot had the ability to fly planes, they ended up getting all this instrumentation and they became much better pilots. They can carry many more people. One of the things that we have always spoken about is that doctors can continue to up-level. They would be able to actually address a much larger population set. You can actually start picking the right problems as opposed to something that maybe was misdiagnosed and it came the wrong direction. And you as a doctor now have to work on a patient that wasn't actually the right patient for you to be focused on. So there's a lot of things that actually can continue to get better for the doctors. The other example that I have is that computers back in the day were people. And they were people who crunched numbers. And when the first computer came along, it ended up allowing for those people to do something else. What they didn't see at the time was that we would have far more jobs, people programming, than being computers. So I think the job may shift a little bit in terms of the future. Let's say we played out 5 years, 10 years from now. The role of the doctor may shift from what they do today. But that might be a really good thing because some of the work they do today is quite tedious. We have very long lines where the patients aren't able to see the doctor except for a very short amount of time. And this is a major problem in the US. So it drains the doctor, frankly. And I think that we have this real potential to actually just take a lot of that aspect of what makes it so difficult to treat patients and reduce the burden of that on the clinician. Wow, I totally agree. And I think there are so many aspects that AI can play a significant role. Yeah. So what about Google? I think you mentioned earlier about the role of Google in this industry. But tell me more about Google's approach or future investment that Google are closely looking at in this healthcare industry because it's very large numbers that you can play with. Yes. So our approach from the beginning has been to, one, understand what is feasible, then validate that. So in the clinical world, it's been very helpful to work in such a regulated, they set the bar very high. So you don't just put AI out there. You have to actually validate it. You don't just validate it once or twice. You validate it with a whole cohort, a larger population set. We went to this level of making sure it worked across different ethnicities, different skin tones. You want to know if it generalizes. And in fact, we did that here in Thailand, which is we partnered to actually, with Dr. Paisan to see if this would actually generalize to the Thai population, because that's not always the case. In this case, it did do that. But we also learned in some of these studies is what didn't go right in the workflow. Things that was about lighting or the setup. So when you put the model into real practice, there's so many other factors that come into play as to whether it's going to work or not. So this is some of the steps that we went through to validate to ourselves. And then this helps also with regulatory bodies and understanding if it's a safe model to put out there. Our approach going forward is to continue to partner. There's nothing that Google can do alone in the healthcare space. It absolutely relies on an ecosystem of partners for us to be able to make this happen. So as we develop new technologies, we'll go through similar processes, working with our partners, working with the regulatory bodies, working with companies that actually will help commercialize and take it out to market. But it will certainly be something that I think we are actually going to
have to keep evolving and getting better at. That's why have been working with Thailand and India. So tell me That's more right. about your project, ARDA. What is it? ARDA, it is an easier way to say automated retina diabetic assessment. Okay. And so it is. So it's all about assessment. It's about assessment. So it's a diagnostic. It helps tell whether you have diabetic retinopathy. So that tells you that risk that I was telling you about, whether you're going to go blind. And there's different severity levels. So the earlier you catch it, the more treatable it is. And so you want to actually screen it as early as possible. And one of the visions that I mentioned Dr. Paison had was you have uniquely here, compared to the US, you have a universal health care Yes. plan here. And you have screening programs that are at a national level. So there is this opportunity to actually truly screen all of the people with the assistance of AI. Is it costly? Is it costly to use the model or is it costly to deploy it? Both. So it's actually not costly from the perspective of running the model because it's just compute, right? So it's about as costly as your computer is to run the model. But to get to the point where you can run that model, it's actually quite a lot of work and expenses to try and prove that the model is qualified. And then there's additional work that you have to do to actually take it to a commercial state, combine it with the machines. So these are on retina machines to be able to actually deploy it on the retina machines and then be able to continue to update it and refresh it. So there's a cost to all of that. For those who might not be familiar with, technical terms, jargon. Yes, sorry. What are the pain points of this diagnosis and how does it work? Okay, the pain points for diabetic retinopathy is that if you have diabetes, you might think that you're losing your vision just because of old age or something else. But actually, it could very well be because you're having diabetic retinopathy. So the only way for you to know is to be screened for it. And there's a picture taken of your eye. You go up to a machine, there will be a picture taken of it. And from the eye image, a specialist can tell whether you're going to develop blindness. And so, and what you can do is you can treat it if you know that. And the treatment is quite affordable, actually. And so this is where I think in India and in Thailand, we have been able to actually start deploying this, and even parts of Europe. And so this was something that I think we have covered about 600,000 lives in terms of being able to detect this. So that's the pain point that I think really affects the patient. So I mentioned earlier that you can have these models that are actually taking all these images, something like 700,000 to 1 million images, and they are actually have labels on them. A label is saying, do you have diabetic retinopathy? What severity level? Okay. And so how AI works is that you can actually have it learn on all of the images and these labels to then predict. And you hold out a set to say, is this actually working or not? And we know whether it's what the right answer is. So we test the system to see if it's actually working correctly or not. So that's part of us developing the technology, is that we use this data set, we apply these deep learning technologies on top of it, and it can learn directly from the data set. Okay. So what were the main challenges in developing this AI technology or implementing this AI technology? Because I heard that you have been in this project for decades. Yeah, we've been in this project for a decade. The first, I would say, 3 years of us working on this was convincing ourselves and thought leaders that the AI itself could be accurate at the level that we trust it. Because the challenge with also deep learning and AI is it's seen as a black box, Right. which means you don't know how it's working. With these generative AI capabilities, they say it's emergent capabilities. How is this working? Yes. At the time, we developed techniques to actually explain. We developed techniques to interpret why is it telling us that. We could then select, let's say, in an image, the pixels that we thought were the ones that were telling us why is this
this, let's say, an image of a tumor, why do we think it's a tumor? Or in this case, if it's diabetic retinopathy, what is showing up that is making it think that it is diabetic retinopathy? I can imagine how difficult it was, try to convince Yes. doctors that your technology is, convincing and trustable and transparent. And so it took a lot of back and forth with what I would say experts, the top ophthalmologists in the world, to come around and see if they could trust it. And we published papers. One of the seminal papers we published was JAMA. And it was this paper that was groundbreaking because it's the first time the medical journals, the top tier medical journals, accepted that AI was actually performant and on par with clinicians. And we got there by actually learning from many, many clinicians. The clinicians would come, they essentially grade the model. We would do what we call adjudication, which is comparing the different doctors' answers and seeing if they line up. If they agreed, then we would build knowledge and see that this was actually better. If they disagreed, we'd have them talk to each other and we'd resolve and they would come to some level of agreement. And so we were actually creating knowledge with by having all these experts and these clinicians speak to each other we had a tool to do this, to be able to generate the right labels. So that was the first 3 years. That was like the first three years. And then, yes, good point. Then it was actually this is about when we had met with, we started working with people who wanted to implement it and trial it and start working with larger and larger population sets with it. So then we spent the next 5 years or so really proving out that this works across different parts of the world. We did it for many different medical imaging capabilities, but in this case, we were working in Thailand, and we ran both studies that looked at prior data sets to see if they applied, and also ran future-looking studies, which meant that we worked with populations who consented in and agreed that they would actually see if this was working for them. And so this obviously takes time because you have to enroll patients and you have to see if this is actually working in practice. We would even run studies where we call it Wizard of Oz, where you have a person and not the AI actually give the experience. And we would learn things like if you were to give results immediately because of the AI, then you would actually get stronger treatment adherence. And it went from 35% to 72% if you gave immediate results back, things like that. So we were running those kinds of studies for the next 5 years. And actually, Thailand was one that we really felt could become a blueprint. Why Thailand? Well, I mentioned before, you have a universal healthcare. You have this national screening program that is actually directed at diabetic retinopathy. You also have, what I would say, the right convergence of partners who are interested. You have people like Dr. Paisan, who is progressive thinker, very forward-thinking, and looking to actually use AI and take that challenge. You have startups in the space that are local who are smart about the technologies, and they're also starting to engage and be able to start taking this commercially across to the last mile. So from the global perspective, from one of the most innovative company, do we have enough technology to work with? I mean, sometimes we feel that we are lack of technology, limited resources, something like that. But I think this could be the good momentum for us to, leapfrog. Yes. And get into frontier industry. Absolutely. I think that the one thing that is really beneficial about being in a country where you haven't had what we call entrenched or existing legacy systems is that you can leapfrog. That's what happened with mobile payments in Kenya and in Africa because they didn't have existing payment approaches. In this case, you don't have this existing set of payment structures and technologies that are preventing you from taking the major step forward to the next era of
healthcare technology. Right. So we should turn this, I would say, challenges into An opportunities. advantage. Absolutely, it can become an advantage. Yeah. Okay. And what's next? What next for this project? Oh, so for this project, we actually I came here to meet with one of the startups who is a local medical AI startup called Perceptra. They are licensing the model, and they're actually agreeing to do 1 million screenings free for underserved communities. Wow. That's the in-kind. We provide as Google the model to them, and then they will both figure out a business model around it and also provide these screenings. And what is your goal? I mean, what are you expecting more and more? Because this is just a starting point. Yeah, this is one of our near-term goals in the future. The hope is that actually this becomes an example of how you can actually take the AI and truly deploy it at scale nationally in a way that is financially sustainable. And this is one of the biggest challenges for some of the technology adoption is how do you make it so that there's a real economic market around using the technology. So these challenges, you are anticipating these challenges that it might be difficult to implement this technology I think they know. widely. Right. I think they know how to implement it. I think actually the challenge is making sure that you can keep improving, keep making it better, make sure it get to everybody. So the next stage of the challenge is to go from a population set of tens of thousands to hundreds of thousands to millions. And for Google, we work in billions sizes. For us to actually see the technology help billions of people is something that we hope will happen. Right. I hope that will happen. Yes. And if this happens soon, how would you leverage this technology to maybe other diseases? I'm not sure that we can do that. Yes, you can actually. So we have this concept of foundational models. We also have the large language model. Gemini and ChatGPT. These are all foundational models. What it can do is, as you give it different types of data to train on, in different understanding of capabilities through combining models and potentially also just, I won't get into technical aspects of this, but you can actually start expanding the same model to support many modalities of data. So we have research where we have done that to look at everything from combining genomics data to imaging to text-based, even audio-based. So that is one direction, which is, and the reason why we are interested in all these different data sets coming together is you can discover things. You can do scientific discovery at this intersection of all these different modalities. Knowledge is usually narrowed into a specific discipline. And so if you have different people from different disciplines being able to communicate in the same language, you discover many things. And that's what these technologies are capable of if you enable them for multimodality. I think it's really fascinating that AI can, help, our life and our world. And what's next? I mean, what is your goal? What is your, Google and you? What area are you, looking at more and more to make the impact more? I think there's a few different areas we have been really focused on. We still believe there's tremendous areas that can help in health, and we look towards being able to make it so that anybody who needs healthcare has it at their fingertips. I was part of strategy to help people get information at their fingertips. Back in the day, your mobile phone didn't have any information on it. The reason why there's information on it is because we had this vision to try and get as much information to people on their mobile devices. So there's that for healthcare. For climate and helping what I would call both prevention, climate risk prevention, like floods, like wildfires, earthquakes,
we have a number of different areas that we work in. We do risk predictions. We also do mitigation. So, carbon dioxide emissions. We have ways to help with that. We recently did a partnership to remove what are called contrails from airlines. So it's the thing that exists in the clouds because of planes, and that causes a huge percentage of actual carbon warming. And then you also have projects around adaptation. So how do people adapt to the changes in climate? That's certainly an area. Another one that I'm excited about for Thailand is a project to help with potentially reducing traffic in the area. Please. And so, some of these technologies we've launched to the rest, different cities in the world, and so we hope to bring some of that to Thailand in terms of helping with day-to-day things like that in everyday life for people. I'm looking forward to that I project. hope that comes, yes, soon. It's insane in Bangkok. Yes, I've noticed. Yeah. So another question that I would like to ask you is about it's not only about the future of AI, but from your perspective, can you paint a picture what the future looks like? I mean, these days people are talking a lot about AI advancement, and there are a lot of implications, applications, new milestones every single day. Yep. So sometimes it's too much for audience, overwhelming, I think, kind of that. But from your perspective, I want to know how do you see the impact of AI, and it will constantly change our life? Technology will always change our lives. This happens to be the current technology that has taken over. If we rewind back to when the last really momentous one would probably be the internet. It changed all of our lives because it happened. With generative AI, the strengths of it are around being able to take information and transform it into something people that they weren't having access to can now see. That's why it's good for summarization and synthesis, but it's also very good, for example, for education. It's very good for areas. Why we think it's good for healthcare is because, like you said earlier, there's jargon. There's all this jargon coming out of me in terms of what am I saying, what technical words am I using, and same with clinical words. But what you're going to find is you can actually translate and understand across domains, disciplines, fields. You're going to be able to intersect across all these different areas of study that previously had not been able to communicate with each other before. That is another area of complete, I think, it's very exciting to think about how that will uncover. The concerns that people have, I think, is that it seems so much like it's behaving like a person because it can communicate. And for us, communication is such a powerful thing. When a baby begins to communicate, you suddenly can relate to it much more. And I think that this is what's happened with, our technologies have always had a lot of capacity. They could solve many problems, but it never was really communicating that in English before. And now it's communicating what it has all the ability to do in English. It also has the ability to take in many different contexts and produce it in one solution. Whereas before we would take it from many different computers and then we would put it together ourselves. And I think right now that feels very powerful to people because what we have been able to do is bring many different kinds of information together and provide it through one interface. I'm not sure if I should ask this or not, but DeepSeek. Yes. DeepSeek. So I would call low-cost AI or Chinese AI that, tremendously impact any industry. And people are talking a lot about this topic in any aspect, geopolitics, technology, business implications. So I want to know your thoughts on this. So will we, face AI race or something like that? An AI race and competition. Yeah. We already are in one. We certainly have a great competitive field
for the last few years, the competition has been very fierce in the generative AI space. And what you're seeing is a really nice, with DeepSeek, a really nice set of techniques coming together to be very efficient with training a model. So I think competition's good. I think as consumers, you must demand transparency in how that's done. So I really like parts of the strategy in terms of doing an open source approach too. I would say you are so optimistic. I mean, Is it too optimistic? yeah. Not too optimistic, but you are optimistic about this situation. But some people are concerned about this competition. I think it's warranted in many cases where if you were striving for kind of, the space is changing so quickly, if they were you're only looking maybe 1 year ahead, it would be very concerning because the space is changing so quickly. But I think if you're looking at 5-10 years of how this space will shape, this is a natural progression. And actually, to be honest, like if you look, when we started AI in healthcare, that was also the time I was in the brain team. They had developed the transformer paper, which was the basis of it. And that paper came out in 2017. And we inside of Google were implementing it at the time, but not in the same way that it's being implemented in the last 4 or 5 years. But, at the time, it wasn't something that only people who really understood it could bet on such potential. Now it's become a thing. And this is not the first time this has happened. This has happened so many times in technology that I think if you have studied the history of technology, you'll see that there's an ebb and flow to all of these technological platforms. And what motivates me is that every time that happens, we have a chance to transform society to be better. We can actually improve. We can address systemic biases. We can address things that were broken before by using the technology to shape the future for the better, everything to be better. But people have to be very vigilant to make that happen. What advice would you give to Thai entrepreneurs or Thai innovators who, want to be a part of this wave? I've learned about these wonderful programs. One of them is AI Essentials to help essentially do capacity skill building. Essentially, that one is actually trying to target having people be able to be well-versed in development for the future using generative AI in their day-to-day. And the reason why we care so much about this is at the end of the day, it's important to find the problem you want to have solved. And the people who identify that are the people who are local and regional, and they, here, you have traffic problems. You want to solve that traffic problem. It's a pain point for you. And then those people who are experiencing those pain points will be the best people to solve the problem. And so really these programs are created to help empower the talent that is here to be able to actually go and tackle those specific problems. Last question. What are the most, I would say, important skills or leadership qualities that everyone should, embrace from your experience? You're running these projects. There's 2 things that I lean on very heavily as a leader. One is being able to be very clear about the purpose of why we're together. We share a mission. It's ultimately what's drawing us together. It also tends to be why you share values. So as a leader, leaning on the team culture, the values, the actual shared mission is so important because even if you're not there, what's keeping everybody together is that shared goal that you have. So that's one thing that I do. The other thing is that I do believe in role modeling, and as a leader, treating others in the same way that you would want to be treated and you would want your team to treat each other. I think that's very important in terms of how that comes down through all of your directs and through your team members and even like to other parts of the organization that you might be working with. And so these are some of the areas where I think, especially if you
even if your task is not the most public or prominent task, encouraging that they do the best in that role and rewarding that and recognizing it and seeing it and valuing it is so important. So I think that's part of how I lead. Very nice. So one more question. Sure. What excites you most about the future? Excites me? Yeah, excite you or keeps you awake at night. Keeps me awake from a technological perspective or from everything in life. Technology. I don't want to talk, another. That's right. Okay, I just wanted to see where the question was going. But if you will, please. What excites me or keeps me, honestly, what keeps me up and motivated is technology is an amplifier. So it scales up everything that is applied to. This means that if you apply it to something, I sometimes say is that if it's broken or if it's perversely, then it will amplify that brokenness. And so I spend a lot of time thinking about how to apply technology because we're such early stages of it, trying to focus that technology to amplify the right problem, not amplify problems, but solve the right problems, and to actually be able to make sure that each time we deploy those technologies, that we're actually raising the bar of what society is capable of doing. And there's just all these opportunities to do that if people want to. It's a harder problem, but it's one that I hope that people want to take up and challenge themselves with, which is really making things as positive as possible in many dimensions. And so that's really what motivates me. Oh, thank you so much, Catherine. It's been a wonderful conversation. It's been wonderful meeting you. Thank you so much. ขอบคุณครับ Thank you. Thank you. The Secret Sauce สวัสดีครับ ผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce What's your secret? โลกเปลี่ยนเร็วเทคโนโลยีไม่เคยหยุดรอและ Gen Alpha มากกว่า 2,000 ล้านคนทั่วโลกกำลังจะโตไปกับโลกอนาคตโลกที่เราอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน The Standard และซุปเปอร์จิ๋วชวนมาเตรียมพร้อมสู่โลกแห่งอนาคตในงาน Alpha Skill Summit 2025 งานสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ขับเคลื่อนการศึกษาที่มุ่งสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับ Gen Alpha ผ่าน 3 วันเต็มครบทุกเรื่องที่ต้องรู้ 7-9 มีนาคม 2025 ที่ไอคอนสยาม AWS กำลังจะมุ่งหน้าเรื่องของ AI ไปทางไหน และทำไมกลยุทธ์หลักของเขาจึงเป็นเรื่องของ Cyber Security วันนี้อยากชวนคุยเรื่องขององค์กรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับนั่นก็คือ Amazon แต่เราจะเจาะไปที่ Amazon Web Service ก็เป็นผู้ให้บริการคลาวด์อันดับต้นๆของโลกแล้วก็ข่าวล่าสุดก็คือมาตั้งศูนย์ที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วก็ลงทุนในจำนวนตัวเลขที่ใหญ่มากๆแต่ว่าข้อมูลที่จะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้เป็นข้อมูลอินไซต์ที่สำคัญมากครับเพราะว่าเราได้ส่งทีมงานของเรานะครับนั่นก็คือน้องปลายฝนเนี่ยไปที่งานชื่อว่า Reinvent 2024 นะครับในปีที่ผ่านมาปลายปีเลยช่วงเดือนธันวาคมเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้าน Cloud Computing จัดทุกปีอยู่แล้วนะครับที่ลาสเวกัสรัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกาในงานเนี่ยก็เป็นเรื่องของการรวมตัวผู้เชี่ยวชาญจากทุกมุมโลกมาคุยกันนะครับว่าอนาคตของเรื่องของ Cloud มันจะเป็นอย่างไรเรื่องของ AI ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมจะเป็นอย่างไรโชว์เคสที่น่าสนใจต่างๆไฮไลท์สำคัญก็คือ CEO ครับของ Amazon คุณแอนดี้เจสซี่มาร่วมงานด้วยแล้วก็ CEO ของ Amazon Web Services เลยนะครับก็คือคุณแมตต์การ์แมนก็มาร่วมงานด้วยและยังมีคุณเวอร์เนอร์โวเกล CTO ของ AWS ก็มาร่วมงานด้วยใช่ครับมันเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะบุกไปด้านเดียวแต่เราต้องตั้งรับเพราะว่ายิ่งเรา implement หรือว่า launch deploy ตัว AI มากขึ้นเท่าไหร่เราก็ต้องป้องกันมากขึ้นเท่านั้นความเสี่ยงเกิดขึ้นมากมายตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในวันนี้ไม่ต้องไปถึง AI ก็คือเรื่องของ call center สแกมที่เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยเพราะว่าทุกคนเข้าสู่ยุคดิจิตอลนั่นเองเขาเลยประกาศชัดเจนนะครับว่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่จะเสริมความมั่นคงและปกป้องข้อมูลในแอปพลิเคชันที่ใช้ Gen AI เช่น
Amazon Bedrock ที่เวลามีคนติดต่อเข้ามาในเว็บองค์กรระบบนี้จะช่วยดีเทคครับเรื่องนี้ต้องไปดูแลนด์สเคปสักเล็กน้อยนะครับจะเห็นว่าท่าทีของบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยจะแตกต่างกันเช่น NVIDIA ก็จะเป็นผู้นำด้านการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์สำหรับ AI โดยเฉพาะงานล่าสุดที่ CES ก็ชัดเจนนะครับว่าเขาจะมุ่งไปเรื่องของ Robotics มากขึ้นไปในทิศทางของ Embody AI มากขึ้นหรือ Salesforce ผมก็ไปงานมานะครับอันนี้ชัดเจนว่า AI Agent CRM เรื่องของความสัมพันธ์กับลูกค้าแล้วก็เซลล์ Google นอกจาก Gemini ยังแข็งแกร่งในเรื่องของ DeepMind AlphaFold เอามาใช้ในเรื่องของ Drug Discovery แล้วก็ Quantum AI นะครับผมจะเล่าโปรดักต์ให้ฟังคร่าวๆจะได้เห็นภาพชัดนะครับว่า AWS กำลังทำอะไรครับ 1. เขาทำสิ่งที่เรียกว่า Chip Amazon ใช้เทคนิคการใช้เหตุผลอัตโนมัติหรือ Automated Reasoning เพื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ยังมีโปรดักต์เช่น Amazon Nova เป็นชุดโมเดล AI พื้นฐานใหม่เรื่องของ Multi Model ครับข้อความภาพแล้วก็วิดีโอแล้วก็มี SageMaker เป็น AI ที่เปลี่ยนข้อมูลดิบให้เป็นฟีเจอร์ต่างๆเป็นเครื่องมือสำหรับการจัดการข้อมูลหรือว่า Data Pre-Processing นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะปล่อยเสียงผู้บริหาร2ท่านนะครับคือคุณแอนดี้เจสซี่แล้วก็คุณแมตต์การ์แมนที่บอกถึงวิสัยทัศน์ครับว่า AI หลังจากนี้ความสำคัญคือ AI เชิงปฏิบัติยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าแล้วไม่ใช่ว่าเอาอยู่แค่ในห้องวิจัยอย่างเดียวต้องเข้ามาในโลกจริงมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของกระบวนการทำงานที่เป็น Agentic Workflow เขาบอกว่าไม่มีเวลาไหนเหมาะสมกว่านี้อีกแล้วที่จะสร้างนวัตกรรมครับNow, with generative AI, there is never a more exciting time out there in the world to be a startup. Generative AI has the potential to disrupt every single industry out there. And when you look at disruptors, disruption comes from startups. So it's a fantastic time if you're a startup to really be thinking about how you disrupt industries. In fact, we support startups so much, I'm excited to announce that in 2025, AWS will provide $1 billion in credits to startups globally as we continue to invest in your success. Now, while startups were our first customers, it actually didn't take long for enterprises to catch on. And so enterprises quickly realized there's a ton of value in the cloud. And today, the largest enterprises across every single industry in the world, every single vertical, every single size, every single government, are running on AWS. And as AWS, we really wanted to support every customer, so we spent the better part of the next decade ticking every single thing off of those lists. And I'm proud to say that many of those large financial companies are customers of ours today. And so, when you're innovating, one of the important things to remember is you really want to start with the customer. You want to ask them what's important to them. But then you don't always just deliver what the customer asks for. You want to invent on their behalf. What we call this at Amazon is starting with the customer and working backwards. Listening to them, understanding what they want, and then work backwards to what's a fantastic product. And that customer focus and working backwards is really part of our AWS DNA. But there is one thing that almost everybody really cares a lot about, from startups to enterprises to governments. And what that is security. Now, when we started AWS, we understood from day one that security was going to have to be our top priority. We knew that you all were trusting us with your data. You're building your business on top of us, and that's a responsibility that we took really seriously. And so for us, we knew that security had to be the foundation of what we built that business on. And so for us, part of what we understood is that security is part of your culture, right? It's something that you can't bolt on after the fact, right? It's not something that you can go launch and then add security. You have to do it from the beginning. And so for us, security matters in every single thing that we do. It matters in how we design our data centers. It matters in how we design our silicon. It matters in how we design our virtualization stack, in our service architectures, and maybe most importantly, in all of our software development practices, where security has to be front and center from the very beginning, from the design phase, to the implementation phase, to the deployment phase, the patching, et cetera. Super important. Everything starts with security, top of mind. And with AWS, security is one of the reasons that so many customers are trusting AWS with their cloud workloads. It's this core foundational layer that all of the rest of our services kind of build on top of. The amount of innovation that we're seeing out there is really incredible out there in the world.
And I don't just mean the innovation that's coming from AWS. I'm really excited about the innovation that we're seeing from customers, from partners, from enterprises, from incredible startups like the ones we heard from today. There has never been a better time to be innovating, and you've never had access to such a rich set of capable tools to help you do it. Please take the opportunity this week to learn. And we see this internally. What we've noticed as we've been building all these applications is that our internal builders have been asking for all sorts of things from our teams that are building models. They want better latency. They want lower cost. They want the ability to do fine-tuning. They want the ability to better orchestrate across their different knowledge bases to be able to ground their data. They want to take lots of automated orchestrated actions, or what people call agentic behavior. They want better image and video. They want a whole bunch of things. And we share that feedback with our model provider partners, and they're very receptive, but they're busy. I mean, you guys want a lot. There's a lot to do. And so it's one of the reasons why we have continued to work on our own frontier models. And those frontier models have made a tremendous amount of progress over the last 4 to 5 months. And we figured if we were finding value out of them, you would probably find value out of them. So I'm excited to share and announce the launch of Amazon Nova, which are our new state-of-the-art foundation models that deliver frontier intelligence and industry-leading price performance. So in this intelligence set of models, there are 4 flavors. The first is micro, which is a text-only model, which means you feed it text and it outputs text. It's laser fast, very cost-effective, and our internal builders are really enjoying it for a lot of their simple tasks. And then we have 3 flavors of multimodal models. And so multimodal models, you can input text or image or video, and you output text. And so each of these are in ascending order of size and intelligence. The micro, light, and pro models are generally available today. The premier model will be available in the Q1 timeframe. So I'm going to share a few benchmarks. I'll just say that we used external published benchmarks whenever we could, and when they weren't available, we did it ourselves. We published the methodology on our website, so you can try and replicate it if you like. So I'll just share some of the benchmarks. So on the micro model, you can see it is a very competitive model. If you look at the raw numbers relative to the leading models in this class, Llama and Google's Gemini, on the raw numbers, it benchmarks better on all the variables versus Llama and 12 of 13 versus Gemini. But if you do statistical significance testing, which we did, we just took all the numbers that were overlapping in the 95% confidence interval, and we called those equal. So if you look at that way, which I will moving forward, you can see that we are equal or better on all the benchmarks compared to Llama and Gemini in this class of models. So you may be asking yourself, how should I think about AWS's model strategy? They have very deep partnerships with a number of model providers. They have some of their own models now. And the way I would tell you to think about it is the way that we always provide you selection in everything we do, which is that we are going to give you the broadest and best functionality you can find anywhere. And what that's going to mean is it's going to mean choice. The reality is that all of you are going to use different models for different reasons at different times, which, by the way, is the way the real world works. Human beings don't go to one human being for expertise in every single area. You have different human beings who are great at different things. You're going to sometimes be optimizing for coding, sometimes for math, sometimes for integration with RAG, sometimes for agentic needs, sometimes for lower latency, sometimes for cost, most of the time for some combination of these. And at AWS, we are going to give you the very best combination of all of these, as we always do. And we think we've added some pretty interesting models to the mix today, but the great thing is that all of these models are available for you in Bedrock, and you can use them in whatever combination you want, and you can experiment, and you can change over time,
And we will give you that selection and that choice today as well as in the future. พาร์ทถัดมาครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องกลยุทธ์หลักของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะครับการเปิดตัว Nova แล้วก็การเน้น AI เชิงปฏิบัติสะท้อนให้เห็นนะครับว่า AWS ต้องการจะเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี Gen AI เนื่องจากมันเป็นอุตสาหกรรมในอนาคตนะครับแล้วก็ต้องการ Solution AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วก็คือความสัมพันธ์กับลูกค้าที่ดีขึ้นการสร้างชิปผนวกกับเครื่องมือ Gen AI ที่ทรงพลังแล้วก็เชื่อมต่อกับโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ระดับโลกก็จะได้เปรียบนะครับมากๆในมุมมองของเขาเรื่องของความปลอดภัยและความยืดหยุ่นที่เหนือกว่าคู่แข่งซึ่งตรงนี้ AWS บอกชัดเจนว่าจุดแข็งด้าน Security แล้วก็ใช้ AI มายกระดับความปลอดภัยจะทำให้สามารถสร้าง Solution AI แบบครบวงจรตั้งแต่ต้นจนจบทำให้การทำงานให้ลูกค้านั้นง่ายขึ้นแล้วก็เขาเป็นคนควบคุม Ecosystem ทั้งหมดนอกจากนี้การผนวก AI และโครงสร้างพื้นฐานครับยังบ่งบอกถึงกลยุทธ์ในการลดการพึ่งพาผู้ให้บริการภายนอกครับเช่น NVIDIA ในด้านทรัพยากร GPU ซึ่งอาจจะช่วยเพิ่มความได้เปรียบทางการแข่งขันในตลาดคลาวด์ก็คือเขาจะพยายามพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดเพราะเขาใหญ่เนาะเขาก็เลยทำ Ecosystem ของตัวเองเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณฟิล เลบรุนครับท่านเป็น Director Enterprise Strategy เขาบอกว่าสำหรับ Amazon ความปลอดภัยคือหน้าที่อันดับหนึ่งทุกอย่างจะถูกปรับลำดับความสำคัญใหม่เพื่อให้มั่นใจว่าระบบนั้นมีความปลอดภัยโดย Amazon มีมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยใบรับรองมากถึง230รายการซึ่งน่าจะเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในโลกด้านความปลอดภัยครับ Security is job number one in Amazon, and that's always been true. I mean, we'll drop anything as a priority in terms of making sure systems are secure. We've got, I can't remember the number, is it 230 certifications or most number of certifications around security around the world for the cloud. We're providing customers with choice. So how they want to encrypt their data. We announced a few years ago Nitro. So investments to make sure that we provide the assurance that companies are truly secure. The reason it's job number one is actors are getting, state and non-state actors around security are getting more and more sophisticated. So every service we announce, security is baked into it. So with automated reasoning, for instance, and security is very broad. So automated reasoning, it's important we're providing answers which are credible from large language models. No one else has done this. So the ability to mathematically prove that an output from a large language model. And that's why, we always start reinvent with Peter DeSantis, and he always goes, what I love about Peter's sessions is he goes really deep into what we're doing at a ridiculous level of detail, a really deep level of detail from the chipset all the way through to the services and applications. And also helping customers understand what's the, how do they approach security in their organizations too. Look at this. So firstly, it is such a unique opportunity. I've never seen so much demand from boards to learn about technology. And last stats I saw is technology is the number 2 priority for boards around the world. It didn't even feature before, it's just about cyber risk. So, and we know just having one more board member who's interested and versed in technology doubles your opportunity to use technology as a strategic asset. So I think it's great they're asking the question, but you also go through this cycle, AI is the answer. No, it's not the answer to everything. And now I think we're in that period now where people are saying, okay, where is it sensible to apply AI? We go back to first principles here, which is what's your business strategy? What are you trying to achieve? How does technology, including generative AI, support that? So I'm not a great believer in having a business strategy and then someone develops an AI strategy and then you try and figure out how these come together. But it's really about helping leaders understand how technology can support that business strategy in the first place. You asked a question about the maturity across the world. I don't see any patterns
when we were in Singapore, for instance, it was the reception around technology was it's a very technology sophisticated country where even the senior leadership of the country are talking about technology, not in superficial terms, but in a meaningful way. That's really, you don't see that in many countries. You're starting to see it more and more with, obviously AI being top of the agenda. We're seeing more government ministers around the world start to understand they need to understand this. I think there was a stat years ago that said the top 10% of businesses who were transforming successfully, who became the most agile, became the most customer-centric, were actually taking 80% of the newly generated digital revenues. And I think the same is true. It's about those businesses that continue to understand what their customers want and applying the technology sensibly. They're the ones that are succeeding. And I think that's fairly universal around the world. พูดถึงความปลอดภัยจริงๆมีตัวอย่างอุตสาหกรรมหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับด้านนี้ถ้าข้อมูลรั่วไหลเป็นเรื่องครับนั่นก็คืออุตสาหกรรมการแพทย์ครับเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์ดรโรแลนด์อิลลิงครับท่านเป็น Chief Medical Officer and Director of International Government Health for Amazon Web Services นั่นเองจะมาพูดนะครับว่า Moderna เขาใช้แพลตฟอร์ม AWS ในการพัฒนาวัคซีนโดยเฉพาะในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา AWS ช่วยในการเก็บรักษาข้อมูล Genomics และเขายังพูดถึงโอกาสของประเทศไทยว่าเราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ในด้านการแพทย์ได้อย่างไรครับI think that we're seeing the biotech industry in general is very fast to adopt new technology. They're very innovative and healthcare generally is more conservative, especially doctors. I'm a doctor. I'm very conservative. And so, but generally we see healthcare systems, we are at an inflection point in healthcare. So we now see around the world healthcare data being hosted in the cloud and AI being used in healthcare data more and more in clinical production. So we see applications today in production using generative AI. Pieces technology for bringing together clinical summaries. DeepScribe, which is an application which does ambient listening. And so that can take conversations between doctors and patients and can put it into a medical record and into a note. So these are tools which are available today and you can use. And so even though healthcare is conservative, it is already in the cloud and using this technology. It is just differently adopted in different countries depending on the regulatory frameworks available. But we're seeing it now. Biopharma is way out in front. They are building their own applications. They're very advanced in their use of artificial intelligence and machine learning. They're using this to gather large amounts of data. Drug discovery is all being led that front end. So another example is Moderna. So during the pandemic, Moderna built out their drug discovery platform on AWS. And they were able, when they were given the COVID genome, normally it would take months after being given a genome to develop a candidate for a vaccination. They developed their putative vaccine candidate within 48 hours. So that's the kind of speed that you can shorten the drug's delivery and cycle time massively. And it's also a massive saving in terms of cost and in terms of the carbon footprint as well of the whole process. So again, Pfizer estimated that they're going to save between $750 million and $1 billion by the use of generative AI in terms of drug discovery, because it's an incredibly expensive process. In the future, generative AI will affect every part of the patient journey, from staying healthy to diagnosis to going into hospital and having treatments, care pathways and therapy, and then discharge and follow-up. I think there will be an ability for generative AI to impact in each area and improve the process flow all the way along. And we're seeing this happening today. Sure, so we have 3 layers of the generative AI stack, as we call it. The foundational layer is really about, it's the machine learning experts that want to build foundation models.
And we're building our own custom silicon with security features built into it. So again, there is a concern about security of data. So we're actually building out our own chips, Inferentia and Trainium, and they are using the Nitro system, which has encryption embedded into the silicon itself. And we have SageMaker, which is our machine learning foundation model platform, SageMaker Jumpstart. And so we're seeing a lot of activity. So for instance, GE is building out their foundation models for MRI using SageMaker Jumpstart. And we're also having partnerships with NVIDIA, so bringing the best chips to the highest performing chips from NVIDIA to do that. That's the bottom layer. The middle layer of the stack is Bedrock. So there's a lot of conversation around AWS or Amazon Bedrock. So again, this is a service which will enable access to foundation models. And so we're seeing more and more healthcare-specific foundation models being built. And so these are multimodal foundation models for medical imaging and for genomics and for text data. And so what we will see is that you'll be able to access these models through Bedrock in the future. Now, as you mentioned, there are some questions about hallucination and giving answers that are inappropriate. And so within Bedrock, we have things such as guardrails for Bedrock, which actually allow users to define the parameters of the answers to make sure that they are culturally appropriate. And also, going back to SageMaker, within SageMaker, there's actually a function within SageMaker called SageMaker Clarify, and that actually looks at model formation. So it looks at the data that you use to build a model, and then it will look at the model that you're then using that model on, so the data inferencing, and looking at the difference. And so if you build a model for one data type, but you're actually using it for a different data type, it will show that you're actually using it for different purposes. So again, that looks for bias, essentially. And then that secure customization, so going back to Bedrock, this middle layer, secure customization is critical, because what you don't want to do is to give healthcare-related data to the model you're using, and then that data to be taken, and you lose the data. So what Bedrock does is it allows you to build secure customization. You take the outputs from it, then at the end of the experiment, it disappears. So your data is not retained by the model. So these are some of the things that we're building into Bedrock to address the concerns that customers have. And again, this is to democratize access to foundation models in the future. Our strategy comes from our customers. So 90% of what we build comes from customer questions saying, how do we solve this problem, and working with them. And so we see there's a huge trend at the moment for artificial intelligence and generative AI, but that is built upon a foundation of security and availability, making sure that the medical information is available when you need it, at the time you need it, only accessible by the right people. And so the security aspect of hosting healthcare data in the cloud is really important. And at AWS, we do not want to access data from patients. We want to make sure that the people who are responsible, the health systems and the governments who have the healthcare data, have the best tools available to prevent data being seen by people who shouldn't see it. We found that more healthcare customers were asking us specific questions about how to manage healthcare data. And so we have been looking around healthcare data types. So with healthcare data, we have text data. So how you bring together text data that's electronic or handwritten, and how do you extract meaning from it, for medical meaning. We have imaging data, so medical imaging both for radiology and for pathology, and how we can bring that data in, store it, and stream it.
and then also genomic data. So again, we are very lucky to work with some of the world's largest biobanks. So UK Biobank, Genomics England, National Genomics Institute of Singapore, National Genomics Institute of Hong Kong, Melbourne Institute of Genomics. We have many large national level data sets. And so these questions were being asked of us, and we found that there are recurring challenges in handling this data type. So if we have a technology company that wants to build a platform to look after genetic data, they all have to bring in genomic data, store it, and stream it. And so we have built specific services. These aren't solutions, these aren't end-to-end solutions, they're managed packets of code that can do certain tasks that every organization that wants to handle genetic information really needs. So it's a foundational piece. So we're working with genomic companies like Illumina and DNA Nexus, and they are incorporating these services for genomics into their next generation of solutions. And the interesting thing is that it was a not completely new thing. So it was almost as if there was an evolutionary branch 500 million years ago that has created this new model, this new molecule for green fluorescent protein. Because most green fluorescent proteins in nature are built the same way. But this had around 50 to 60% of the DNA, but it was very, very different to anything found in nature. And so this is a really exciting area of technology, and with biotech in particular, where we think both on the drug discovery side, but also the processing information, it'll have a massive impact. And so for your, in particular in Thailand, we're working with Dr. Raska, the telehealth agency. On AWS, they've built out a platform. They've got over 700 doctors, 30 specialties. It's hosted within AWS today. It's integrated with hospital systems, insurers, and pharmacies. And they have over 400,000 active patients on the platform today, and have seen over 100,000 patients over the last 3 years for consultation. And they are now integrating AI and machine learning into their processes. We actually had a visit from the Thai Ministry of Health to AWS. They came over to DC 1 month ago with the Department of Trade and Innovation Exchange. And so we were very happy to host the Thai delegation, and I think the Deputy Secretary came across to talk specifically about AI and machine learning in the cloud. And so we're very happy to host them. และสุดท้ายต้องกลับมาที่ประเทศไทยครับ เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์2ท่านนะครับ ก็คือคุณวสันต์ธีรพัฒน์พงศ์นะครับเป็น MD ของอาเซียนเราจะมาพูดเลยว่าโอกาสของประเทศไทยโดยเฉพาะ SME ที่จะเข้าสู่เรื่องของการ Digital Transformation เป็นเรื่องของ Cloud และ AI เป็นอย่างไรรวมไปถึงแผนการลงทุนของ AWS ในประเทศไทยด้วยครับ ถ้าพูดถึงตัวปรัชญาของ AWS ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วที่เราว่าเราตั้งใจจะทำเรื่องของบริการของ Cloud เนี่ยให้สามารถเข้าถึงได้จากทุกๆองค์กรก็ใช้คำว่าเป็นการ democratize IT นะตอนนั้นอันนี้ก็เป็นอันที่เราก็เริ่มจากอย่างบริษัทที่เป็น startup แล้วก็มา enterprise แล้วเราก็เชื่อว่าอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยตอบโจทย์ของตัว SME ได้ด้วยเพราะว่าหลายอย่างที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมือใหม่ๆที่เกิดขึ้น AI ก็ดีเนี่ยถ้าสมัยก่อนเรานึกภาพอยู่ว่าคนจะต้องใช้ AI ต้องไปลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์ต้องไปซื้อตัว GPU เองซึ่งแบบต้นทุนมันอาจจะเป็นหลักถ้าไม่หลายก็ต้องหลายแสนนะไม่มีโอกาสแตะถึงเลยนะครับแต่พอด้วยความที่มันเป็นการเป็นบริการเป็นเซอร์วิสปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายทำให้ค่าใช้จ่ายเป็นลักษณะเป็น on demand จริงๆอันนี้คือประโยชน์ของ Cloud เพราะ SMB เองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ของบริการต่างๆได้เท่าเทียมกันกับองค์กรขนาดใหญ่ได้เลยเราก็มองว่าถ้าเรื่องของตัวราคาที่เข้าถึงได้นะครับส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้คือเรื่องของตัวช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยเพราะว่าพอเราพูดถึงองค์กรที่ SME ในไทยน่าจะมีประมาณ 3-4 ล้านรายเนี่ยเราคงเข้าได้ถึงไม่หมดในแง่ของการที่จะไปให้คำแนะนำอะไรเขาเพราะเราก็เลย
ตั้งใจว่าในเรื่องของการต้องขยายช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่า Channel Partner เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราก็พยายามที่จะขยายตรงส่วนนั้นมาตลอดนะครับก็เป็นไปตามที่เราได้ประกาศไปว่าเราจะลงทุนในไทยตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2022 นะครับแล้วก็ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เราก็ตอบย้ำครับว่าแผนการดำเนินงานตรงนี้เป็นไปตามแผนเราพร้อมที่จะให้บริการเนี่ยต้นปีหน้าครับอย่างช้านะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องบอกว่าติดตามรับฟังข่าวจริงๆผมเชื่อว่าเราน่าจะใกล้เข้าโค้งสุดท้ายของการที่บริการที่เราจะให้บริการต้องให้บริการแล้วเพราะว่าเราเชื่อว่าอันนี้เรามองถึงระยะยาวนะครับเพราะว่าเราพูดถึงการลงทุน190,000 ล้านบาทภายในเวลา15 ปีว่าหลักๆเนี่ยเรามองเรื่องของการที่ว่าประเทศสามารถที่จะผลักดันให้เรื่องของการใช้งานทั้งในส่วนภาครัฐเองแล้วก็ภาคเอกชนเองเนี่ยเติบโตได้เร็วมากน้อยแค่ไหนซึ่งแน่นอนว่าถ้าเติบโตได้เร็วเรื่องของการลงทุนเนี่ยจะตามมาแน่ๆมันก็ต้องฝากไว้ว่าภาครัฐเองแล้วก็ภาคของเอกชนเองเนี่ยก็ต้องช่วยกันในเรื่องของการที่จะเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการที่จะสร้างสภาพประเทศครับแล้วก็ถ้ามันเติบโตมาเนี่ยผมเชื่อว่าแน่นอนไม่มีมันต้องหลั่งมาแน่นอนบ้างนี่คือทั้งหมดนะครับของรีพอร์ตที่เป็น Exclusive มากๆนะครับรายงานตรงเลยมาจากลาสเวกัสนะครับจะเห็นได้ว่านี่คือตัวอย่างของผู้นำในอุตสาหกรรมของโลกเรื่องของ Cloud Computing เขากำลังจะมุ่งหน้าเอา Gen AI เข้ามาแต่ว่าพยายามจะเน้นกลยุทธ์เรื่องของความปลอดภัยพยายามบอกนะครับว่าตัวเขาเองนั้นมี Cyber Security ที่เป็นฟีเจอร์หลักนี่คือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ต่อไปหลังจากนี้นะครับว่าแต่ละผู้เล่นในตลาดกำลังจะมุ่งหน้าแล้วก็ใช้กลยุทธ์ของตัวเองในการสร้างความแตกต่างสวัสดีครับซิลิคอนแวลลีย์จุดเริ่มต้นของสตาร์ทอัพพลิกโลกศูนย์กลางนวัตกรรมสุดล้ำต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์และอนาคตของเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกรถยนต์ไร้คนขับ AI ร่วมสำรวจเส้นทางแห่งนวัตกรรมและบทเรียนจากบริษัทและสถาบันชั้นนำระดับโลกทำไมนวัตกรรมจึงเกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้ซีรีส์พิเศษของรายการ The Secret Sauce Silicon Valley หุบเขาเทคโนโลยีปฏิวัติโลกมาในงานเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกว่าเหมือนมางานเทคผมไปงานเทคคอนเฟอเรนซ์มาหลายงานนะครับต้องบอกว่างานนี้เนี่ย crazy ที่สุดงานคือมันบ้ามันสนุกผมว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ของคุณมาร์ค เบนออฟนี่แหละก็คือเป็นคนที่บันเทิง All right, good morning everybody. No, I said good morning everybody. Iconic speaker มีเจนเซ่นหวงเนี่ยผมก็ได้ฟังเจนเซ่นหวงพรุ่งนี้มี CEO ของ AMD มาอีกอันนึงก็คือจะเป็นสปีกเกอร์แบบที่ไม่ใช่เทคมีแมทธิว แมคคอนเฮย์มีโยชิกิด้วยแต่ว่า vibe ของมันเนี่ยมันเท่แล้วมันก็ค่อนข้างจะออกนอกกรอบมากกว่านะครับตั้งแต่เรื่องของมีมัสคอตมากมายที่อยู่ในงานการจัดงานบนสนามหญ้าที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ในงานนี้เขาปิดเมืองซานฟรานซิสโกเลยก็คือตรงดาวน์ทาวน์กลางเมืองเลยปิดหลายบล็อกเลยเขาจัดงานเหมือนกับเราเข้าไปในอุทยานแห่งชาติเขาใช้คำว่า national park เลยคือมันมีความเป็นป่าทีมงานของเขาก็ใส่ชุดแบบ outdoor นะครับแล้วก็เขาก็เรียกเหมือนกับเป็นชนเผ่าเล็กๆนะเขานิดนึงก็คือเขาเรียกว่า trailblazer trailblazer คือคนผู้ถางทางเหมือนกับเป็น innovator เป็น pioneer นี่คือ spirit ของงานของเขาซึ่งเป็น culture ขององค์กรของเขานะThe next generation of applications and the next generation of platforms is possible with cloud computing.
รู้ไหมครับว่าทำไมโลโก้ Salesforce ถึงต้องเป็นรูปเมฆครับใช่แล้วครับมันมาจากคำว่า cloud นั่นแหละครับแต่ว่าความน่าสนใจก็คือซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่เป็น CRM หรือว่า Customer Relationship Management Salesforce ไม่ใช่เจ้าแรกนะครับมีเจ้าอื่นๆแต่ Salesforce ถือได้ว่าเป็นบริษัทซอฟต์แวร์เจ้าแรกที่เป็น Cloud Base แบบเต็มตัวก็คือแทนที่ลูกค้าเนี่ยจะซื้อเป็นซอฟต์แวร์แล้วไปติดตั้งเองเหมือนเจ้าอื่นๆในช่วงปี 2000 นั่นแหละครับเป็นช่วงที่ก่อตั้งเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขานำระบบคลาวด์เข้ามาแล้วก็เป็น Subscription Model ถึงขั้นมีแคมเปญเลยนะคือคุณมาร์ค เวนิออฟผู้ก่อตั้งเนี่ยจ้างคนให้ไปประท้วงหน้าตึกคู่แข่งแล้วก็เขียนป้ายว่า the end of software ก็คือมันจบแล้วยุคของซอฟต์แวร์มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วต้องขึ้นคลาวด์ให้หมดโอ้เป็นข่าวใหญ่โตนะครับแต่ว่านั่นก็เป็นจุดที่ทำให้บริษัทของเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็มางาน Dreamforce 2024 นะครับ Dreamforce 2024 ก็คืองานของ Salesforce จัดขึ้นทุกปีที่ซานฟรานซิสโกนะครับถามว่าเป็นงานใหญ่ไหมก็คนประมาณ 50,000 คน Salesforce คือใครเอางี้ก่อน Salesforce คือบริษัทที่ทำเรื่องของ CRM Platform นะครับที่อยู่บนคลาวด์คือ CRM ก็คือ Customer Relationship Management เวลาเราคุยกันเนี่ยจะเป็นบริษัททำรีเทลจะเป็น Banking Industry จะเป็นบริษัททำชิปปิ้งทุกๆบริษัทเนี่ยจะต้องมีลูกค้าแล้วเขาก็ต้องมีการทำ CRM ก็คือได้ข้อมูลลูกค้ามาแล้วก็มีการคุยกับลูกค้ารักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าเข้าใจอินไซต์ของลูกค้าหรือว่าเรื่องของเซลล์นะเซลล์ที่เราวิ่งไปหาลูกค้าหรือเรื่องของ Customer Service นะครับไปจนถึงเรื่องของ Commerce ที่เป็น E-commerce ต่างๆ Call Center ที่โทรหาพวกเรา Your core values are still alive and well. Trust, customer success, innovation, equality, sustainability. คือทุกๆเรื่องเหล่านี้บริษัทที่ไม่ใหญ่มากก็จะทำกันเองทำระบบเซลล์เองทำระบบ Customer Service เองทำระบบ Customer Relationship Management เองแต่ลองคิดภาพว่าถ้าคุณมีลูกค้าเยอะๆแล้วองค์กรคุณใหญ่มากขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องการระบบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วงที่เขาทำในประมาณปี 2000 เนี่ยต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์มากในตอนนั้นนะครับแล้วก็ไต่เต้าระดับขึ้นมาเพราะเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์บริษัทก็บูมโตขึ้นมาซึ่งนั่นเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เขาเนี่ยเริ่มที่จะทำอีเวนต์อันนี้ก็คือตัว Dreamforce นั่นเอง Well, starting now, we're also your agent force. ปีนี้น่าสนใจเพราะอะไรทุกท่านผมพูดคุยเรื่อง AI กันมาตลอด2ปีที่ผ่านมาแต่ครั้งนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามัน real impact เขาบอกว่า AI เนี่ยมันมีหลายเฟสถ้าเรานับเฟสแรกก็คือเรียกว่า predictive คือการคำนวณหรือว่าคาดเดาว่าลูกค้าน่าจะต้องการอะไรต่อไปเฟสที่2ซึ่งเรากำลังอยู่แหละเอาจริงๆแล้วก็คือเฟสที่เรียกว่า co-pilot ซึ่งคำนี้เป็นเทอมที่ Microsoft ใช้เยอะมาก Co-pilots. They were spilling data all over our customers' floors. And we're like, that is no good for our customers. That's not the kind of businesses we run. แต่มาร์ค เวนิออฟเนี่ย CEO แล้วก็ founder ของ Salesforce กำลังพยายามจะบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้มันเข้าสู่เฟสที่3และนั่นคือธีมของงานในปีนี้ก็คือ Agent Force เขาบอกว่าปีนี้เป็นเฟสใหม่ของ AI Agent คืออะไรคือ Autonomous AI Agent หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้อง DIY แต่เราแค่ build AI ของเราขึ้นมาเป็น Agent ก็คือเป็นผู้ช่วยผมคนหนึ่งและ Agent เนี้ยสามารถที่จะไปคุยกับลูกค้าคุณได้สามารถเป็น customer service ได้เป็นเหมือนผู้ช่วยเราอย่างแท้จริงอันนี้เป็นธีมในปีนี้ทำให้ธีมปีนี้มันตื่นเต้นมาก This is the third wave of AI. This is the third wave of AI. It's agents. ในปี 2025 เทคโนโลยี AI กำลังวิวัฒนาการเข้าสู่ยุคที่ 3 นะครับซึ่งเราเรียกว่า Agent AI มันคือเป็นการรวมเอาความสามารถที่ช่วยให้ระบบ AI นั้นทำงานได้อย่างอิสระแล้วก็ตัดสินใจเองได้โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ในทุกขั้นตอนแนวคิดหลักของยุคนี้ก็คือให้ AI นั้นรับรู้วิเคราะห์
วางแผนลงมือปฏิบัติภารกิจในแบบอัตโนมัติหรือบางครั้งก็ตัดสินใจแทนมนุษย์ได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในงานที่ซ้ำซากและงานเชิงกลยุทธ์ในหลากหลายภาคธุรกิจครับในปัจจุบันเราเห็น Big Tech ต่างๆได้เปิดตัว AI เวอร์ชันนี้นะครับที่ว่า AI Agent หรือ Agentic AI เนี่ยของตัวเองอย่างต่อเนื่องเช่น Google ครับมีการเปิดตัว AI Agent Gemini 2.0 Microsoft ก็มีพัฒนา Agent ที่สามารถดำเนินงานและตัดสินใจแทนได้ OpenAI ครับก็มีพัฒนาตัวที่ชื่อว่า Operator หรือว่า DeepSeek เองครับล่าสุดเลยครับเป็นโมเดล AI จากประเทศจีนก็มีความสามารถในการให้เหตุผลและก็แสดงกระบวนการคิดในรูปแบบของ AI Agent นั่นเองนะครับส่วนในงาน Dreamforce นะครับ 2024 ที่ผ่านมาครับ Salesforce ก็ได้เปิดตัว AI Agent ของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ว่ากันว่าจริงๆแล้วเป็นคนแรกๆในอุตสาหกรรมด้วยซ้ำนะครับที่เปิดตัวอย่างตรงไปตรงมาที่สุดเพราะว่าเขาใช้ชื่อว่า Agent Force โดย Salesforce นั้นวางตำแหน่ง AI Agent ของตนเองว่าเป็น Enterprise AI ซึ่งเน้นการใช้งานในระดับองค์กรเพราะว่าเขาเป็น CRM ยักษ์ใหญ่ที่สุดของโลกผมจะพาทุกคนไปดู use case จริงครับของ Agent Force ครับว่าเมื่อ AI กลายเป็น Agent และโดยเฉพาะในวงการเรื่องของ Marketing เรื่องของ CRM เนี่ยหน้าตาของมันจะเป็นอย่างไรครับ AI Agent is going into that third wave of AI. At this event, everyone is talking about AI agents. So please tell us why we should be excited about AI agents. A couple of years ago, we started into generative AI. This is the third wave. So this is taking all of those elements and putting them together to be able to create autonomous agents. And what we mean by that is agents that are able to work independently of humans, but together with humans. So it's about having an agent that can take on certain human tasks autonomously, but with the right guardrails in place, the right scope on what they do, and then have the ability to seamlessly hand over and work hand in hand with humans through the value chain. And as Mark said in the keynote yesterday, this is what AI is meant to be. You know, co-pilots were there, you know, they had some value, but when we looked at how customers were using co-pilots, it was difficult to get the value out of them because co-pilots weren't really there to take action, and they weren't really able to work autonomously. You know, Salesforce is a platform, and that platform includes things like MuleSoft for our integration, Tableau for analytics, Slack as our front-end productivity and collaboration tool. You know, got Flows for automation, and of course, sales, service, marketing, commerce, all of the other clouds that we have. When you look at all of this platform and you start putting agents on top of it, you realize that only Salesforce can do this because only we have access to all of that platform. And of course, all of that data being powered by Data Cloud. Right. So to me, it was the accumulation of many years of work. I could see the value of Data Cloud. I could see how the generative AI stuff that we built, the prompts come together. I could see the value of Flow, how MuleSoft fits in, how Slack fits in. So it was almost like the jigsaw pieces that we've been building over the years have suddenly come together, and you can see the picture of what the jigsaw is. Oh wow! Welcome to Agent Force, to what AI was meant to be. และนี่ก็คืองาน Dreamforce 2024 นะครับงาน Tech Conference ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกจัดขึ้นที่ดาวน์ทาวน์ของซานฟรานซิสโกสโลแกนข้อสำคัญก็คือ Humans with Agents สามารถที่จะ drive Customer Success Together มนุษย์กับเอเจนต์หรือหุ่นยนต์จะร่วมกันผลักดันให้ลูกค้านั้นประสบความสำเร็จมี Headline Speaker น่าสนใจและกิจกรรมที่ว้าวมากๆและที่สำคัญที่สุดมันเหมือนเราเดินเข้าไปในอุทยานแห่งชาติเดินเข้าไปในป่าเลยครับไปครับเดินป่ากันถ้าเกิดหิวข้าวตอนเช้าถ้ามาที่งาน Dreamforce คุณก็จะมีอาหารเตรียมไว้แบบนี้นะ น่าจะเป็นเวทีที่เท่ที่สุดในงานครับเพราะว่าคนที่มาพูดคือ Will I Am จาก Black Eyed Peas นั่นเองมาพูดเรื่องธุรกิจของเขาและความสนใจของเขาในเรื่อง AI แล้วก็ AI ตัวใหม่ของเขาที่ชื่อว่า Radio นะครับซึ่งน่าสนใจก็คือเอา ChatGPT หรือ Generative AI มา disrupt วงการวิทยุเมื่อกี้ได้ฟังโอ้คูลมากเลยผมว่าเป็น AI ที่เท่ที่สุดเสียงมันเหมือน DJ อ่ะแล้วก็มีการเปิดเพลงได้ด้วย
ผมว่านี่แหละคืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เป็นจินตนาการของคนที่เขาอยากเห็น AI ในรูปแบบใหม่ๆอย่าง Will I Am Yo, fam, that's a real important question. When it comes to why Trump keeps flipping up คือถ้าใครไม่อยากเข้าไปในห้อง Keynote ก็มาดูตรงนี้ได้เนี่ยชิลมากเหมือนนั่งริมหาดอันนี้เวทีพูดเรื่อง Data Cloud อยู่นะครับเดี๋ยวว่าจะมานั่งกินแถวนี้แหละชิลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่อั้น This includes the customer review, the menu options. นอกนั้นก็จะเป็นบริเวณบูธหรือว่าบริเวณของสำนักข่าวนะครับที่เขามาถ่ายทำรายการตรงนี้ก็จะมีพูดเรื่องเซลล์ เซอร์วิส คอมเมอร์ส มาร์เก็ตติ้ง Data Cloud ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ CRM นะครับแต่ว่าเอา AI สวมเข้าไปหรือว่า Agent Force บูธตัวนี้ก็จะโชว์นะครับว่าเจ้า Agent Force หรือว่า iStyle ที่เป็น AI เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแต่ละอุตสาหกรรมอย่างไรเพราะว่าแต่ละอุตสาหกรรมจะมี use case ที่ไม่เหมือนกันก็จะมีตั้งแต่ retail นะครับ consumer good เป็นเรื่องของ financial services หรือ media ของผมก็มีแล้วก็มีอีกหลากหลายอุตสาหกรรมที่เขาจะโชว์ให้เราเห็นว่าของจริงมันเป็นยังไงผมอยู่ตรงโซนของ Sales นะครับก็คือเอา AI หรือ Agent Force เนี่ยมาช่วยทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นโอ้โหผมว่าน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็มันมีกิมมิคตรงนี้ก็เหมือนเล่นขับเรือแล้วก็ไปตามเกาะต่างๆเขาก็จะโชว์ 7 use case ที่เป็น practical use case เลยที่ AI สามารถมาช่วยยกระดับเรื่องของเซลล์ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณประชุมกับลูกค้าแล้วคุณขี้เกียจไปทำ minute meeting ว่าสรุปเขาพูดอะไรโอกาสในการปิดการขายในอนาคตคืออะไรเจ้า AI เนี่ยมันก็จะไปฝังอยู่เลยนะครับในวิดีโอมีตติ้งของคุณไม่ว่าจะเป็น Google Meet ไม่ว่าจะเป็น Zoom Cisco อะไรแล้วก็สรุปมาให้อย่างนี้เป็นต้นก็ไม่ต้องมานั่งสรุปเองเนาะหรืออีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือสามารถที่จะให้เซลล์เนี่ยที่เป็น AI เนี่ยส่งอีเมลหาลูกค้าของเราได้24ชั่วโมง7วันต่อสัปดาห์เพราะมันไม่หยุดแล้วมันก็ช่วย draft อีเมลได้แต่ว่าอีเมลนั้นจะ draft จากการที่เรา build AI ไว้ก่อนมันจะเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือเราจะแบ่งหน้าที่ของเขาทำ job description ของ agent เนี่ยให้เรียบร้อยแล้วเวลาส่งไปในอีเมลจะเขียนด้านล่างเสมอนะครับว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการส่งอีเมลมาจากเอเจนต์ของคุณเคนนักคลินเป็นผู้ช่วยเป็น AI ของคุณเคนนะถ้าคุณอยากจะนัดอันนี้ก็บล็อกschedule ใน Google Calendar หรือว่า Meeting แพลตฟอร์มอื่นๆได้ทันทีนี่คือความสะดวกนะครับถ้าเกิดว่า use case นี้เกิดขึ้นจริงผมว่าน่าจะยกระดับเรื่องของการทำให้เซลล์นั้นเพิ่มขึ้นได้โดยใช้ Agent Force หรือว่า AI นั่นเองครับอันนี้ก็จะโชว์ให้ดูนะครับว่าเจ้า Agent Force จะมาเปลี่ยนแปลงโลกของ Retail Industry อย่างไรอันนี้ก็เปรียบเทียบว่าเหมือนเราเป็น Store Manager แล้วก็ใช้ตัว Salesforce ของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็กด generate เวลาที่มีออเดอร์เข้ามามันก็จะขึ้นมาเป็น iStyle Summary ตรงนี้เลยเนี่ยนะครับ one click ก็จะเห็น Summary แล้วก็ Order Recommend Product แบบง่ายมากคือแทนที่จะไปดูเองก็ดูจากอันนี้เลยถ้าสมมติเราเปรียบเทียบ AI ที่เป็น Generative AI ที่มีอยู่ในท้องตลาดปัจจุบันนะครับสมมติผมอยากจะทำ Large Language Model ที่ให้ Business User สามารถถามคำถามได้ว่าลูกค้าคุณมาริสาอย่างเงี้ยครับเรามี potential ที่จะขายของยังไงเขาได้บ้างเรามีวิธีการยังไงในการที่จะปิดดีลเขานะครับGenerative AI ทั่วไปเนี่ยจะไม่รู้จักโปรไฟล์ลูกค้าเขาจะถามว่าคุณมาริสาคือใครนะครับแต่ในมุมของ Salesforce เนี่ยเราเอาตัว AI เนี่ยมา build on top customer 360 นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ตัว enrich data ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้ AI เนี่ยanalyze แล้วก็ perform task ที่มัน personalize จริงๆสำหรับคุณมาริสาได้ผมคิดว่าหลักๆสำคัญนะครับในการ build customer success นะครับก็คือการทำให้ AI เนี่ยมันสามารถทำงานร่วมกับคนได้นะครับถ้าเรามองในมุมของการทำงานของบริษัทจริงๆไม่ว่าจะเป็น marketing เป็น sales หรือเป็น service นะครับใน flow of work ของการทำงานนะครับเราจะต้องมีทั้งข้อมูลลูกค้าข้อมูล engagement นะครับแล้วก็จะต้องมีตัว workflow ต่างๆที่จะให้ business user เนี่ยใช้ทำงานได้นะครับทีนี้เนี่ยในมุมของ AI เนี่ยเราสามารถเอาความสามารถของ AI เนี่ยมา build on top ใน flow of work นะครับในสเต็ปต่างๆในการทำงานของ user ได้ครับ So for Agent Force for sales, there are two kind of broad solutions. One is sales development rep, is looking at this specifically in the large language model. It's figuring out the intent of what the customer is asking for, and it's comparing it against what we call topics. Okay. Right. Topics are
essentially the jobs to be done. Defined. Okay. And once it figures out, I know the intent, I matched up with the right topic, there are a set of instructions in that topic that are natural language things like what it's asking for now, verify an email address, maybe ask for a shipping ID, right? Things like that. But DIY means I'm just putting it all together on my own. But I don't think you can DIY this. ผมว่ามาร์ค เมดิออฟใช้จุดเด่นเดิมที่เขาเคยใช้20 ปีที่แล้วครับคือคำว่า DIY มาร์ค เมดิออฟเนี่ยผมว่าเป็นเซลแมนนะเขาขายของเก่งมากเลย20 ปีที่แล้วเขาสู้กับบริษัทซอฟต์แวร์หนึ่งทำเรื่อง CRM เหมือนกันเขาบอกว่าคุณไม่ควรทำซอฟต์แวร์อีกแล้วหลายคนบอกฮะคืออะไรไม่เข้าใจคืออย่างนี้ครับอย่างที่ผมบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราซื้อซอฟต์แวร์เรื่องของ CRM มาสมมตินะครับเราซื้อเป็นครั้งแล้วเราก็ต้องมา build เองทำเองทั้งหมดแต่มาร์ค เมดิออฟบอกว่ามันเป็น the end of software era ในยุคปี 2000 นะเขาพูดอย่างนี้แล้วให้คนไปประท้วงหน้าบริษัทคู่แข่งเขาด้วยนะเขาชอบทำอะไรแบบแปลกๆอ่ะวันนี้เขากำลังจะไปอีกเฟสนึงเพราะวันนั้นเขาสามารถ build ให้คนใช้คลาวด์ได้หมดแล้วทุกวันนี้คนที่ใช้ CRM ของเขาไม่จำเป็นต้องซื้อซอฟต์แวร์แต่ใช้ subscription model ก็คือใช้คลาวด์ของเขาหมดเลยใช้เรื่องของSales Cloud ใช้เรื่องของ Data Cloud นะครับหลายอย่างมากมายวันนี้กำลังไปอีกสเต็ปหนึ่งเขากำลังจะบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำ AI ด้วยตัวเองคือ DIY นี่คือความฉลาดของการเลือกใช้คำของเขาแล้วทั้งงานคุณจะเห็นป้าย DIY เหมือนป้ายห้ามสูบบุหรี่เลยมีเขียน DIY แล้วก็เขียนป้ายห้ามไว้เดี๋ยวผมจะโชว์ภาพให้เยอะมากเลยเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าถ้าผมเป็นบริษัทเดอะสแตนดาร์ดคุณเป็นบริษัทที่ทำธนาคารคุณเป็นบริษัทที่ทำเรื่องชิปปิ้งคุณทำโลจิสติกคุณทำเรื่อง manufacturing เขาบอกว่ามันยากมากเลยที่คุณจะ build AI ของตัวเองแล้วคุณต้อง catch up trend ของ AI ให้ทันมากไปกว่านั้นก็คือ AI นั้นมันต้องการคนผู้เชี่ยวชาญเยอะมากเลยคือคุณต้องมี AI expert แต่มาร์ค เมดิออฟเขาพยายามจะบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องคุณไม่ต้อง DIY คุณใช้ของเราเลยจบเลยซึ่งนั่นหมายความว่ารายได้ที่เขาจะได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องจ่ายเงินอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าผมไม่รู้นะแต่นี่คือเขาเรียกว่ากลเม็ดเด็ดพรายของเขาในการขาย Agent Force ตรงนี้ Customer 360 is built in, the metadata and the data are built in, the open ecosystem are built in, and you buy nothing else from anybody to make it work. It just works with accuracy and low hallucination. มาร์ค เมดิออฟบอกว่าเอเจนต์ของเขา AI ของเขาจะเป็น the lowest hallucination คือวันนี้เราคุยกันเยอะว่า AI มันทำผิดได้มันมี fake news เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยมันสามารถที่จะให้ข้อมูลเราที่ไม่ถูกต้อง misinformation ได้มากแต่มาร์ค เมดิออฟบอกว่าข้อมูลเขาถูกต้องที่สุด Also when you ground your AI in good quality data then hallucinations are less of an issue. So for example if I just said went on to an LLM and I just asked a question what is the schedule at Dreamforce? If it doesn't know it, it's just going to make it up. It's just going to tell you, there's a keynote happening this afternoon and John's is presenting tomorrow. The LLM would just hallucinate and make it up. But if when I call that prompt, I actually ground it with data and I take the agenda and I take all of the material on Dreamforce and give that to the LLM, then it won't hallucinate. Then it has the data to be able to give me the correct answer. So a lot of it is about being able to ground your prompt in really good structured and unstructured data so that the LLM has the data itself and doesn't have to make up the hallucination to create the response. ก็มีนักข่าวหลายคนถามว่ามันถูกได้ยังไงนี่คือคำอธิบายของเขานะครับคุณไปตัดสินเอาเองว่าจริงไม่จริง 1. Data มันถูกเทรนมาแล้วเนื่องจากมันเป็น Data ที่เป็นความลับของลูกค้าเราลูกค้าแบงค์ลูกค้าร้านเสื้อผ้าร้านกาแฟลูกค้าโลจิสติกมันเป็นข้อมูลที่ถูกเทรนมาแล้วถ้าเราใส่ข้อมูลมันถูกนะครับทุก transaction ที่เราสั่งซื้อสินค้ากับเขาคุณสั่ง Nike คุณสั่ง Adidas กับ Shop เนี่ย Nike มีข้อมูลคุณอยู่แล้วข้อมูลนี้ถามว่าเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตมีไหมไม่มีทางถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลที่อย่างน้อยมันกรองมาแล้วว่าน่าเชื่อถือเพราะคุณไม่สามารถให้ข้อมูลผิดกับลูกค้าคุณได้แน่นอนคุณต้องกรอกให้ถูก 2. สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันมีสิ่งที่เรียกว่า unstructured data ที่ยังไม่ถูกเอามา structure ที่ดีมากพออันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบของทาง Salesforce เพราะว่าเขาไป acquire แอปพลิเคชันหนึ่งที่เป็น messaging app นะครับอย่าง Slack อย่างนี้เป็นต้นเอาข้อมูลที่คุยกันใน Slack มาทำเป็นข้อมูลก็ยังได้หรือเราเอา PDF ไฟล์เราใส่เข้าไป Research เราใส่เข้าไปเอา Sales Pack ของเราใส่เข้าไปเอาแพ็กเกจของเราที่จะขายลูกค้าใส่ลงไป
มันก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกกรอง successful on the help portal. The help site with Agentforce really is the forefront. People want instant gratification today, and so they want an instant answer. เพิ่งจบ Press Panel ไปนะครับโหยาวมากเลยเกือบชั่วโมงหนึ่งมาร์คเบเนออฟก็มายืนอยู่ตรงเวทีข้างหลังผมแล้วก็ผมว่าลึกกว่า Keynote เยอะเพราะว่า Keynote เนี่ยเขาจะพูดในเชิง Product แล้วก็พูดในเชิง Experience แต่ว่าอันนี้มันมีหลายคำถามจากนักข่าวระดับโลกมากมายทั้ง Bloomberg Washington Post ก็ถามลึกหลายประเด็นผมชอบในหลายประเด็นนะครับ How do we know this is a meaningful new step and not just kind of co-pilot rebrands everybody's going to do? Yeah, you don't know. And that is why you need to go and do your work. You need to go down, sit with those customers, look at the code, and get in it and break the hypnosis coming from all the vendors. แล้วก็เขาพูดตรงหลายอย่างเพราะว่ามีคนถามคำถามเกี่ยวกับ Microsoft เยอะเพราะว่าผู้ตามตรงก็ชอบกัด Microsoft นะบอกว่า Microsoft นี่แบบว่าทำอะไรไม่ค่อยเห็นผลจริงจังหรือว่าเปรียบเทียบ Co-pilot ที่เป็นเอเจนต์ของ Microsoft เนี่ยว่าเหมือนเป็นลักษณะคลิปปี้เคยเห็น Microsoft Office ที่มีตัวคลิปไหมครับในอดีตแล้วก็มันใช้ไม่ได้นั่นแหละงานมันไม่ค่อยเวิร์กนะครับ So thank you very much. Are there any questions? Oh Jesus. We think we've had a huge technical breakthrough, as you heard, not just with the Agentforce platform, but also with Atlas, okay? And that we believe that our computer scientists have delivered something that's extraordinary, but it doesn't matter until customers use it and get value from it. It just doesn't matter. It was a very powerful report from Gartner that I hope all of you saw last week, where they said Microsoft Copilot was spilling data all over these customer floors. And I think, it's kind of an amazing thing. Did you see it? And look, that's not what we're about. We're about a trusted layer. We're about doing it in the right way. And I think this is a better model. Let's talk about ASEAN. What does it mean to people in ASEAN region? I think it gives an opportunity within the ASEAN region for companies to level up and to enhance the service and enhance the operation. And this is about humans and agents working together. So it's not about replacing humans with agents. It's about how can humans become more productive when they have agents. So let me take an example. If you are a company that has a lot of sales inquiries, if you have a physical person who is reviewing those inquiries, much of their time is taken up on not so important inquiries that never lead to anywhere, which means they have less time to work on the really good quality opportunities that may convert. What we can do with agents is the agents can do that initial conversation with the customer. When it realizes this is a well-qualified opportunity, then it can seamlessly hand over to a real person who can take it forward. It means that real person has got much more time to focus on that good quality opportunity because they're not spending so much time doing the early triage. ผมนายแพทย์อภิรัตน์ จรูนศรีนะครับ Orthopedic Surgeon แต่ตอนนี้ทำหน้าที่บริหารโรงพยาบาลในเครือของซิกรินจำกัดมหาชนครับเราก็เป็นโรงพยาบาลทั่วไปนะครับที่มีขีดความสามารถในการดูแลรักษาพยาบาลเราเข้าใจเรื่องธรรมชาติของโรคเข้าใจคนไข้อย่างดีแต่วันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะรู้จักผู้รับบริการอยากจะรู้จักครอบครัวเขาเราทำยังไงมันก็เป็นที่ไปที่มาว่าเราจะใช้อะไรเป็นตัวช่วยเราก็พบว่ามีโซลูชันบางโซลูชัน Salesforce เนี่ยเป็นโซลูชันที่เก็บข้อมูลของความต้องการของผู้รับบริการได้ดีแล้วหลังจากนั้นมันทำให้เราสามารถเข้าใจถึงความต้องการและ decision ในการให้บริการก็แม่นยำขึ้นพอมางานในครั้งนี้ Dreamforce 2024 เห็นเรียกว่า innovation ใหม่เรื่องของ AI Agentforce เนี่ยตื่นเต้นแค่ไหนครับแล้วคิดว่าจะเอาไป implement ต่อยังไงครับเคนถามประโยคที่น่าสนใจมากเลยครับคือเราพบว่า AI เนี่ยช่วยในการที่จะทำให้เราสามารถสร้างการบริการใหม่ๆได้แต่จุดสำคัญอยู่นี้ครับเราต้องมี Customer Data Platform ที่เป็นระบบซะก่อนที่เราจะ implement AI ลงไปต้องมีพื้นฐานใช่ครับเมนสำคัญอยู่ตรงนี้เลยการจัด Data Set การจัดข้อมูลที่ถูกต้องจำเป็นต้องเลือกโซลูชันบางโซลูชันการเอา Artificial Intelligence เข้ามาช่วยเนี่ยมันจะช่วยได้ดีขึ้นถ้าระบบ Data Set ของเราทุกอย่างเรียบร้อยนี่ก็เป็นเหตุผลที่
เราเลือกใช้ Data ของ Salesforce ปัจจุบันครับแล้วหลังจากนั้นเราจะได้มั่นใจว่าทุกอย่างมี governance และเป็นข้อมูลที่ถูกต้องอันนี้ทาง medical จะค่อนข้างระมัดระวังเรื่องนี้มากครับเราต้องมั่นคงในเรื่องของ Data แล้วหลังจากนั้นเนี่ย AI ก็เหมือนเราสอนให้ Machine มันเรียนไว้ก่อนก็สามารถช่วยให้เรายกตัวอย่างที่เห็นชัดนะครับเคนเดี๋ยวนี้คนไข้สามารถกรอกแบบสอบถามต่างๆสามารถประเมินได้เลยว่าคุณมีความเสี่ยงในเรื่องนี้ประมาณเท่าไหร่ใช่ครับแล้วพอเข้ามารักษาในโรงพยาบาลกลับไปที่บ้านก็กรอกแบบสอบถามอะไรต่างๆเหมือนเดิมจะมี health score ขึ้นให้ดูเลยว่า improve และยังดีขึ้นไหมแตกต่างจากอดีตสิ้นเชิงเลยครับที่ต้องมานั่งฟังแพทย์อยู่อย่างเดียวก็อยากจะบอกว่าอย่ากลัวกับการใช้งานหรือว่าอยากให้ลองเปิดใจในการที่ลอง try ดูว่าเรียนรู้ว่าการเอา AI ไปใช้ในแต่ละองค์กรนะคะสามารถลองใช้ในบางส่วนของหน่วยงานก่อนก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของหน่วยงานขายหรือว่าหน่วยงาน contact center หรือแม้กระทั่งทางทีม marketing ในการช่วยทำแคมเปญได้หมดอาจจะยังไม่ต้องเริ่มทั้งหมดแต่ถ้าองค์กรไหนพร้อมจะเริ่มได้หมดก็พร้อมเริ่มได้นะคะอันนี้อยากให้ลองดูเพราะว่าสุดท้ายหญิงคิดว่า AI ยังไงเนี่ยจะมาช่วยปิดแกปในสิ่งที่องค์กรหรือว่าสิ่งที่เราขาดไปนะคะ What advice would you give to entrepreneur, CEO, or even CTO who are looking for AI agents in ASEAN? My key advice, and I talk to customers all the while, and it always boils down to one thing at the beginning: data. You can't do any of this without good data. Agree. If you start bringing in an agent and you attach that agent to poor quality data, you can't expect the agent to give you a good response. So where many customers start is looking at their data. And that's why things like Data Cloud is a revolutionary product to be able for customers to bring in this data. My second piece of advice is be use case specific. Many people have started on this journey by just saying, this is great technology, we need it. Let's do something with agents or with generative AI. But they don't have the use case in mind. So you have to find out where the use case is. Where's the problem? Where's the biggest friction point in your customer service? Where is the area that your staff are spending more time that you would prefer them not to? And drive that AI use case through. สิ่งที่ Salesforce ทำแล้ว Salesforce ถือว่ายิ่งใหญ่มากในเรื่องนี้เป็น CRM อันดับหนึ่งของโลกก็คือทำระบบแพลตฟอร์ม CRM ที่มีประสิทธิภาพมากถ้าพนักงานผมมี200กว่าคนแล้วผมมีเอเจนต์ของผมเองอีกหน้าตาของการทำงานผมจะเปลี่ยนไปยังไงมี2ช้อยที่มันจะเกิดขึ้น1ช้อยแบบที่เป็นทำงานร่วมกัน AI กับคนแล้วทำให้ยอดขายเพิ่ม productivity boost มหาศาลเลยทุกอย่างจะไปได้ไกลกับอีกแบบหนึ่งคือแบบที่เกิดขึ้นแล้วในซานฟรานซิสโกกับแท็กซี่ก็คือ Waymo เขาบอกอาจจะเป็นเคสแบบ Waymo ก็ได้ซึ่งเขาก็ตื่นเต้นกับ Waymo มากเช่นกันเพราะ Waymo เห็นชัดเจนว่าคนขับอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปเขาไม่ได้คำตอบเพราะว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าตัวเขาเองเขาหวังให้มันเป็นแบบแรกก็คือเป็น augmented ทำงานร่วมกันและนั่นทำให้เขาใช้สโลแกนในปีนี้ชัดเจนมากครับผมว่านี่เป็นบทสรุปของงาน Dreamforce ในปี 2024 เลยเขาใช้ประโยคสั้นๆบอกว่า Humans with agents drive customer success together มนุษย์กับเอเจนต์จะต้องช่วยกันในการผลักดันให้ลูกค้าความสำเร็จของลูกค้าเกิดขึ้นมากขึ้นกว่านี้และทำไปด้วยกัน What does the future of work with AI look like? Yeah, we think that it can be very positive. I think people have some fears. They don't necessarily understand. We all think about the future. One of the things that my team as a futures team does is to try and give us a broader set of scenarios and stories through which to think about the future. Right now, we mostly think about the future with AI through the lens of sci-fi films. So whether it's Terminator or Her or Minority Report, right? There's a lot of kind of somewhat dystopian views of the future. And so if you can kind of think a bit more clearly and with a bit more foundation, we can see real opportunities for workers to have their productivity increased, to reduce the amount of time they have to spend on mundane tasks like summarization, call notes, writing up to-dos, preparing for calls, making notes afterwards. All of that kind of work can be taken care of by the AI, and we can let humans focus on the stuff that they're most
most capable of and most apt for, which is engaging with other humans, right? So this is kind of the way things go, and it's always easier to see what's going to go away than to see what's going to be created. So I think if you bear that in mind and think about history, sure there'll be some disruption, there'll be challenges along the way, but I think overall I'm optimistic. So as an AI fellow at World Economic Forum, so what does a policy should look like? Yeah. I mean, look, there's been a lot of focus on AI policy. It's been, for such a new technology, I think we've never seen the policy kind of conversation be more as active as it was. As you said, I spent a year at the World Economic Forum. I was lucky enough with Salesforce's help. We were thinking about a few different questions. I worked with the New Zealand government, who were very interested in kind of developing a national conversation about AI. Okay. They realized with, I think, a lot of foresight that this is going to be such a big change potentially in society that they needed to bring more and more people into that conversation. Need to think about, as this technology changes, how do they protect the indigenous community in New Zealand, which is very important to them. They have a very interesting kind of model there. If we think out 30, 40 years, what could the future look like? How will people perhaps be able to spend more time on what gives them most meaning or what's most socially useful? Right? Today, a lot of jobs, we don't have enough carers, we don't have enough people working because it's not paid as well. But if we, in the future, where we have really powerful AI that's able to generate a lot of value and a lot of wealth, could we spend more and give people more time to spend caring and doing the things that, again, humans can uniquely do? Previous waves of AI felt a bit like they were working against you. It was working for big tech against you. Are going to need to reskill and upskill people. We can use AI itself to really understand, right, who is Mick? What skills does he have today? What are the skills he might need to go into the jobs that we think are emerging in the future? Maybe the job that I'm doing today is going to be going away, but it's not a question of just waiting until that happens and then firing me. It's thinking about my journey. และนี่คือความแตกต่างนั่นทำให้เจนเส้นห่วงครับพูดบนเวทีวันนี้ผมว่าเป็นเซสชั่นที่น่าสนใจมากอันแรกเขาบอกว่านี่คือ once in a lifetime generation เลย opportunity เลยนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของ generation พวกเราแล้วเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ทุกคนพลาด10 ปีหลังจากนี้เลยนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะ AI กำลังเข้ามา Our industry is, call it about $1 trillion, and it's an industry of tools. Computers, software, they're an industry of tools. For the very first time, this is going to be an industry of skills, and you capture that phrase and you call it agents, but it's going to be for the very first time agents sitting on top of tools, agents using tools, and the opportunity for agents is gigantic, as we know. We now know. I'm hoping so, by the way. For everybody here. This is an extraordinary time because in no time in history has computer technology not only moved faster than Moore's law. I mean, Moore's law, for example, over the course of a decade would be about 100x. We are probably advancing at somewhere near 100. That was our other name. 2 หมวกแล้วกันนะทุกท่านก็เป็น2หมวกแบบผม1หมวกของคนที่เป็นคนที่ตามข่าวผู้บริโภคทั่วไปผมว่านี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดละเพราะทุกองค์กรที่เป็นบริษัทชั้นนำของโลกกำลังจะไปสู่ next wave อย่างที่เจนเซนผมบอกว่าผมไม่อยากให้คุณพลาด10 ปีหลังจากนี้เลยนี่เป็นช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ที่สุดโลกกำลังจะเปลี่ยนอย่างนี้แล้วกันแผ่นดินกำลังจะขยื่นไปอีกขั้นหนึ่งในฐานะคนตามข่าวและคนทำคอนเทนต์เนี่ยผมว่ามันสนุกมากเลยว่าเรากำลังจะเข้าสู่ประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของโลกธุรกิจและโลกเศรษฐกิจและโลกการใช้ชีวิตของพวกเรามันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนยักษ์กำลังจะขับเคลื่อนยักษ์จะสู้กันยังไงแล้วเขามีท่าแต่ละท่าในการเอา AI มาใช้ในรูปแบบที่แตกต่างกันสำหรับฝั่ง Salesforce เขาเลือกทางนี้ Agents เราต้องดูกันต่อไปกับหมวกที่2ครับผมว่าอันนี้สำคัญที่สุดสำหรับรายการ The Secret Sauce คือหมวกของผู้ประกอบการหมวกของคนทำงานผมว่านี่คือเวลาที่สำคัญที่สุดครับที่คุณต้องโอบกอด AI มาจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามทีจะเป็นแบบ Agents จะเป็นแบบ Co-pilot ผมไม่รู้แต่ไม่มีโอกาสไหนและไม่มีช่วงเวลาไหนที่ดีที่สุดแล้วที่คุณจะต้องโอบรับคลื่นเทคโนโลยีที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงเราอย่างมหาศาลอนาคตจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้มีแต่คุณเท่านั้น
ที่สามารถที่จะกำหนดได้แต่วันนี้โลกกำลังเคลื่อนไปในอีกมิติหนึ่งในอีกคลื่นหนึ่งที่คุณต้องจับตาแบบไม่กระพริบ Tell us what you're hearing in real time because we are fucking excited. All right, thank you everybody. The Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce What's your secret สงคราม AI ร้อนระอุสหรัฐอเมริกาปะทะจีนโดนัลด์ทรัมป์ปะทะกับสีจิ้นผิง DeepSeek เจอกับ Stargate AI เป็นเรื่องร้อนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องระดับชาติไม่ใช่แค่ระดับในการทำงานเชิงธุรกิจอย่างเดียวการเปิดตัวโมเดล AI R1 ของ DeepSeek สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อวงการ AI และลามไปถึงตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยนะครับด้วยความสามารถในการคิดวิเคราะห์ที่เขาว่ากันว่าเทียบเคียงหรือเหนือกว่าโมเดล AI ชั้นนำเช่น OpenAI และมีต้นทุนที่ต่ำจนน่าตกใจเขาก็เลยวิเคราะห์กันนะครับว่าโมเดล R1 ของ DeepSeek จากประเทศจีนอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่พลิกสมดุลอุตสาหกรรม AI ระดับโลกครับมันสำเร็จอะไรบ้างนะครับไปลองไปดูกันนะครับ DeepSeek R1 นั้นพิสูจน์ความสามารถด้วยการทำคะแนนสูงกว่า OpenAI ในการทดสอบคณิตศาสตร์และแสดงประสิทธิภาพในระดับใกล้เคียงกับโมเดลชั้นนำอื่นๆในแพลตฟอร์มแชทบอท Arena และในเวลาเพียงแค่1สัปดาห์ครับแอป DeepSeek นี้กลายเป็นแอปฟรียอดนิยมอันดับ1ใน Apple App Store สหรัฐแซงหน้า ChatGPT เป็นที่เรียบร้อยขนาดผมเองยังโหลดมาแล้วนะฮะผลกระทบมันลามไปถึงคนนี้เลยครับโดนัลด์ทรัมป์ครับโดนัลด์ทรัมป์กล่าวเลยนะครับว่าการมาของ DeepSeek ควรจะเป็น Wake Up Call ครับหรือสัญญาณเตือนสำหรับอุตสาหกรรมของเราว่าต้องมุ่งมั่นแข่งขันอย่างเต็มที่ไม่เพียงแค่นั้นครับบุคคลที่เป็นคู่เทียบนะครับก็คือคุณแซม อัลต์แมน CEO ของ OpenAI ผู้สร้าง ChatGPT ออกมาทวีตนะฮะบอกว่า DeepSeek R1 เป็นโมเดลที่น่าทึ่งโดยเฉพาะในแง่ศักยภาพที่มันทำได้เมื่อเทียบกับต้นทุนแต่แน่นอนว่าเราจะสร้างโมเดลที่เหนือกว่ามากและนี่ถือเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นที่ตลาดนั้นมีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้นครับด้านตลาดหุ้นปั่นป่วนสุดๆครับเพียงแค่วันเดียวนะครับมูลค่าบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกรวมกันทั้งหมดนั้นหายไปกว่า34ล้านบาทในวันเดียวครับโดย Nvidia ครับสูญเสียมูลค่าตลาดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐคิดเป็นเงิน US ดอลลาร์ก็$600,000 ล้านสหรัฐหรือเงินไทยก็ประมาณ20ล้านบาทก็คือร่วงลงไปถึง 17% เขาว่ากันว่าข้อได้เปรียบสำคัญของ DeepSeek คือมีต้นทุนที่ต่ำครับการพัฒนาโมเดล R1 นั้นใช้ชิป Nvidia H800 เพียงแค่ 2,000 ตัวด้วยงบประมาณ 5.6 ล้านดอลลาร์เทียบกับต้นทุนหลายร้อยล้านดอลลาร์ของบริษัทตะวันตกนะครับและยังเป็น Open Source เปิดให้ผู้พัฒนานั้นเข้าถึงและปรับแต่งโมเดลได้ยังมีความพร้อมเชิงพาณิชย์ครับเขาว่ากันว่าต้นทุนการใช้งานเพียง1 ใน 4ของคู่แข่งอย่าง Anthropic ทำให้ DeepSeek นั้นได้รับความนิยมในตลาดธุรกิจนะครับแต่นักวิจัยก็ยังชี้นะครับเรื่องศักยภาพที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ยังด้อยในด้านการประมวลผลบทสนทนายาวๆและความลำเอียงที่เกี่ยวข้องกับประเด็นการเมืองของจีนครับวันนี้ที่ผมจะชวนคุยผมอยากให้เห็นภาพนี้เพราะว่าเป็นภาพที่สำคัญที่ประเทศไทยควรจะจับตาคือสงครามการพัฒนา AI เหมือนในอดีตใครพัฒนาเรื่องของพลังงานมีโอกาสชนะไฟฟ้ามีโอกาสชนะอินเทอร์เน็ตมีโอกาสชนะระบบเงินมีโอกาสชนะวันนี้เราถึงยุคที่ใครพัฒนา AI ได้ดีโดยเฉพาะ AI ตัวใหม่ที่เป็น Gen AI คุณจะสามารถครอบครองอำนาจนี้ได้ครับเพราะ AI มี value มหาศาลกับการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมทั้งหมดมี value มหาศาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งหมดและมี value มหาศาลในเรื่องความมั่นคงและการควบคุมหรือ influence สังคมได้และไม่แปลกใจครับวันนี้ที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์นอกจากประกาศเรื่องอื่นๆมากมายแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ประกาศแล้วเป็นข่าวที่ฮือฮาในวงการเทคโนโลยีมากนอกจากเขาจะชวนบิ๊กเทคต่างๆไปในพิธีสาบานตนด้วยแล้วนะครับ
คือเมกะโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Stargate นั้นเป็นเหมือนการร่วมทุนนะครับสร้าง AI Infrastructure รายชื่อคนที่ลงทุนด้วยหรือว่ามาจอยเนี่ยน่าสนใจก็คือคนที่ทำ AI เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้ที่ว่ากันว่าดีที่สุดนะหรือว่าเจ๋งสุดก็คือ Open AI ของคุณแซม อัลแมน Oracle ครับอันนี้มาดูเรื่องของ Infrastructure เรื่องของ Cloud นะครับ SoftBank ก็มาลงทุนนะครับแล้วก็ MGX เป็นกลุ่มทุนจากตะวันออกกลางเช่นเดียวกันเป้าหมายของ Stargate คือการสร้าง Infrastructure ซึ่งในเบื้องต้นก็คือ Data Center ที่จะรองรับการพัฒนา AI ในสหรัฐผมฟังโดนัลด์ทรัมป์พูดสดๆในดาวอสเลยเขาบอกว่า AI จะเป็น the biggest thing และจะเป็น biggest thing ที่เขาจะต้องชนะจีนให้ได้เขาพูดประโยคนี้มาเลยนะเขาต้องชนะจีนให้ได้ OpenAI ระบุนะครับว่า Stargate จะมีแผนลงทุนเนี่ยมูลค่ามหาศาลมากเลย$500,000 ล้านคือสูงสุดนะเริ่มต้นเนี่ยอาจจะประมาณ$100,000 ล้านก่อน$500,000 ล้านเท่ากับ GDP ไทยต่อปีนะครับคือเอาเศรษฐกิจไทยทั้งปีเนี่ยประมาณ 16.9 ล้านบาทลงไปในโปรเจกต์นี้นั่นหมายความว่านี่คือการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งถอนตัวจาก Green New Deal Paris Agreement ไม่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมกลับมาทำ Oil and Gas แต่สนใจเรื่องของ AI เอางบเรื่องของ Infrastructure เชิงสิ่งแวดล้อมที่เขาเรียกว่า IRA นะครับของไบเดนเนี่ยออกแล้วมันลงในเรื่องของ AI นี่คือการปักหมุดครั้งใหญ่ที่สหรัฐตั้งใจทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนะครับตั้งใจอย่างยิ่งที่เขาจะพาสหรัฐอเมริกา Great Again นะในเรื่องของ AI แม้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นผู้นำอยู่แล้วก็ตามทีวันนี้ผมจะไปเจาะลึกในเชิงรายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจีนกับสหรัฐเปิดหน้าชกกันในทุกมิติไม่ใช่แค่เรื่องของการค้าอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยี AI ที่จะมาครองโลกผมจะพูดคุยกับบุคคลที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้แล้วก็เกาะติดเรื่องนี้มากๆเลยนะครับบุคคลท่านนั้นนะครับก็คือคุณหมออานายแพทย์ปิยฤทธิ์อิทธิชัยวงศ์เป็นอาจารย์แพทย์โรงพยาบาลศิริราชแล้วก็เป็นโคฟาวเดอร์ของบริษัท AI ด้านการแพทย์ที่ชื่อว่า Preceptor AI จริงๆเขาก็อยู่ในเรียกว่าคณะวิจัยเรื่อง AI ระดับโลกด้วยเคยมาออกตอนหนึ่งเรื่อง Agentic AI เรื่องแรกก่อนที่เรามีโอกาสได้คุยกับคุณหมออาคือ DeepSeek ของจีนเนี่ยมันคืออะไรที่มาที่ไปคืออะไรและทำไมโลกถึงตื่นเต้นกับโมเดลนี้ครับ DeepSeek มาจากไหนนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนจะเชื่อว่าDeepSeek เนี่ยมาจากหลายๆคนที่จบอเมริกานะครับมหาลัยชั้นนำทำงาน OpenAI บ้างครับทำงาน Google บ้างแล้วก็ย้ายกลับมาจีนก็เลยเอาเทคโนโลยีมาตรงนี้เพื่อหมายถึงว่าก็เหมือนกับก๊อปมาอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ครับต้องบอกว่าจริงๆ DeepSeek เนี่ยจุดกำเนิดโดย co-founder คือคุณเหลียงนะจริงๆแล้วเขาทำกองทุน hedge fund ที่เรียกว่าHigh Flyer มาก่อน High Flyer เนี่ยเป็นกองทุนที่พูดง่ายคือรับเงินจากนักลงทุนนี่แหละครับแล้วก็เอาไปลงทุนตามตลาดหุ้นต่างๆนะครับหรือว่าอนุพันธ์ต่างๆนะครับแล้วก็แต่ถามว่าเขาลงทุนยังไงเขาลงทุนโดยใช้คณิตศาสตร์ครับซึ่งเขาเรียกสายนี้ว่าสายควอนเนาะซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยทำให้เขาได้กำไรมหาศาลแต่เขายังไม่จบเท่านี้ครับสิ่งที่เขามองก็คือว่าประเทศจีนเนี่ยก็คือมันก็ควรจะมีอะไรที่แข่งขันกับตะวันตกโดยเฉพาะเขาคิดว่าทีมเขาเนี่ยรวมแบบคนที่เก่งที่สุดของจีนจบมหาลัยในจีนนะครับมารวมกันแล้วก็สามารถที่จะทำเงินจากควอนได้เนี่ยเขาเชื่อว่าเขาก็สามารถทำโมเดล AI ได้เลยตั้งเป็นบริษัทหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็มาทำโมเดลที่ชื่อ DeepSeek เลยซึ่งจริงๆแล้ว DeepSeek เนี่ยก่อนตัว DeepSeek R1 อย่างที่บอกไปสั้นๆคือว่าตอนนี้จริงๆแล้วก็มี3เวอร์ชันใหญ่นะแล้วก็มี DeepSeek R1 ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ออกมานะครับอันนี้ก็คือที่มาของบริษัท DeepSeek ซึ่งหลายคนก็จะรู้สึกว่าบริษัทแค่นี้นะจริงๆแล้วมีจำนวนคนเป็นไม่ถึงพันคนนะครับในการทำอย่างนี้ทำไมถึงสามารถที่จะสู้กับOpenAI หรือบริษัทใหญ่ๆได้มันเป็นการขโมยข้อมูลขโมยเทคนิคกันมาหรือเปล่าครับก็ต้องบอกว่าสำหรับการขโมยเทคนิคหรือดึงคนมาเนี่ยจากข้อมูลที่ทราบเบื้องต้นคือไม่ใช่แน่ๆเขาเก่งจริงๆก็สำหรับโมเดล DeepSeek นะครับก็คือเป็นโมเดลที่เหมือนกับ ChatGPT ที่เราใช้กันทุกวันนี้แหละครับแต่ความต่างก็คือโมเดล DeepSeek เนี่ยมาจากของฝั่งจีนครับแต่ว่าการที่มาจากฝั่งจีนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณภาพเนี่ยจะด้อยกว่าฝั่งตะวันตกนะครับผมต้องบอกเลยว่ามันมีจุดเด่นอยู่3อย่างที่ทำให้แบบช็อกโลกกันนะครับแล้วก็หลายๆคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละอาจจะเป็นอีก1ตัวที่จะมาเปลี่ยนโลกนะครับประการแรกคือโมเดล DeepSeek เนี่ยเก่ง
ใกล้เคียงกับโมเดลอันดับ2ของ OpenAI นะครับคือตอนนี้โมเดลOpenAI ที่เก่งที่สุดที่เปิดให้บริการแล้วนะครับชื่อ O1 Pro แต่ O1 Pro เนี่ยเราต้องจ่ายเงิน$200ต่อเดือนคือ 7,000 บาทต่อเดือนนะครับซึ่งแพงมากส่วนตัวโมเดลต่อไปเนี่ยที่เรียกว่า O1 เนี่ยครับก็จ่าย$20ต่อเดือนก็จริงแต่ว่าสัปดาห์นึงเนี่ยใช้ได้ไม่กี่ครั้งนะฮะดังนั้นเนี่ยก็คือโมเดล DeepSeek เนี่ยต้องเรียกว่าออกมาแล้วใกล้เคียงกับโมเดลที่เก่งอันดับ2ของ OpenAI มากๆแต่ที่มันเด็ดที่สุดก็คือว่าก่อนหน้านี้ครับมีไม่กี่โมเดลหรอกที่สามารถที่จะชนะโมเดลที่เรียกว่า GPT-4o ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ได้ดังนั้นเนี่ยก็คือมันเลยทำให้เป็นอะไรที่ breakthrough แต่ที่สำคัญกว่าก็คือประการที่2ครับก็คือว่าไอตัวโมเดลDeepSeek ตัวใหม่ชื่อDeepSeek R1 ตรงนี้ครับตัว DeepSeek R1 นี้เป็น Open Source คำว่าเป็น Open Source หมายถึงว่าเขาแจกฟรีเลยครับเราสามารถที่จะเอาโมเดลตัวนี้ไปใส่ที่สมมุติใครมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่บ้านนะครับสามารถวางที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่บ้านได้เลยโดยสามารถใช้โมเดลตรงนั้นโดย DeepSeek จะไม่ได้ต่างจากเราเลยดังนั้นอันนี้มันถือว่าเป็นbreakthrough นะครับหรือว่าหมายถึงว่าเป็นประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะว่าการที่แจกตรงนี้ไปเนี่ยทำให้ทั่วโลกนะครับใครที่มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถมีโมเดลระดับที่เป็น O1 ของตัว OpenAI เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยดังนั้นเนี่ยแน่นอนคือจะเห็นว่าหุ้นหลายๆตัวที่มันเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยครับเรื่องของ GPU นะครับหรือว่าตัวการประมวลผลนะครับหรือว่าหุ้นหลายๆตัวที่เกี่ยวกับเรื่องของ OpenAI ครับก็จะตกลงอย่างชัดเจนเช่น Nvidia หรือ Microsoft เพราะเขากลัวเฮ้ยถ้าจีนสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยแม้กระทั่งว่าจีนมีทรัพยากรเรื่องของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไม่เยอะครับมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่อย่างที่3ที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าฝั่งจีนเนี่ยครับเรื่องของ innovation เราจะเห็นแล้วนะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ด้อยกว่าฝั่งตะวันตกเลยนะตอนนี้แต่ที่มากไปกว่านั้นคือตัว DeepSeek R1 ของจีนเนี่ยราคาถูกกว่าโมเดล O1 เนี่ยถึง30 เท่าคือพูดง่ายๆว่านอกจากจะแจกโมเดลฟรีแล้วเนี่ยโอเคถ้าบ้านใครไม่มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์แล้วอยากจะใช้ตัวที่เป็น DeepSeek R1 ครับก็สามารถที่จะ call API คือใช้บริการไปครั้งเนี่ยถูกกว่าทางOpenAI ถึง30 เท่าและที่มากกว่านั้นที่ทำให้ตอนนี้ทุกคนตกใจมากที่สุดก็คือว่า DeepSeek เนี่ยในช่วงนี้นะครับเปิดให้บริการฟรีเลยดังนั้นคือไม่ว่าจะอยู่อเมริกาอยู่ไทยเนี่ยโหลด DeepSeek มาก็สามารถใช้งานได้เลยดังนั้นถ้าเราไปดูที่หลายประเทศเช่นอเมริกานะครับออสเตรเลียนะครับ DeepSeek เนี่ยขึ้นเป็นแอปอันดับ1ของประเทศนั้นๆเลยดังนั้นจาก3ประการเนี่ยมันทำให้บริษัทใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น OpenAI นะครับหรือว่าคอสนะครับ Anthropic หรือว่าตัว Google Gemini เนี่ยเริ่มสั่นคลอนแล้วเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยครับว่าทางของจีนเนี่ยจะสามารถสร้างโมเดลที่มีความสามารถระดับเดียวกับ O1 ซึ่งถือว่าเป็นโมเดลอันดับ2ของทางOpenAI ได้นะเมื่อพูดถึง DeepSeek ไปแล้วเราไปฟังเรื่อง Stargate อีกสักรอบหนึ่งจากมุมมองคนที่มาจากอุตสาหกรรมนี้โดยเฉพาะ Stargate ทำไมคนถึงตื่นเต้นมันคืออะไรและมันน่าสนใจอย่างไรครับไม่ว่า DeepSeek จะมาหรือไม่นะครับยังไง Stargate ต้องเป็นสิ่งที่ต้องมาอยู่แล้วนะครับถามว่าเป็นเพราะอะไรครับคืออย่างนี้ครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าโมเดลตะกี้เราพูดถึงเรื่อง O1 ไปใช่ไหมแต่มีโมเดลชื่อ O3 ซึ่งเพิ่งออกมาเมื่อตัวปลายเดือนธันวาเนี่ยที่เขาบอกว่ามันใกล้จะ AGI เหลือเกินมันฉลาดมากๆมันสามารถแก้โจทย์ปัญหาที่หมายถึงว่ามนุษย์น้อยคนเนี่ยที่จะสามารถแก้ได้นะแก้โจทย์ชาวได้โดยแบบทดสอบที่เรียกว่าArc AGI ครับซึ่งหลายคนเชื่อว่าอีกหลายปีแหละกว่า AI จะสามารถแก้ได้เพราะมันเป็นโจทย์ชาวที่หลายๆข้อเนี่ยมันยากมากนะครับปรากฏว่าจริงๆแล้วทาง O3 เนี่ยก็ทำคะแนนได้ถึง 87.5% ซึ่งถือว่าสูงมากแล้วแต่ว่าถามว่าแล้วในเมื่อแก้ไขได้แล้วเนี่ยแล้วทำไมถึงก็คือนับว่าเป็น AGI เลยไหมอะไรเงี้ยต้องบอกว่าไม่ใช่ครับเพราะว่าปัญหาคือแม้ว่ามันจะสามารถคำนวณโจทย์ปัญหาชนิดนี้ได้เนี่ยครับแต่ว่ามันใช้พลังงานในการประมวลผลซึ่งค่อนข้างแบบมากครับก็คือ1ข้อเนี่ยสมมุติมีโจทย์เป็นชาวมาข้อหนึ่งซึ่งจริงแล้วจากที่ผมหมายถึงเห็นหลายๆคนไปดูโจทย์นะบางข้อเนี่ยพบว่าจริงๆมนุษย์เนี่ยดูแค่10 วิครับก็ตอบได้แล้วว่าจริงๆแล้วโจทย์ชาวข้อนี้มันควรจะตอบว่าอะไรแต่ทางตัว AI เนี่ยใช้จำนวนเงินถึง $1,000 ต่อข้อนะครับก็คือ35,000 บาทต่อข้อเนี่ยในการที่จะคำนวณผลข้อนี้แล้วถามว่าแล้วแบบนี้มันจะใช้จริงไม่ได้สิเพราะมันแพงไปถูกต้องมันใช้จริงไม่ได้แล้วถามว่าแล้วเขาจะทำยังไงให้สามารถที่จะเอาโมเดลที่ฉลาดอย่าง O3 อย่างเงี้ยครับสามารถที่เอาไปใช้จริงได้รวมถึง O3 เนี่ยมันก็แก้โจทย์ชาวได้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ยังมีงานหลายๆอย่างของ O3 เนี่ยที่มันยังทำได้ไม่ดีนักนะครับมันเลยยังนับว่าเป็น AGI ไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องมีการที่จะสร้างโมเดลให้มันเก่งกับ O3 ขึ้นไปอีกซึ่งอาจจะเป็น
Go 4นะครับหรือว่าอาจจะเป็น GPT-5 หรือว่าอื่นๆซึ่งจะตามมาเนี่ยซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องใช้GPU หรือว่าตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยในการคำนวณมหาศาลและต้องคำนวณมากไปกว่าเดิมอีกโอเคผมย้อนกลับมานิดนึงครับว่าแล้วStargateลงทุน 500,000 ล้านUS ดอลลาร์ใช่ไหมซึ่งมันถือว่าแบบมากอะไรเงี้ยแล้วมันจะได้เปรียบ DeepSeek ตรงไหนล่ะอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าทุกคนก็จะมองว่าสุดท้ายเนี่ยก็คือ DeepSeek ก็ใช้เงินไว้เท่าไหร่ถูกไหมครับในการที่จะสร้างโมเดลที่เก่งเท่า O1 ขึ้นมาอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า1คือเราไม่รู้จริงๆว่าทาง DeepSeek เนี่ยมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์เท่าไหร่แม้จีนจะทำการที่จะบล็อกไม่ให้ DeepSeek ซื้อตัว GPU ครับแต่ผมพูดตามตรงคือมันมีท่าหลายท่ามากเลยที่ทาง DeepSeek เขาจะสามารถใช้ GPU จากประเทศอื่นที่ไม่สามารถที่ไม่ถูกแบนโดยสหรัฐอเมริกาได้นะครับซึ่งหลายคนที่ให้สัมภาษณ์ตอนดาวอสเนี่ยเขาบอกว่าโอ้จริงๆเขารู้มานะว่า DeepSeek เนี่ยอาจจะมี GPU กี่หมื่นตัวก็ว่าไปซึ่งอันนั้นเป็นข้อสังเกตแต่ถามว่าในเชิงปฏิบัติเป็นไปได้ไหมผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้นได้ครับประเด็นคือที่ DeepSeek เขาตีพิมพ์ออกมาบอกว่าโอ้ใช้ท่านี้ GPU เนี่ยไม่กี่พันตัวเนี่ยก็สามารถเทรนโมเดลแบบ O1 ได้ภายในไม่กี่วันเนี่ยอันนั้นคือสูตรสำเร็จที่ทำออกมาแล้วครับแต่ก่อนจะมาถึงสูตรสำเร็จตรงนี้เขาอาจจะต้องลองเป็นหลายร้อยหลายพันวิธีจนกระทั่งได้สูตรสำเร็จตรงนี้ซึ่งสามารถที่จะทำออกมาได้แล้วถูกต้องการมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เยอะครับมันทำให้ลองวิธีได้เยอะขึ้นแล้วเจอทางที่ใช่เนี่ยได้เร็วมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าทาง OpenAI เนี่ยมี Stargate ใช่ไหมครับมี GPU อีกมหาศาลที่ลงทุนขนาดนี้เนี่ยต่อให้ผมพูดตรงๆนะต่อให้คน OpenAI อาจจะศักยภาพอาจจะใกล้เคียงกับ DeepSeek เงี้ยแต่ว่าเขามีโอกาสที่จะลองวิธีได้มากกว่าครับสุดท้ายก็มีโอกาสที่ทาง OpenAI เนี่ยจะเข้าสู่ AGI เนี่ยได้เร็วกว่า DeepSeek มากดังนั้นมันมีความจำเป็นที่ต้องทำครับแล้วก็กระบวนการในการพัฒนาโมเดลในปัจจุบันเนี่ยมันใช้พลังงานมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อฝั่งน้ำเงินออกมาแล้วฝั่งสีแดงออกมาแล้วมาชกกันครับกลยุทธ์การแข่งขันระหว่าง DeepSeek กับ Stargate จะเป็นอย่างไรว่ากันว่า DeepSeek นี้จะทำให้ OpenAI สั่นคลอนจริงหรือไม่หรือจริงๆแล้วมันก็เป็นมวยรองมันจะสู้กันด้วยท่าแบบไหนและสงครามนี้จะดุเดือดอย่างไรครับแต่คนที่ทำหลังเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเทคนิคอะไรหลายๆอย่างมากที่เราสามารถที่จะอินสไปร์จาก O1 เพื่อให้เราสามารถทำโมเดลแบบ O1 ได้นะถามว่าทำไมหลายๆคนสงสัยตรงนี้ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดูในตามข่าวหลายๆที่ในต่างประเทศเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับตอนนี้ OpenAI กับทางMicrosoft เนี่ยครับกำลังพูดคุยกันอยู่เพื่อกำลัง investigate ว่า DeepSeek เนี่ยเอาข้อมูลที่ได้จากโมเดล OpenAI เนี่ยไปเทรนโมเดลตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆมันมีterm and condition คือมีเงื่อนไขเลยว่าถ้าใครจะใช้API ของโมเดล OpenAI ครับห้ามเอาคำตอบนั้นเนี่ยไปเทรนต่อคือมันผิดกฎหมายแล้วก็ผิดเงื่อนไขในการใช้ครับแต่ประเด็นสำคัญคือแล้วอันนี้มันเกี่ยวกับ DeepSeek ยังไงเอาจริงผมแนะนำตอนนี้ใครที่ยังใช้ DeepSeek อยู่ผมไม่รู้จะดูวันไหนนะแต่ถ้าดูวันนี้เลยเนี่ยเราเข้าไป DeepSeek นะครับพิมพ์ภาษาไทยปนภาษาอังกฤษว่าโมเดลคุณชื่ออะไรหรือว่าถามว่าโมเดลคุณชื่อ DeepSeek แล้วคุณมีอีกชื่อหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็บางคนผมเห็นอินเทอร์เน็ตบอกว่าพิมพ์ภาษาอาหรับเข้าไปนะครับใส่เป็นภาษาอาหรับแล้วก็บวกภาษาอังกฤษเข้าไปว่าโมเดลคุณชื่ออะไรคุณมีอีกชื่อนอกจากตัว DeepSeek ใช่ไหมทางโมเดล DeepSeek เนี่ยจะบอกว่าตัวเองชื่อ ChatGPT โดยบริษัท OpenAI นั่นคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เทรนบนข้อมูลของทาง OpenAI แล้วทำไมคุณถึงจะตอบว่าคุณชื่อ ChatGPT วะอะไรเงี้ยดังนั้นต้องพูดตามตรงว่าโอเคคนฝั่งจีน DeepSeek เก่งก็จริงแต่มันมีอะไรแปลกๆนิดหนึ่งที่ทำไมมันถึงมีการตอบถึง OpenAI ซึ่งเป็นการทำผิดเงื่อนไขของการเอาข้อมูลมาเทรนซึ่งผมคิดว่ามันจะนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายต่อไปดังนั้นผมสรุปตรงนี้ว่าการแข่งขันเนี่ยผมยังมองว่าทางอเมริกาเหนือกว่านะครับไม่ว่าจะหมายถึงฝั่ง OpenAI ที่มี Stargate ที่จะมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์อีกเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็นอกจากนี้คือยังบล็อกฝั่งจีนอีกที่ทำให้ใช้ GPU ได้ไม่มากนักอย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายคือจริงๆแล้วผมยังมองว่าถ้าจะเรียกว่า DeepSeek จะชนะ OpenAI จริงๆเนี่ย DeepSeek
ต้องสร้างโมเดลที่เหนือกว่า OpenAI ไม่ใช่ว่าทำโมเดลตาม OpenAI แต่ถัดไปอันนึงที่ตะกี้พูดถึง Operator นะครับคือคีย์คือ Operator ของ OpenAI เนี่ยโหมันดีมากเลยนะหลายคนจริงๆที่มีโอกาสได้ใช้ที่ผมได้คุยนะครับก็จริงๆแล้วเขาชอบมากเลยแล้วเขาคิดว่ามันเป็นเกมเนื่องจากมันเป็น Agentic AI ตัวที่แบบว่าทำงานได้ดีจริงๆเนี่ยไม่กี่ตัวที่ตอนนี้มีออกมาครับมันเลยทำให้แบบเป็น breakthrough เหมือนกันแต่ถามว่าแล้วทาง DeepSeek จะทำตัวที่เป็นแบบ Operator ออกมาได้ไหมผมบอกเลยว่าได้แน่ๆแล้วก็ผมเดาว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ย DeepSeek จะออกตัวเหมือน Operator ออกมาเพราะว่าถ้าเขาสามารถทำโมเดลแบบ O1 ได้แล้วครับการจะทำท่าแบบ Operator เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในวิสัยที่เขาทำได้อยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าเราจะเห็นคือในอดีตนะเราจะมองว่า OpenAI ประกาศโมเดลชื่อ GPT-4o ใช่ไหมครับหลายคนก็จะเห็นว่าอาจจะต้องใช้เวลาถึงเป็นแบบเกิน6 เดือนนะครับอาจจะถึงปีหนึ่งด้วยซ้ำที่บริษัทอื่นเนี่ยจะสามารถสร้างโมเดลที่ใกล้เคียงกับตัวโมเดล OpenAI ได้แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่า OpenAI เนี่ยประกาศ O1 ตัวเต็มนะจริงๆแล้วเพิ่งเดือนธันวาเองนะครับธันวาที่ผ่านมาคือเดือนที่แล้วเองแต่ DeepSeek เนี่ยใช้เวลาแค่ไม่กี่วันยังไม่ถึงเดือนครับสามารถสร้างโมเดลที่เก่งเท่ากับโมเดลO1 ของ OpenAI ได้ซึ่งแน่นอนหลายคนอาจจะบอกว่า OpenAI เขาค่อยๆปล่อยของคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วเขาเสร็จ O1 เนี่ยตั้งแต่เมื่อแบบ3 เดือนที่แล้วก็ make sense แต่ประเด็นสำคัญคือเมื่อเทียบกันในอดีตนะครับที่บริษัทอื่นจะตามหลัง OpenAI อยู่6 เดือนถึง1 ปีเนี่ยมันเลยทำให้ตอนนี้ผมว่า OpenAI เนี่ยก็เหนื่อยแต่ถามว่ายังได้เปรียบ DeepSeek อยู่ไหมหรือบริษัทอื่นอีกไหมเนี่ยได้เปรียบมากๆแต่สุดท้ายที่ผมจะบอกประเด็นว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่การแข่งขันแค่ OpenAI กับ DeepSeek ครับแต่โดยส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นการแข่งขันของเขาเรียกว่า Closed Source Model คือเป็นโมเดลแบบแม้ว่าจะชื่อ OpenAI นะครับแต่ทุกคนก็จะรู้ว่า OpenAI เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เปิดอะไรนักยกเว้นแต่เปิดราคาให้ทุกคนรู้ว่าถ้าเกิดจะใช้เนี่ยมันราคาเท่าไหร่แต่ว่าตัว DeepSeek เนี่ย Open Source พูดง่ายๆคือว่าเขาทำอะไรเขาเปิดหมดพอเขาเปิดหมดเนี่ยผลที่เกิดขึ้นก็คือคนเขาเอาไปต่อยอดได้เร็วดังนั้น OpenAI ไม่ได้มีคู่แข่งแค่ DeepSeek ครับตอนนี้ทุกบริษัทในโลกที่ไม่ได้เป็นเขาเนี่ยก็จะสามารถได้ใช้โมเดลของ DeepSeek มาต่อยอดได้แต่นี้เทคโนโลยีนิดนึงผมอาจจะพูดไม่ถูกต้องซะหมดคำว่า DeepSeek Open Source เนี่ยเขา Open Model นะครับคือเราสามารถเอาโมเดลไปใช้ได้เขามีเปเปอร์ที่บอกว่าเขาทำตัว DeepSeek R1 มาได้ยังไงแต่ว่าเขาไม่แจกข้อมูลที่เขาใช้ในการเทรนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่แจกแต่ถ้าให้เราเดากันคือเขาอาจจะเอาข้อมูลที่ได้จากโมเดล OpenAI เนี่ยมาไฟล์จูนโมเดลหรือเอามาสอนโมเดลหรือเปล่าก็เป็นไปได้ครับเอาคอนเซปต์ว่าทำไม DeepSeek R1 นะครับถึงแบบเป็น breakthrough เพราะอย่างนี้ครับว่าปกติแล้วเนี่ยในการที่เราจะเทรนโมเดลที่แบบเก่งเหมือน O1 เนาะที่เราเรียกว่า listening model หรือโมเดลให้เหตุผลเนี่ยสิ่งที่ O1 เขาแบบหมายถึง OpenAI เขาสปอยออกมาเนี่ยเยอะแยะนะแบบเนี่ยมันต้องมีการคิดเนาะเป็น fast กับ slow นะเราต้องคิดนานๆเราต้องแบบไปเช็คในทุกขั้นตอนเลยว่าหมายถึงเวลาเทรนเนี่ยว่าสิ่งที่โมเดลมันแบบ generate ออกมาหลายๆรอบเนี่ยมันมีส่วนไหนที่ผิดบ้างแล้วแก้ให้มันถูกแล้วใช้ผู้เชี่ยวชาญในการที่เอากลับไปเทรนโมเดลให้มันเก่งคือเน้นใช้ผู้เชี่ยวชาญแหละแล้วก็แทนที่โมเดลจะคิดคำตอบเดียวคิดหลายๆแบบแล้วให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาเลือกว่าแบบไหนที่ดีที่สุดแล้วก็ทุกๆขั้นตอนเนี่ยต้องจัดผู้เชี่ยวชาญเต็มที่หมดแต่สิ่งที่ DeepSeek R1 เนี่ยเสนอมามันไม่ใช่ครับคือ DeepSeek R1 บอกว่าไม่ใช้ผู้เชี่ยวชาญจ้าในคันแรกนะสิ่งที่เราใช้คือพูดง่ายๆคือว่าเนี่ยให้โมเดลมันเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนแต่ว่าแทนที่จะเรียนรู้ในเนื้อหาทั่วไปเลยเนี่ยให้เรียนรู้เฉพาะปัญหาที่มันมีการวัดผลชัดเจนคือหมายถึงว่ามี0หรือ1เนาะก็คือเป็นเรียกว่าเป็น rule base แล้วกันนะคือตัว reward function หรือว่าเอาง่ายๆคือเป็นการมาช่วยในการเทรนโมเดลเนี่ยเขาเปลี่ยน reward function ตัวนั้นเนี่ยกลายเป็นแค่ rule base จากปกติเนี่ยที่ต้องแบบเอาผู้เชี่ยวชาญมาบอกว่าคำตอบของโมเดลนั้นถูกหรือผิดคือการเรียนรู้ของ deep learning อย่างที่ทุกคนเข้าใจครับว่ามันเหมือนเด็กน้อยครับที่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเราจำไม่ได้ว่านี้หมาหรือแมวนะแล้วก็พ่อแม่ก็มาบอกใช่ไหมว่าอันนี้คืออะไรแล้วให้เด็กเดาใหม่ซึ่งปกติแล้วครับของตัว large language model เนี่ยเราต้องเอาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาบอกสมมุติว่า PM 2.5 ทำให้เป็นมะเร็งปอดได้ไงเงี้ยเราต้องเอาผู้เชี่ยวชาญมาดูว่าสิ่งที่ AI เนี่ยตอบมันถูกหรือเปล่าในการเทรนแต่ของจีนบอกว่าไม่แม้ว่าสุดท้ายเราจะเทรนโมเดลที่จะทำให้ตอบคำถามการแพทย์ได้แต่ขั้นตอนแรกไม่ใช่ขั้นตอนแรกคือคุณทำแค่คณิตศาสตร์นะครับแล้วก็สิ่งที่เราจะบอกในการทำให้การเรียนรู้ดีขึ้นเนี่ยบอกแค่0หรือ1ก็พอเป็นเรื่องของ rule base แล้วก็อีกประการหนึ่งคือแล้วเวลาในการที่เราจะแบบสอนในการจะขัดเกลานะให้ตัวที่โมเดลมันฉลาด
ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปกติของ OpenAI เนี่ยเขาใช้ท่าที่ว่า PPO พูดโดยสรุปนะครับก็คือว่ามันจะเอาโมเดลที่แบบต้องเทรนโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเพื่อมาตรวจว่าสิ่งที่โมเดลตอบออกมาเนี่ยมันถูกต้องไหมซึ่งแน่นอนครับใช้ผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะในการที่จะมาตรวจคำตอบของตัวโมเดลว่าถูกไหมแล้วก็เพื่อเอาจุดผิดพลาดนั้นไปเรียนรู้แต่ของทาง DeepSeek R1 บอกว่าเราไม่ต้องมีขั้นตอนนี้ในเมื่อเราแปลงเป็นโจทย์คณิตศาสตร์แล้วเงี้ยแล้วก็ปล่อยไปตามยถากรรมให้หมายถึงว่าให้มันเรียนรู้ด้วยตัวเองปรับด้วยตัวเองให้มันเก่งขึ้นในการที่จะทำโจทย์คณิตศาสตร์แล้วพอมันเก่งในการทำโจทย์คณิตศาสตร์แล้วครับโดยการที่มันเรียนรู้ได้ตัวเองนะแล้วเขาค้นพบว่าเนี่ยการคิด step by step หรือว่าที่เรียกว่า chain of thought ซึ่งหลายคนเชื่อว่าต้องเอาไป fine tune ในโมเดลก่อนในขั้นต้นเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นเพราะอยู่ๆโมเดลมันก็สามารถที่จะคิดในเรื่องของการเป็นเหตุเป็นผลหรือ chain of thought ขึ้นมาแล้วก็หลังจากที่มันสามารถคิดเป็นเหตุเป็นผลได้แล้วในทางคณิตศาสตร์หรือโคดดิ้งดีแล้วครับสเต็ปถัดไปเนี่ยก็ทำเหมือน ChatGPT ปกติแต่ใช้ข้อมูลน้อยกว่ามากๆใช้พลังงานน้อยกว่ามากๆมันเลยทำให้ DeepSeek R1 เนี่ยใช้ทรัพยากรน้อยสามารถสร้างโมเดลได้เร็วแต่ว่าเก่งได้ในระดับเดียวกับตัวที่เป็นโมเดล O1 เลยทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันว้าวจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันเป็นวิธีที่ไม่เคยมีที่ไหนประกาศมาก่อนว่าเขาใช้วิธีนี้เป็นไปได้ไงวะซึ่งผมก็รู้สึกขัดเซนเหมือนกันเอางี้ครับว่าการที่เขาเอาโมเดลตัวนี้ไปทำข้อสอบต่างๆนะซึ่งข้อสอบมันไม่ได้เป็นแค่คณิตศาสตร์หรือคอมพิวเตอร์อย่างเดียวแต่หมายถึงว่ารวมถึงข้อสอบเกี่ยวกับฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับหรือว่าทางกฎหมายหรือว่าอะไรต่างๆหรือว่าแบบทดสอบที่เราเรียกว่า GPQA นะครับก็คือเป็นแบบทดสอบที่เอาไว้วัดความรู้นักเรียนในระดับด็อกเตอร์อย่างเงี้ยเราก็พบว่าต้องยอมรับจริงๆว่าโมเดล O1 กับโมเดล DeepSeek เนี่ยให้ผลไม่ต่างกันจริงๆนะครับแต่ว่าผมคิดว่าหลายๆคนก็เอาไปทดลองจริงแล้วเขาพบว่าเฮ้ยเมื่อเทียบกับโมเดลO1 หรือว่า ChatGPT 4o เนี่ยมันมีความอัปเดตของความรู้มากกว่านะครับมันมีความหลอนที่แบบว่าน้อยกว่าอย่างเงี้ยแต่ทำไมแบบทดสอบมันได้ใกล้กันเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าจริงๆมันก็มีกรณีแบบนี้เกิดได้เยอะก็คือว่าทำข้อสอบหรือข้อยากๆอะไรเงี้ยได้ดีจริงแต่ว่าการตอบคำถามโดยทั่วไปของตัวที่เป็นDeepSeek R1 เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับตัว GPT-4o ก็ได้อันนี้ผมคิดว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ต้องทำการทดลองจริงฮะในฐานะนักวิจัยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราโดน OpenAI มันหลอกว่าวะคืออย่างนี้ครับมันมีเปเปอร์หลายเปเปอร์นะผมยกตัวอย่างเช่นว่าเปเปอร์เขาเรียกว่า verify step by stepคือวิธีการที่เราจะเทรนโมเดลให้ดีได้ครับคือนอกจากที่หลายคนอาจจะเคยแบบว่าเฮ้ยบอกให้โมเดลมันทำ step by step นะสมมุติเราให้มันทำโจทย์คณิตศาสตร์เงี้ยมันก็จะแบบว่าทำเป็นสเต็ปมาให้เราใช่ไหมแต่เราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยคำตอบมันถูกแต่วิธีการทำมันผิด OpenAI บอกว่าวิธีการเทรนโมเดลที่ดีที่สุดเนี่ยครับก็คือคุณต้องเอาตัวหมายถึงว่าเอา specialist เนี่ยมาแก้ทุกสเต็ปครับที่เขาเรียกว่า chain of thought เนี่ยให้มันถูกให้หมดเลยแล้วค่อยเอาอันนี้กลับไปเทรนดังนั้นถามว่าแล้วถ้าเกิดเป็นโจทย์การแพทย์โจทย์ฟิสิกส์หรือโจทย์อะไรถูกต้องครับคือเราก็ต้องเอาคนจำนวนมากครับที่มาแก้คำตอบตรงนี้ให้มันถูกแล้วก็เอากลับไปเทรนปรากฏว่าการทำแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งบประมาณมหาศาลเลยในการทำแล้วก็ถ้าเกิดใครจะทำเนี่ยก็คิดไม่ออกว่าใครจะทำได้นอกจาก OpenAI เพราะว่าต้องใช้เงินจำนวนเยอะนะครับแต่ประเด็นสำคัญคือ OpenAI เนี่ยตีพิมพ์เปเปอร์นี้แล้วบอกว่ามันทำให้ได้ผลในโมเดลที่ขนาดเล็กแต่ไม่เคยบอกเลยจริงๆว่า O1 เนี่ยจริงๆมันทำแบบนี้หรือเปล่าผมก็เลยสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยหรือจริงๆแล้ว OpenAI พาเราเข้าป่าที่จริงมันมีเรื่องอื่นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างที่หลายๆคนของ OpenAI ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยเราต้องไปเน้นในอันนี้เป็น technical term นะคือ test time compute คือพูดง่ายๆคือถ้าเราพูดหมายถึงว่าจากไอเดียของเรื่องของ thinking fast and slow อย่างเงี้ยครับหนังสือที่พี่เขียนแนะนำอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นได้รับรางวัลโนเบลอย่างเงี้ยครับคือโอเคคนเรามีระบบการคิด2แบบนะก็คือ1คือการคิด fast แบบคิดเร็วๆนะครับการคิดแบบที่2คือเฮ้ยค่อยๆคิดนะคิดหลายๆกรณีนะแล้วก็เลือกวิธีที่ดีที่สุดนะครับซึ่งวิธีการคิดแบบนี้ครับแล้วก็วิธีการสร้างข้อมูลที่ไปเทรนแบบนี้มันมี technical term นะครับมันเรียกว่าMonte Carlo search หรือว่าการ search แบบต่างๆเงี้ยหลายคนเชื่อเฮ้ยเนี่ยมันใช้ Monte Carlo search หรือเปล่าแล้วก็ไปทำให้แบบผลลัพธ์มันดีแล้วก็กลับไปไฟล์จูนโมเดล O1 O3 ถึงเก่งขนาดนี้เพราะว่าหลายคนของ OpenAI ก็ให้สัมภาษณ์แต่ปรากฏว่าทาง paper DeepSeek เนี่ยในเซกชันสุดท้ายนะเขาบอกว่าไอสิ่งที่ผมบอกไปทั้ง2อย่างเนี่ย DeepSeek เอาไปทำแล้ว DeepSeek บอกว่าเขาอาจจะไม่เก่งเองก็ได้นะแต่เขาทำแล้วเนี่ยมันไม่เวิร์คคือมันไม่ได้ผลโมเดลที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับท่านี้มันเลยทำให้นำมาสู่ว่าหรือ OpenAI เขา
ไม่ได้พูดความจริงด้วยเปล่าเขาอาจจะแค่บอกว่าไอ้เรื่องนี้มันดีในกรณีที่เล็กๆนะแต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้ใช้ท่านี้เขาอาจจะใช้ท่าเดียวกับ DeepSeek ก็ได้ดังนั้นมันเลยเป็น wake up call ให้ทุกคนมาคิดดูอีกทีนึงว่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนตอนนี้พยายามไปแกะรหัส OpenAI นะว่าเขาทำ O1 O3 ยังไงการไปแกะแบบนั้นการไปนั่งฟังการสัมภาษณ์การให้สัมภาษณ์แต่ละคนนะหรือเขาออกมาสปอยว่าทำไงเนี่ยจริงๆอาจจะเข้าป่าหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้อง recognize แต่ว่า DeepSeek ผมต้องชื่นชมนะว่าเขาเลือก approach ที่ต่างกับบริษัทอื่นในโลกหลายๆบริษัทในโลกเนี่ยพยายามที่จะไปแบบเหมือนกับว่าไป improve เรื่องของ chain of thought reasoning นะเพราะว่าOpenAI เขาสปอยว่าทำท่าเนี่ยเราจะไปถึงโมเดลระดับ O1 ได้แต่ DeepSeek กับเลือกทางที่แตกต่างครับแล้วก็ได้ผลที่เจ๋งมากครับแต่ผมเทคโนตที่หนึ่งจริงๆผมพูดไปตอนต้นแล้วทุกคนจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าตัวมาร์คเชนเองเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับนะว่าตัว DeepSeek เนี่ยก็คือถือว่าเป็นหนึ่งใน breakthrough เหมือนกันแล้วเขาก็บอกว่าถ้าที่ DeepSeek เขาใช้เนี่ยในการนำมาสู่โมเดลที่เก่งเทียบเท่า O1 เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในท่าที่ OpenAI ก็คือได้ทำเหมือนกันครับเพียงแต่ก่อนหน้านี้ไม่ออกมาพูดไงคือต้องเป็นให้พี่ DeepSeek เขาออกมาบอกก่อนว่าไอ้ท่าไหนเวิร์กไม่เวิร์กแล้วถึงออกมาบอกโอ้เราก็ทำเหมือนกันนะอะไรแบบนี้ครับสุดท้ายที่จะเสริมนิดนึงครับก็คือพอเราพูดถึง Agentic AI ซึ่ง Agentic AI เนี่ยมันก็คือ AI level 3 ของ OpenAI ใช่ไหมซึ่งถือว่าเป็น AI ที่เก่งมากนะครับประเด็นคือในอดีตเราจะเชื่อว่าการทำ Agentic เนี่ยต้องใช้เวลานานมากนะครับมันเช็คเช่นเดียวกันกับว่าหลายคนจะมองว่าโอ้กว่าฝั่งจีนเนี่ยจะสามารถทำโมเดลแบบO1 ออกมาได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีในการทำแต่ว่าทางจีนใช้เวลาแค่เอาจริงๆผมมองว่าหลักไม่เกิน3เดือนนะครับในการที่ทำออกมาได้แล้วถ้าเกิดนับเป็นตัวโมเดลใหม่สุดของ OpenAI คือ O1 ที่เพิ่งออกธันวาเนี่ยจีนใช้เวลาผมต้องเรียกว่าไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นไม่ถึงเดือนในการที่จะทำดังนั้นคือหลายๆคนที่อาจจะมอง Agentic AI เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการทำนะแต่ถ้าจีนสามารถทำโมเดลที่เป็น O1 แบบนี้ออกมาได้เนี่ยเราเชื่อว่าAgentic AI ก็แบบ operator หรือ computer use ของทาง Anthropic ผมว่าก็ใช้เวลาไม่นานเช่นเดียวครับในการที่จะออกมาแล้วก็เอาจริงแล้วผมก็คือในบรรดานักวิจัยนะมันก็จะมีแบบข่าวลืออะไรเงี้ยหลายๆคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย DeepSeek ได้เตรียมทำตัวแบบ operator ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเหลือต้องทดสอบอะไรอีกไม่มากครับถึงจะ release ตัวโมเดลตรงนั้นออกมาครับแต่ว่าไปนะแล้วพอเราพูดถึงจีนนะจีนไม่ได้มีแค่ DeepSeek นะจริงๆแล้วจีนมีเยอะแยะเลยนะ ByteDance นะคนทำ TikTok ก็ทำแบบ AI หลายตัวเลยนะครับหรือว่าเป็นทางบริษัทของทีมของ Alibaba เนี่ยก็ทำโมเดลที่เรียกว่า Quen อย่างล่าสุดเนี่ยอย่างช่วงตรุษจีนเนี่ยออกมาหลายโมเดลอันนึงที่แบบว่าก็กลายเป็นหนึ่งในอันที่แบบทุกคนตกใจเหมือนกันว่าคือ Alibaba ทำโมเดลชื่อ Quen 2.5 Max นะฮะแล้วก็พบว่าโมเดลนี้เก่งกว่า GPT-4o เก่งกว่าตัวที่เป็นCOT โมเดลที่เรียกว่า Sonnet คือตัวท็อปสุดของเขาแล้วก็เก่งกว่าตัวที่เป็น DeepSeek V3 แต่ว่ายังไม่เก่งเท่ากับตัวที่เป็นDeepSeek R1 นะครับแต่ว่าด้วยอันนี้เนี่ยแล้วก็ราคาที่ทาง Alibaba ออกมาเนี่ยถูกกว่าตัว GPT-4o กับSonnet เนี่ยประมาณ30เท่าคือนั่นก็หมายถึงว่าโดยส่วนตัวก็มองว่ามันก็เป็น breakthrough เหมือนกันดังนั้นจีนไม่ได้มีแค่ DeepSeek จีนยังมี ByteDance TikTok ยังมี Alibaba ยังมีอีกเยอะแยะเลยซึ่งสามารถทำโมเดลได้เทียบเคียงหรือว่าอย่างตัวQuen 2.5 Max ตัวใหม่ครับก็คือดีกว่าโมเดลที่บอกมาแล้วก็ในราคาถูกกว่าในระดับ30เท่าแต่เทคโนโลยีนึงคือโมเดลที่เก่งที่สุดของOpenAI มันไม่ใช่ GPT-4 นะอย่าง GPT-4o อย่างที่บอกนะแต่ว่าประเด็นคือ GPT-4o เนี่ยก็เป็นโมเดลที่ราคาถูกแล้วใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่าในการที่ตัดราคาลงมาถึง30เท่าเนี่ยคิดว่า OpenAI ก็ต้องร้อนๆหนาวๆบ้างเหมือนกันครับนอกจาก2เจ้านี้แล้วจริงๆยังมีอีกเจ้าหนึ่งครับที่คุณหมออาอยากจะพูดถึงแล้วก็เป็นเจ้าที่เขาก็เคยเป็นเจ้าตลาดมาก่อนนะเป็นคนเจอรีเสิร์ชเรื่องของ Gen AI เลยด้วยซ้ำก็คือบริษัทจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับก็คือ Google DeepMind นั่นเองนะครับเขาว่ากันว่าครองอันดับ1ในเรื่องของ ranking Imarina หรือว่าการแข่งขันวัดระดับ large language model ในปัจจุบันคุณหมออากล่าวนะครับว่าแม้ว่า OpenAI Operator และ DeepSeek จะได้รับความสนใจในช่วงนี้แต่ผลงานของ Google DeepMind ของคุณเดมิส ฮัสบิสนะครับซึ่งไปงาน World Economic Forum ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลโนเบลเนาะสาขาเคมีในปี 2024 จากการพัฒนา AlphaFold ผมก็จัดเป็น1ตอนเช่นกันนะครับว่า AlphaFold Drug Discovery จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเขาต้องยอมรับเช่นกันว่า Google DeepMind ก็เป็นผู้เล่นที่น่าจับตาเช่นเดียวกันนะครับลองไปฟังการวิเคราะห์ต่อครับ บางคนอาจจะลืม
ตัว Google ไปนะครับซึ่งจริง Google เนี่ยเป็นคนคิดค้นทั้งแบบTransformer นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วก็ทำAI ล้ำๆอีกหลายอย่างมากเลยซึ่งสุดท้ายเนี่ยนำมาสู่เรื่องของ Generative AI ที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้นะแต่ว่าถามว่าแล้ว Google ตอนนี้เป็นยังไงคือคนน่ะจะเห็นแต่ OpenAI นะครับออกมาโม้โมเดลเขาดีที่สุดนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยแต่อย่างงี้ครับมันมีอยู่เว็บหนึ่งเนาะเผื่อแบบใครอยากรู้จริงๆแล้วโมเดลตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดเอาแบบการตัดสินแบบ bias แบบโอเคมันมี bias มากนะแต่มี bias ที่น้อยเมื่อเทียบกับวิธีอื่นเนี่ยเขาเรียกว่า LM Arena นะเว็บไซต์ lmarena.com ก็คือเป็นLM มาจาก Language Model Arena คือเอาโมเดลมาสู้กันโดยสรุปคือตอนนี้โมเดลที่มันเก่งที่สุดนะครับไม่ใช่ของทั้ง DeepSeek แล้วก็ไม่ใช่ของทั้งOpenAI O1 แต่เป็นโมเดลชื่อ Gemini 2 Experimental ของทาง Google ดังนั้นคือจริงๆแล้วตอนนี้ Google มีโมเดลที่ดีที่สุดอยู่แต่เขาก็อาจจะไม่ได้แบบมาร์เก็ตติ้งหรือโม้เท่ากับของทาง OpenAI แต่ที่มากไปกว่านั้นคือถ้าเราไปดูจริงGoogle เนี่ยเอา AI ไปใช้หลายอย่างมากเลยนะยกตัวอย่างเช่นอย่างเปเปอร์ที่ตีพิมพ์ในตัว Science นะครับก็คือว่าไปถึงเป็นวารสารชั้นนำของโลกเลยเนี่ยคือ Google เอาตัวโมเดล Diffusion Model เนี่ยครับเอาไปเทรนโมเดลในการที่จะทำนายเรื่องของการเกิดพายุหรืออะไรเนี่ยซึ่งพบว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วดีกว่าวิธีเดิมเนี่ยแบบหลายเท่ามากๆอย่างเงี้ยแล้วก็พบว่าทำนายพายุหลายๆอันเนี่ยได้แม่นยำมากๆดังนั้นการที่เรามีโมเดลที่ทำนายพายุได้ก่อนประมาณ1สัปดาห์อย่างเงี้ยครับหรือว่ายิ่งใกล้ยิ่งทำนายได้แม่นเนี่ยมันทำให้ในแต่ละประเทศเนี่ยสามารถเตรียมตัวป้องกันพายุได้ดีขึ้นหรือยกตัวอย่าง Alpha 4อย่างเงี้ยก็ในการที่เราสามารถที่จะจำลองโครงสร้างโปรตีน3มิติหรือว่าเป็นเรื่องของ interaction นะคือการกระทำกันระหว่างโปรตีนแล้วก็สารอื่นๆที่อยู่ในตัวร่างกายเราเนี่ยการทำแบบนี้มันสามารถนำไปสู่การดีไซน์ยาที่ไปรักษาโรคต่างๆได้โดยเฉพาะเรื่องของโรคมะเร็งอย่างเงี้ยครับซึ่งถามว่าแล้วมันมีประโยชน์ยังไงมันสามารถที่จะลดคือปกตินักวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะต้องสร้างโมเลกุลยาหลายแบบนะเพื่อเอาไปเทสเนี่ยครับแต่การที่เรามี Alpha 4 มาเนี่ยเราสามารถที่จะโดยส่วนตัวมองว่าลดต้นทุนแบบไม่รู้กี่เท่าครับเพราะว่ามันไม่ต้องทำการทดลองเยอะสมมุติต้องทำการทดลอง 10,000 อันอย่างเงี้ยครับอาจจะเหลือแค่ประมาณ100 อันซึ่ง AI เลือกมาแล้วว่าอันนี้น่าจะ make sense ในการทำดังนั้นน่ะโดยส่วนตัวมองว่า Google เนี่ยเขาไม่รู้ว่า Google จะถึง AGI ก่อนหรือเปล่าก่อน OpenAI หรือเปล่านะแต่ว่าโดยส่วนตัวเขาว่าเขาทำโมเดลที่มีพลังมาก2คือเขามี Android นะอย่าลืมและที่สำคัญคือถามว่าแล้วทำไม Stargate ไม่ลง Google เข้าไปเพราะว่าอันนี้คือจริงๆแล้วแต่ความคิดเห็นหลายๆคนเนาะหลายๆสำนักข่าวก็วิเคราะห์กันต่างๆนานาแต่เหตุผลหนึ่งสำคัญคือ Google เนี่ยมีสิ่งที่ว่า TPU นะครับหรือว่าเป็น Tensor Processing Unit ก็คือเป็นคล้ายๆกับ GPU ของ NVIDIA นี่แหละแต่ทำโดย Google เองเทรนโมเดลของ Google ได้ซึ่งมันทำให้ Google เนี่ยสามารถเทรนโมเดลได้มหาศาลโดยแบบว่าไม่ต้องไปซื้อชิปของทาง NVIDIA มากดังนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวเลยมองว่า Google ก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่แม้ไม่ต้องมีโปรเจกต์ระดับ Stargate ครับแต่ว่าก็อาจจะสามารถที่จะไปถึง AGI ได้ก่อนคนอื่นเขาแต่ที่สำคัญที่ผมชอบ Google มากกว่า OpenAI คือเขาทำเรื่องอื่นด้วยเขาทำ for หมายถึงว่าสำหรับประโยชน์มวลมนุษยชาติด้วยจนได้โนเบลอย่างที่บอกไปครับความสำเร็จของ DeepSeek นี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความสามารถของ AI จีนนะครับในการท้าทายยักษ์ใหญ่ตะวันตกแต่ยังชี้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในอุตสาหกรรม AI ทั่วโลกทั้งในด้านต้นทุนการแข่งขันและการกระจายเทคโนโลยีคำถามที่ยังคงอยู่ก็คือสหรัฐจะรักษาความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีไว้ได้อีกนานแค่ไหนในขณะที่จีนเดินหน้าสู่ยุค AI ใหม่ที่มี DeepSeek เป็นผู้นำเรื่องนี้ต้องไปฟังคุณหมออาเล่าต่อครับโดยส่วนตัวผมมองว่าเรื่องของ geopolitics เนี่ยก็จริงๆไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้บริษัทอย่าง DeepSeek เนี่ยต้องคิดค้นวิธีการที่มันจะทำให้มีประสิทธิภาพขนาดนี้ขึ้นมาหรือเปล่าผมว่ามีผลไม่มากก็น้อยดังนั้นสิ่งที่อเมริกามองว่าโอเคอาจจะเป็นการชะลอนวัตกรรมของจีนได้เนี่ยแต่มันเป็นการไปกระตุ้นให้ฝั่งจีนต้องคิดมากขึ้นทำวิจัยมากขึ้นเพื่อที่จะสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคตรงนี้ได้ดังนั้นซึ่งก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเขาก็สามารถที่จะใช้ GPU ที่มีเนาะโอเคเขาอาจจะไปแอบใช้ที่อื่นด้วยซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันแต่สรุปก็คือยังไงทรัพยากรเขาก็ต้องใช้ยากลำบากกว่าอเมริกามากแล้วก็สุดท้ายเนี่ยสามารถคิดค้นตรงนี้ได้ดังนั้นผมว่ามันเป็นการไปเหมือนกับฟอร์สครับเหมือนว่าเหมือนกับกระตุ้นให้ฝั่งจีนเนี่ยต้องแบบทำงานหนักมากขึ้นนะแล้วก็ต้องสรรหาวิธีการใหม่ๆแต่ว่าถามว่าแล้วในโลกในอนาคตจะเป็นยังไงประเด็นคือหลายๆคนก็รู้ว่าพอหลายๆอย่างที่มัน innovation จากฝั่งตะวันตกเข้าไปแล้วไปที่จีนเนี่ยสุดท้ายหลายๆกรณีเนี่ยเราต้องยอมรับว่าพอเข้าไปแล้วกลับกลายเป็นตะวัน
ตะวันตกที่แพ้เองชัดเจนที่สุดก็คือรถ Tesla ของอีลอนมัสก์ครับก็คือว่าเดิมคืออีลอนมัสก์ยังในอดีตยังเคยไปแบบแซะ BYD อยู่เลยว่าโอ้โหเขายังไม่มีรถเลยนะตอนนั้นจะมาสู้กับ Tesla ได้ไงตอนนี้ BYD เนี่ยยอดขายก็คือนำTesla โดยตลอดนะครับแล้วก็จริงๆแล้วขายรถในเรียกว่าเลเวลเดียวกันเลยดังนั้นโดยส่วนตัวผมมองว่ามันอาจจะกลายเป็นว่าตะวันตกเนี่ยก็คืออาจจะนำหน้าก่อนในแง่ของการได้ innovation ใหม่ๆเผลอๆผมยังมองว่าตะวันตกจะได้ AGI ก่อนจีนแน่นอนแต่คนที่จะสามารถที่จะเอา AGI ครับไปใช้ในราคาที่ถูกไม่ใช่ $3,000 ต่อครั้งหรือว่าเป็น $2,000-3,000 ต่อครั้งนะแต่เอาไปใช้ได้จริงๆเอาไปใส่ในหุ่นยนต์เนี่ยอาจจะเป็นจีนก็ได้เพราะว่าจีนสามารถที่จะหาท่าในการที่จะลดราคาตรงนี้ได้ครับแต่สิ่งสำคัญที่ผมว่าเป็นมากกว่านั้นคือผมคิดว่า AI เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ geopolitics อย่างแบ่งแยกไม่ได้ครับเพราะว่าจริงๆโลกในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ AI เนี่ยมันมีผลต่อความคิดของทุกคนนะคือถ้าเกิด AI แนะนำอะไรในปัจจุบันเนี่ยก็ย่อมจะส่งผลต่อความคิดความอ่านของประชาชนในประเทศนั้นๆดังนั้นเราใช้ ChatGPT นะครับเราก็ได้ information ที่ feed มาจาก ChatGPT ถูกไหมครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันทำโมเดลให้มันแบบให้รู้สึกว่าในฝั่งตะวันตกนั้นดีกว่าฝั่งเอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปใช้ของ DeepSeek ของจีนเนี่ยแล้วก็มันโอเคอย่างที่เรารู้นะมันจะตอบบางอย่างไม่ได้นะแล้วก็มันก็อาจจะหมายถึงว่าให้เหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้เราแบบเห็นภาพในแบบของฝั่งจีนมากขึ้นดังนั้นผมคิดว่าคนที่ครอบครองเทคโนโลยี AI ที่เก่งที่สุดนะครับแล้วก็ไปถึง AGI ที่ใช้ได้จริงๆทั่วโลกเนี่ยคนนั้นจะเป็นผู้ชนะในแง่ของgeopolitics ระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยแต่ว่าผมต้องเทคโนตนิดหนึ่งว่าไม่ใช่ AGI เป็นจุดที่สุดของทุกอย่างนะครับทุกคนก็จะงงว่าทำไมเราพูดถึงแค่ DeepSeek กับตัว OpenAI ผมอาจจะเทคโนตว่าก็จะมีบางบริษัทที่เน้น AGI เหมือนกันนะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นเด่นเรื่องอื่นมากกว่ายกตัวอย่างเช่นอย่าง Google อย่างเงี้ยก็จะมี Google DeepMind ที่เพิ่งได้รางวัลโนเบลไปเขาก็เอาตัวGenerative AI เนี่ยครับเอาไปใช้ในการที่จะทำตัว AlphaFold จนได้รางวัลโนเบลซึ่งก็ช่วยในการเรื่องของดีไซน์ยารักษาโรคเนาะนั่นนู่นนี่ซึ่งกำลังจะมีงานวิจัยที่เป็นการทดสอบจริงๆแล้วแบบนี้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่แบบ Google เนี่ยทำมากกว่าดังนั้นสุดท้ายเนี่ยแม้ว่าไม่รู้แหละว่า OpenAI กับDeepSeek ใครจะไปถึง AGI ก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าพอไปถึง AGI แล้วเนี่ยใครจะเป็นคนทำให้ราคาถูกแล้วเอาไปใช้ได้ก่อนแต่มันยังมีอีกเยอะแยะเลยที่เราจะเอา AI ไปประยุกต์ใช้ได้ทางการแพทย์วิศวะหมายถึงว่าสร้างพวก material ต่างๆที่มันมีความทนทานกว่าเดิมนั่นนู่นนี่อะไรแบบนี้ครับหรือพูดง่ายๆคือการใช้ประโยชน์จาก AGI เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราน่าจะหมายถึงว่ามันยังบอกยากว่าใครจะเป็นผู้ชนะจริงๆแต่แน่นอนครับโดยส่วนตัวคิดว่ายังไงระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยการแข่งขันในเชิง AI เนี่ยน่าจะยิ่งแบบเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะหลายๆคนมองว่าจริงๆอีกไม่นานเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่ทางฝั่งจีนจะสามารถที่จะทำเซมิคอนดักเตอร์ที่สามารถที่จะทำตัว GPU ได้ดีเนี่ยไม่ด้อยไปกว่าทาง NVIDIA อย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ไม่มีใครรู้เผลอๆมันอาจจะมีเบรกทูแบบที่เกิดกับตัว DeepSeek ก็ได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับและสุดท้ายครับในฐานะคนธรรมดาที่อาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแข่งขันในครั้งนี้การลงทุนในครั้งนี้แต่ว่าเราอยู่ในสงครามนี้เนาะและ AI เราต้องใช้มันแหละเราจะต้องจับตาอะไรต่อในฐานะคนธรรมดาทั่วไปนักธุรกิจคนทำงานนักเรียนนักศึกษาคนทำงานในวงการการศึกษาหรือคนทำงานภาคสังคมทั้งภาครัฐภาคเอกชนเราควรจะจับตาสงคราม AI ศึกนี้ระหว่างสหรัฐกับจีนอย่างไรครับคือถ้าเกิดว่าฝากในสิ่งสุดท้ายว่าแล้วเราจะต้องจับตาดูอะไรต่อไปนะครับเพราะว่าเอาเกผมหนึ่งอย่างแรกที่ผมจะบอกคือว่าจากเดิมที่เราเชื่อว่าน่าจะเป็น OpenAI ไม่ก็ตัว Google หรือว่าตัวที่เป็นAnthropic เนี่ยน่าจะเป็นคนเข้าวิน AGI แน่ๆเอาตรงๆวันนี้ผมชักไม่มั่นใจแล้วคือมันอาจจะเป็นฝั่งจีนหรือว่าอาจจะเป็นประเทศอื่นก็ได้ที่มีความคิดล้ำๆออกมาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจแน่ๆก็คือว่าAI ที่เก่งพอจะช่วยงานเราทำหมายถึงว่าช่วยเราทำงานในทุกวันนี้ได้ครับหรือว่าเป็น Agentic AI ต่างๆที่แบบช่วยในการทำเอกสารหาข้อมูลนะครับเขียนอีเมลให้เรานะครับหรือว่าทำนัดให้เราอย่างเงี้ยก็คือเป็นพวกงานที่เดิมๆเป็นงานซ้ำๆไม่ใช่เป็นงาน innovative เนี่ยจริงๆแล้วราคามันถูกลงมากๆเลยนะหลายคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ราคาของตัวที่เป็น GPT-4o ในปัจจุบันนะครับเทียบกับโมเดลที่แบบว่าเก่งเท่ากับ GPT-4 แบบเมื่อในอดีตซึ่งเราก็มองโอ้โหมันเก่งมากๆแล้วเนี่ยราคามันลงแบบ
2%บวกๆครับคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเวลามันผ่านไปแค่ไม่ถึง2ปีนะแต่ราคาโมเดลมันลงมา 9.2% นะดังนั้นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับราคามันลงมาเยอะมากๆแล้วผมคิดว่าตอนนี้มันถึงในจุดที่เรามองว่าการใช้ AI เนี่ยเมื่อเทียบกับประโยชน์ที่ได้กับการเอามาใช้งานต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ในระดับที่คุ้มค่าแล้วแหละคือหมายถึงว่ามันเอามาใช้ในการเพิ่มพลังเช่นเอามาเพิ่มพลังหมอนะเพิ่มพลังนักการเงินเพิ่มพลังนักข่าวหรือว่าเพิ่มพลังทุกท่านเนี่ยมันอาจจะใช้เงินระดับหนึ่งแต่ว่าประเด็นคือbenefit ที่มันได้เนี่ยมันได้มากกว่าหลายเท่าดังนั้นถามว่าแล้วในอนาคตมันอาจจะไปแข่งกันยังไงคือจะ AGI หรือไม่เนี่ยนะหรือว่าจะทำคณิตศาสตร์โอลิมปิกได้แบบโหเต็มนะหรือว่าทำคะแนนอะไรได้มากกว่านี้นะโดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าการแข่งขันในอนาคตนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือคุณจะได้ AGI นะหรือว่าคุณจะมีโมเดลที่แบบเขียนโค้ดเก่งกว่าเดิมนะเก่งกว่าแบบO3 อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปอย่างเงี้ยสำหรับผมมองว่ามันไม่สำคัญแล้วแหละสิ่งที่สำคัญสำหรับผมมันมีอยู่2อย่างหนึ่งก็คือว่าไอสิ่งนี้เนี่ยคือมันใช้ประโยชน์กับผมได้จริงๆหรือเปล่าคือมันลดระยะเวลาผมได้จริงๆหรือเปล่าเก่งจริงแต่ประมวลผลช้าเก่งจริงแต่แพงมากๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่คุ้มนะในการใช้เพราะว่าผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะเอามันมาเขียนโค้ดอย่างเงี้ยถ้าเกิดคือในชีวิตก็คงจะเขียนโค้ดแบบอาจจะไม่ได้เป็นโค้ดยากตลอดเวลาถ้ามันเป็นโค้ดที่แบบไม่ได้ยากนักอะไรเงี้ยแต่ว่าO3 ประมวลผล10นาทีกับDeepSeek ประมวลผลสมมุติว่าแบบ30วิอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วเราก็จะเลือกเอาอันที่มันเหมาะกับงานดังนั้นโดยส่วนตัวมองว่าคนที่ชนะในสนามเนี้ยมันไม่ใช่แค่โมเดลที่เก่งที่สุดแล้วแหละแต่เป็นการทำราคาให้ดีที่สุดและทำเรื่องของ user experience ให้มันดีสำหรับ user ให้ user สามารถที่จะนำไปใช้ได้แบบง่ายที่สุดมีประโยชน์กับชีวิตเขาที่สุดเขาจะได้แบบเอาเวลาไปทำอื่นนะแล้วก็งานซ้ำๆให้ AI ทำไปอะไรเงี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงมากขึ้นซึ่งถามว่าตอนนี้มีอย่างดีแล้วนะครับทุกคนดูว่าปัจจุบันเนี่ย Samsung จับกับตัว Gemini ของ Google เนาะหรือว่าทาง Apple เนี่ยจับกับ OpenAI นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็จะเห็นว่าโมเดลของทางฝั่งจีนเนี่ยก็เริ่มแล้วว่าโมเดลต่างๆไม่ว่าของ ByteDance นะหรือของ Quen อะไรเงี้ยก็เริ่มมีการเอาไปต่อกับมือถือเจ้าต่างๆของจีนอะไรแบบนี้ครับดังนั้นโดยส่วนตัวคิดว่ามันจะไปแข่งขันในเลเยอร์ที่เรียกว่าเป็นเลเยอร์แอปพลิเคชันแล้วก็นี่แหละครับจะเป็นตัวที่จะพิสูจน์ว่าใครจะอยู่หรือไปคือเผลอๆต่อให้ OpenAI ได้ AGI ขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสู้ราคาคนอื่นเขาไม่ได้เนาะในโมเดลที่มันแบบเก่งกลางๆอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วยทำงานได้เนี่ยเผลอๆ OpenAI อาจจะเป็นผู้แพ้ในสนามนี้ก็ได้เพราะว่าไม่สามารถสร้างรายได้จากการที่สร้าง Product AI ออกมาตรงนี้ออกมาได้ครับสำหรับเราในฐานะคนไทยเนาะก็คืออย่างผมเป็นนักวิจัยไทยเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะเป็นเพื่อนกับทั้งคู่นะเพราะว่าก็คือเราเป็นประเทศเล็กอะเนาะแล้วก็การเป็นเพื่อนกับทั้งคู่เนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้นวัตกรรมที่เจ๋งที่สุดเนาะจากอเมริกามาได้นะแต่ว่าโอเคถ้าเกิดมาถึงจะใช้เยอะจริงๆเนี่ยเราก็ควรจะใช้ในระดับที่แบบประเทศไทยเราจ่ายได้ก็คือเนี่ยใช้จาก DeepSeek จากจีนแล้วสุดท้ายผมอาจจะฝากไว้ข้อหนึ่งก็คือว่าถามว่าแล้วเราควรจะใช้โมเดลอะไรเนาะคือถ้าเกิดว่าเราไปคุยกับฝรั่งจะบอกว่าโอ้ DeepSeek เนี่ยเอาข้อมูลไปนะข้อมูลคุณจะไปอยู่กับรัฐบาลจีนนะอะไรแบบนี้แต่เอาตรงๆนะเราไปเปิดโมเดลของสหรัฐนะไอ้ ChatGPT เนี่ยมันเขียนชัดเจนเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ติ๊กเอาทิ้งมันจะเอาข้อมูลเราไปเทรนนะโมเดลอื่นก็เหมือนกันเอาจริงๆแล้วผมคิดว่านะไปใช้ที่ไหนเนี่ยหรือว่าเราเล่น Facebook เนี่ยอยู่ดีก็โดนเสนอขายของโดยแบบโอ้มันมาได้ยังไงอะไรแบบนี้ครับมันมีอยู่ทุกอย่างอยู่แล้วแหละที่จะเก็บข้อมูลเราดังนั้นผมคิดว่าเลือกเอาที่มันจะเกิดประโยชน์ต่อชีวิตเรามากที่สุดเนาะไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นถ้าเกิดเราต้องไปซื้อตัว O1 Pro $200 ต่อเดือนคือ 7,000 บาทต่อเดือนเนี่ยในประเทศไทยทำอะไรได้แบบเยอะแยะเลยอย่างเงี้ยในขณะที่ DeepSeek มันเปิดให้ใช้ฟรีอ่ะผมพูดตรงๆคือใช้อะไรที่มันฟรีแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีในระดับหนึ่งแล้วช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันสำคัญกว่าแน่นอน Data Privacy สำคัญแต่ผมยังคิดว่ายังไงเราก็โดนไอ้พวกนี้ระดับหนึ่งอยู่แล้วเราพยายามป้องกันที่สุดมากเท่าที่เป็นไปได้แต่ว่านะครับสุดท้ายก็คือผมว่าเลือกอันที่เหมาะที่สุดสำหรับแต่ละคนนะสุดท้ายเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่สนับสนุนกันเองครับแล้วก็ภาษาไทยมันเป็นภาษาของเราอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วผมคิดว่าถ้าทุกคนเจอแบบนี้ไปตลอดเนี่ยก็สุดท้ายเขาอาจจะเลือกไม่ทำต่อซึ่งถ้าเลือกไม่ทำต่อผมก็ต้องบอกเนี่ยในอนาคตก็จะเหนื่อยเพราะเราก็ต้องซื้อทุกอย่างเหมือนกับที่เราเคยซื้อมาในอดีตเราไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นของตัวเองเราไม่มีดิจิทัลแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองสักเท่าไหร่แบบนี้ครับแต่ว่าผมยังคิดว่าโมเดลในเรื่องของ AI เนี่ยอย่างใต้ฝุ่นเนี่ยหรือว่าตัว Open Thai GPT หรือว่าปทุมมาหลายๆอันนะผมแต่จริงมันมีเยอะมากนะแต่ผมมองว่าโมเดลพวกนี้ก็ดีเพียงพอครับในการที่จะเอามาใช้ในเรื่องของงานทั่วไปในประเทศไทยก็อยากให้อุดหนุนของไทยกันเองนะครับแล้วก็สำหรับหน่วยงานภาครัฐที่ฟังอยู่นะครับ
ผมคิดว่าตอนนี้มันมีคนทำเยอะมากครับแล้วก็ผมคิดว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเน้นมาสนับสนุนคนที่แบบเขาอาจจะทำไปแล้วอะไรเงี้ยคือแต่ละกระทรวงไม่ต้องมีตัว large language model ของตัวเองก็ได้ครับผมคิดว่าเอาเงินมารวมกันนะแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ผมคิดว่าแบบนี้อาจจะเกิดประโยชน์ต่อหมายถึงว่าด้วยเศรษฐกิจของเราที่อาจจะมีบัดเจ็ตแบบไม่ได้เยอะขนาดคนอื่นเขาอย่างเงี้ยได้ดีกว่านะไม่ต้องไปทำซ้ำครับผมว่าอะไรมันมีแล้วเอามาใช้เลยดีกว่าครับ The Secret Sauce Executive Espressoเรากำลังอยู่ในโลกยุค Agentic AI ครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำพูดนี้แล้วนะครับแต่วันนี้อยากจะมาช่วยขยายความว่าเจ้า AI Agent นี่คืออะไรเอางี้ใครพูดคำนี้บ้างถ้าเราไปไล่เปิดนะครับพูดทุกคนครับตั้งแต่เจนเซ่นหวงลิซ่าลูของ AMD นะครับซันดาพิชัยแซมอัลแมนหรือว่าคุณแอนดรูอึ้งทุกนักวิจัยพูดเหมือนกันหมดแล้วแม้แต่คนในวงการธุรกิจก็พูดยกตัวอย่างเช่น Salesforce ที่ผมไปมานะครับ Google ก็พูดนะครับ Microsoft ก็พูดทีนี้วันนี้เลยอยากจะมาชวนคุยว่า AI Agent คืออะไรแล้วมันเกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างไรนะครับแน่นอนผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนาะเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับคุณหมออานายแพทย์ปิยฤทธิ์อิทธิชัยวงศ์นะครับแพทย์ประจำศูนย์นวัตกรรมข้อมูลศิริราชแล้วก็เป็นแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้จริงๆเนาะมีการทำงานร่วมกับหน่วยงานด้าน AI ระดับโลกปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งก่อนที่จะไปเนี่ยผมอยากให้เห็นภาพสักนิดนึงก่อนว่ามันคืออะไรเนาะถามว่ามันคืออะไรมันก็เหมือนเป็นเคนนักคลินนั่งอยู่ข้างๆครับเป็นเอเจนต์เรียกว่าเป็นเคนนักคลิน1แล้วกันอันนี้0นะ1อดีตเวลาเราใช้ AI เนี่ยครับเราก็ใช้ AI คุยกับมันเนาะGen AI เนี่ยมันก็ตอบคำถามเรามาแล้วก็คุยกันไปพอเรากลับมาคุยกับมันอีกรอบเนี่ยถ้าใครไม่ได้เซตเอาไว้หรือซื้อแบบพรีเมียมเนี่ยมันก็ต้องคุยใหม่แล้วก็คุยแบบ general กว้างๆต้องถามอีกรอบต้องพร้อมกันใหม่แต่ถ้าเกิดเราทำเรื่องเอเจนต์ขึ้นมานะครับมันจะเหมือนผมมีเคนนักคลิน1ขึ้นมาผมเซตว่าเคนนักคลิน1คุณเป็นปุ๊บลีดเดอร์ให้ผมนะผมจะมีปุ๊บเพิ่ม1คนนะเคนนักคลิน2คุณเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ให้ผมนะเคนนักคลิน3คุณเป็น strategist ให้ผมนะคนคิดกลยุทธ์คนที่4เป็นอะไรดีเป็นวิดีโอเจเนเรเตอร์ตอนนี้ทำได้แล้วเนาะเจนเรื่องวิดีโอขึ้นมาผมสร้างขึ้นมาเนี่ยอีกสักคนหนึ่งแล้วกันเคน5เป็น researcher คนหาเรื่องของ research นะครับให้ผมมาอ่านสคริปต์เนี่ย5คนนี้นี่คือเอเจนต์ผมเหมือนผมมีพนักงานผม5คนครับแล้วผมก็สอนมันสอนในคนนี้1สอน2สอน3สอน4แล้วก็ให้มันทำงานกันเองบอกคุณไปประชุมกันแล้วกัน5คนนี้มันก็จะไปประชุมกันแล้วผมก็ได้ผลงานออกมาเนี่ยฮะเห็นไหมครับผมพูดนี่มันอาจจะดูเวอร์นะแต่ว่าในเชิงคอนเซปต์มันเป็นแบบนั้นจริงๆตอนนี้โค้ดคนทำแบบนี้เยอะมากนะเขียนไปคุยกับคนที่เป็นโคดเดอร์ไปซึ่งก็คือ Gen AI จะเป็นเรื่องของ AI Agent นั่นเองนะครับนี่คือคอนเซปต์แต่ว่าเราลองมาลงรายละเอียดกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรและถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องรีบใช้แล้วนะจริงเปล่าแล้วมันเวิร์กจริงไหมแล้วเราต้องทำอย่างไรนะครับผมจะไล่ไปทีละคำถามนะครับอันแรกก่อนเดี๋ยวผมจะให้คุณหมออาเนี่ยได้ฉายภาพวิวัฒนาการของ AI นะครับว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วทำไมยุคนี้เจ้า Agentic AI เนี่ยถึงสำคัญมันแตกต่างจากยุคยังไงและมันคืออะไรกันแน่ครับ I'd like to share a revelation that I've had during my time here สวัสดีทุกท่านนะครับผมชื่อปิยฤทธิ์นะครับก็เป็นหมออยู่ที่ศรีราชศูนย์ชื่อ SI Data Plus ก็คือเนี่ยครับตามเสื้อเลยนะครับก็คือเป็นศูนย์ที่ดูแลเรื่องของข้อมูลนะครับแล้วก็เรื่องของ AI ที่ศรีราชแต่ในอีกขานึงเนี่ยผมก็ทำในฝั่งที่เป็นเอกชนด้วยนะครับก็เอกชนเนี่ยผมไปร่วมกับเพื่อนนะครับตั้งทีมที่เรียกว่า Preceptor AI นะครับซึ่งเราก็อยู่ภายใต้บริษัทCariva Thailand นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่ลงทุนโดยบริษัท AI and Robotic Venture แล้วก็ทางโรงพยาบาลเครือกรุงเทพหรือ BDMS นะครับก็จริงๆต้องบอกนี้ครับว่าจริงๆแล้ว AI เนี่ยก็มี AI หลายรูปแบบนะเราอาจจะเคยเห็นตั้งแต่ในอดีตที่เป็นแบบ AI เรื่องดูภาพแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นอะไรเช่น X-ray แล้วก็บอกว่าเป็นโรคอะไรนะครับหรือ AI เกี่ยวกับเรื่องของการถอดเสียงเนาะในห้องประชุมนะครับหรือAI เรื่องภาษาอื่นแต่ปัจจุบันเนี่ยครับมันมี AI ยุคใหม่ที่เรียกว่า Generative AI นะครับ Generative หมายถึงว่าเป็น AI ที่สามารถที่จะสร้างข้อความหรือสร้างภาพออกมาได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับ Generative AI เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่5 level นะครับ level แรกคือเป็นเรื่องลักษณะของแชทบอทเราถามอะไรมันก็ตอบกลับมาพูดง่ายๆคือมันเป็นเรื่องของก็คือตัว Chat GPT ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละ
แล้วก็เริ่มต้นจริงเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับเลเวล2เขาเรียกว่า reasoning ครับหรือการให้เหตุผลหลายคนใช้ ChatGPT เมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกมันไม่ฉลาดเลยอย่างเงี้ยมันคิดเลขไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยครับหรือว่าให้เหตุผลอะไรแปลกๆซึ่งสิ่งพวกนั้นเนี่ยได้รับการแก้ไขมากขึ้นเรื่อยๆผมยกตัวอย่างปัจจุบันอาจจะเคยได้ยินโมเดลชื่อ O1 ของทาง OpenAI นะครับหรือโมเดลชื่อ Gemini 2ครับของทาง Google เนี่ยก็มีการเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ไปพูดง่ายๆคือว่า AI เนี่ยมีความคิดในเรื่องของ logical มากขึ้นมีการให้เหตุผลมากขึ้นทำให้AI นั้นเก่งมากถามว่าเก่งขนาดไหนนะครับปัจจุบันมันอย่างเช่น O1 หรือว่าอย่างเช่น Gemini 2เนี่ยครับก็สามารถที่จะทำข้อสอบคอมพิวเตอร์หรือว่าเลขโอลิมปิกที่หลายคนน่าจะทราบครับว่าประเทศหนึ่งเนี่ยมีผู้แทนประเทศได้แค่4คนอย่างเงี้ยครับทำได้ในระดับเหรียญเงินหรือเหรียญทองเลยซึ่งดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันให้เหตุผลเก่งมากแต่ว่าเลเวล1กับเลเวล2เนี่ยมันเป็นเหมือนที่ปรึกษาเราถามไปมันตอบมาแต่ถ้าเกิดว่าเจอโจทย์ยากๆผมยกตัวอย่างเช่นนะครับว่าสมมุติผมต้องการที่จะเนี่ยอาจจะปีใหม่แล้ว ต้องการสกรีนเสื้อให้น้องๆในทีมเนี่ยปกติผมต้องบอกน้องคนนึงนะโอเคช่วยไปหาให้พี่หน่อยว่าร้านเสื้อไหนเนี่ยที่มันแบบราคาถูกสุดมีทั้งคอกลมมีทั้งโปโลนะจะได้แบบเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเลือกอันที่ดีที่สุดไปซื้อมาให้หน่อยซื้อเสร็จจัดการเรื่องภาษีให้หน่อยโอ้มันมีหลายแบบขั้นตอนเหลือเกิน AI ที่เป็นเลเวล1เลเวล2เนี่ยทำไม่ได้เพราะมันเป็นเหมือนแค่ที่ปรึกษาเฉยแต่เลเวล3ที่เรียกว่า Agentic AI ครับมันสามารถที่จะเราพิมพ์ไปสั้นๆเลยช่วยหาเสื้อให้หน่อยช่วยหาโรงงานเสื้อที่มีทั้งคอกลมแล้วก็มีทั้งโปโลนะฮะในราคาที่แบบว่าดีที่สุดแล้วก็กดซื้อให้เลยจัดการเรื่องภาษีให้หน่อยเนี่ยมันจะจัดการให้เราหมดเลยซึ่งอันนี้เรียกว่าเลเวล3ที่เรียกว่า Agentic AI ซึ่งเป็นยุคของ2025เนี่ยครับจะเป็น Agentic AI แต่ว่าผมสปอยเพิ่มนิดนึงก็คือว่า เลเวล4เนี่ยมันจะเป็นว่าโอเคในเมื่อมันสามารถทำงานเหมือนกับลงมือปฏิบัติช่วยเราได้เลยเนาะเลเวล4เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ innovation แหละนะครับคือมันจะสามารถที่จะคิดค้นอะไรใหม่ๆเองได้ช่วยกับเนี่ยเรานักวิทยาศาสตร์หรือว่านักครีเอทีฟต่างๆเนี่ยทำให้เราได้สิ่งใหม่ๆโดย AI เป็นคนช่วยและสุดท้ายเลเวล5คือ organization เราคาดการณ์ว่าเมื่อถึงเลเวล5เนี่ย AI จะสามารถทำงานทั้งหมดของ1องค์กรเล็กๆหรือองค์กรขนาดกลางทำได้นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ที่เราเรียกว่า artificial general intelligence หรือ AGI ครับซึ่งก็คือมันเก่งใกล้เคียงกับมนุษย์แล้วกันแล้วก็สามารถที่จะทำทุกอย่างได้เหมือนมนุษย์เลยนะครับผมต้องอธิบายโดยสั้นๆว่าปกติ generative AI ที่เราใช้กันเนี่ยมันจะกระบวนการการทำงานมันจะเหมือนเราให้ไปอยู่เราไปอยู่หน้าห้องแล้วเราถูกอาจารย์ถามคำถามนะครับแล้วเหมือนเราถูกบังคับให้พูดเลยทันทีผมเชื่อหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยเจอเช่นไปหน้าห้องแล้วช่วยพูดเกี่ยวกับเรื่องของวรรณคดีไทยหน่อยเงี้ยเราพูดครั้งแรกกับเราพูดครั้งแรกเสร็จแล้วเขาให้เรากลับมาซ่อมอีกทีนึงเป็นครั้งที่2เนี่ยมันดีไม่เหมือนกันถูกไหมครับดังนั้นกระบวนการแรกของ Agent หรือ Agentic AI เนี่ยคือหลังจากที่คำตอบแรกออกไปแล้วครับเรายังไม่เอาคำตอบนั้นออกไปใช้นะแต่เสร็จแล้วเรามีสิ่งที่เรียกว่า self reflection เหมือนเอาคำตอบที่เรา AI ตอบไปตอนแรกเนี่ยเอามาตรวจก่อนซิว่ามันมีผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าเอามาทำให้มันดีขึ้นอันนี้process แรกนะครับ process ถัดไปคือพอหลังจากที่มันตรวจของตัวเองได้แต่อย่างเคสตะกี้ก็คือว่าเราอยากจะได้เสื้อที่ราคาถูกที่สุดใช่ไหมครับแต่ว่า AI ในอดีตเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าGoogle ไม่สามารถที่จะเข้าไปเสิร์ชตามที่ต่างๆได้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า tool use ครับคือสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ได้การใช้อุปกรณ์ได้คือพูดง่ายคือ AI สามารถเข้าถึง Google ได้ครับดังนั้นแทนที่มันจะไม่มีข้อมูลเลยถูกไหมครับว่าที่ไหนราคาเท่าไหร่ AI ก็สามารถจะไปเสิร์ช Google เองได้ร้านในไทยนะที่ใกล้กับโรงพยาบาลศรีราชเนี่ยมีกี่ที่บ้างนะครับแล้วก็ไปเสิร์ชมาราคาเท่าไหร่คอกลมราคาเท่าไหร่แล้วก็โปโลราคาเท่าไหร่ครับและที่มากกว่านั้นเอเจนต์คือโอเคพอจะซื้อจริงๆเนี่ยก็จะมีปัญหาอีกว่าต้องใช้คนโทรไปหรือเปล่าในการไปต่อรองราคาหรือซื้อจริงผมว่าปัจจุบันหลายท่านน่าจะเคยเห็นแล้วว่า AI ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นข้อความเฉยๆนะครับมันเป็นเสียงก็ได้นะครับดังนั้น AI มันสามารถที่จะพูดเหมือนคนเลยแล้วก็สามารถไปต่อรองราคากับทางคนที่ทำการขายเสื้อตรงนี้เพื่อทำการให้ได้ราคาดีที่สุดและเลือกเหมาะสมที่สุด1คือพอมันเป็นเอเจนต์เนี่ยมันจะไม่ง่ายๆเหมือนกับในอดีตแล้วนะที่แบบเรามีแค่ AI 1ตัวตอบคำถามอะไรก็ได้นะครับพอมันเป็นเอเจนต์อย่างที่ผมบอกว่ามันต้องมี tool use หรือการใช้เครื่องมือหรือเช่นไปเสิร์ช Google หรือใช้ตามฐานข้อมูลต่างๆไปนะครับดังนั้นอย่างแรกที่เราต้องมีคือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าแล้ว AI ของเราเนี่ยต้องไปติดต่อใครบ้างเขาต้องเสิร์ช Google เขาต้องเปิดตำรากฎหมายเล่มนี้นะครับแบบนี้ครับเราต้องรวมข้อมูลไว้ให้ AI ก่อนเพื่อให้มันใช้ได้อันนี้ประการแรกนะครับประการที่2ที่ความยากมากกว่านั้นก็คือ
การที่เรามีเว็บหนึ่งเกี่ยวกับกฎหมายที่สามารถเข้าไปอ่านได้หรือมีหนังสือเป็นไฟล์ PDF เนี่ย AI ก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะดึงข้อมูลตรงนั้นมาใช้ต่างกันดังนั้นมันต้องเป็นกระบวนการที่เราเนี่ยต้องทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่ AI สามารถใช้ได้ง่ายที่สุดนะเพื่อให้สามารถที่จะมีความแม่นยำสูงสุดและที่สำคัญครับพอเราพูดกันตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI level 2 นะ reasoning นะครับหรือว่าเป็น AI level 3 ที่เป็น agentic เนี่ยจะเห็นว่ามันไม่จบในการคำนวณครั้งเดียวพอมันไม่จบในการคำนวณครั้งเดียวเนี่ยแปลว่าต้นทุนต้องสูงมากอย่างที่เราพูดกันอย่างที่เราจะต้องการให้คนไปทำการจัดการ AI จัดการซื้อเสื้อเอเจนต์ได้หรือว่าสร้าง AI ในการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายที่แบบไปเปิดโพยให้ด้วยครับแปลว่ามันต้องมีการประมวลผลหลายครั้งครับดังนั้นต้นทุนจะแพงมากๆแต่ว่าอันนั้นเป็นข่าวร้ายว่าต้นทุนจะแพงเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีก็ก้าวหน้าขึ้นมากผมเชื่อหลายๆท่านที่เคยใช้เรื่องของGPT-4o แบบนี้ครับรู้ไหมครับว่าเวลาเนี้ยณวันนี้เลยเนี่ยเมื่อเทียบกับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยราคา GPT-4 เนี่ยลดลงมา 90% ดังนั้นคือแนวโน้มว่าแม้จะต้องใช้มากขึ้นเช่นจากใช้ AI แค่1ครั้งเนี่ยต้องไปใช้ถึง10ครั้งเลยพอเป็นเอเจนต์แต่ว่าในขณะเดียวกันราคาก็ลง 90% ด้วยเหมือนกันดังนั้นผมเลยคิดว่าอุปสรรคข้อ3เป็นอุปสรรคจริงแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเทคโนโลยีที่ก้าวไกลมากขึ้นเนี่ยราคาก็ลดลงแล้วก็เมื่อเทียบกับแรงของคนนะครับที่ต้องมาทำงานซ้ำๆตรงนี้เนี่ยยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วครับอันที่2ครับเจ้า Agentic AI เนี่ยมันถูกใช้ใน use case ไหนได้บ้างต้องยอมรับว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วง explore นะแต่เอาเท่าที่เห็นก่อนแล้วกัน use case มีอะไรบ้าง task งานมีอะไรบ้างเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นและเอามาปรับใช้ได้ในองค์กรของตัวเองหรือเราจะได้เห็นนะครับว่า potential ของมันทำได้แค่ไหนกันแน่อย่างแรกอันนี้ผมต้องแบบพูดตรงไปตรงมาเนาะแล้วก็จริงผมก็มีความกังวลมากๆเหมือนกัน1คือเราต้องยอมรับ AI ที่มาสู่เลเวล3แล้วเนี่ยมันเก่งมากแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันทำงานได้จริงๆอาจจะไม่เก่งกว่าคนทั่วไปในการทำงานแบบที่เป็นซ้ำๆอย่างง่ายๆหรอกนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันสามารถคือมันทำงาน24ชั่วโมงติดกันก็ได้เนี่ยมันเลยทำให้มันมีความได้เปรียบดังนั้นผมยกตัวอย่างว่างานที่เรามองว่ามันเป็นงานง่ายแต่ต้องมีคนทำนะผมยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติว่าผมต้องการนัดกับใครเงี้ยถ้าเกิดว่าผมไม่มีเลขาใช่ไหมผมต้องโทรเองอย่างผมเป็นหมอเงี้ยแล้วผมติดคนไข้เงี้ยผมต้องเอาเวลามาโทรเนี่ยโอ้มันเสียเวลาเยอะเลยแล้วก็เวลาที่ว่าฝั่งนั้นจะบอกว่าว่างวันไหนเอาตารางมาแมทกันซิก็ยิ่งต้องใช้เวลาแต่ไองานแบบนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ย AI สามารถที่จะถ้าเกิดเขาได้รับคำอนุญาตจากเราเนี่ยเขาสามารถจะโทรแล้วก็เสียงเหมือนมนุษย์เลยนะไปคุยกับเลขาของเป็นสมมุติว่าเป็นหมอหรือว่าเป็นผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ AI เนี่ยนัดกับเลขาของฝั่งนั้นได้เลยแล้วก็ด้วยความที่ AI มีตารางผมเนี่ย AI ก็สามารถแมทกับเลขาอันนั้นได้ดังนั้นจะเห็นว่างานที่มันดูซ้ำๆแบบนี้ครับมันก็จะถูก AI ช่วยได้โอเคดังนั้นคือแต่ว่าผมต้องบอกเลยว่าผมคิดว่ามันโอเคอาจจะกระทบหลายท่านแต่ผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยมันจะกระทบทำให้หลายๆอาชีพนะครับเช่นอย่างอาชีพเลขาเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นแต่ว่าผมคิดว่าถ้าไม่ปรับตัวเอา AI มาใช้เนี่ยจะลำบากอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามาเร็วแล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนเห็นแล้วแหละแล้วปัจจุบันเราอาจจะเห็นว่าข่าวบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยสมัยนี้มันเขียนเร็วมากเลยนะสมมุติมีข่าวเกิดที่อเมริกาที่ยุโรปเนี่ยแป๊บๆนึงออกมาเป็นแบบข่าวแบบเต็มๆเลยแล้วก็นอกจากนั้นที่ความเด็ดก็คือว่าข่าวไม่ได้มาจากซอร์สเดียวหรือแหล่งเดียวนะครับข่าวมาจากหลายๆแหล่งซึ่งจริงๆผมต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีตัว Agentic AI เนี่ยที่เขาดีไซน์สำหรับในการเขียนข่าวเลยพูดง่ายคือสมมุติว่าผมสมมุติพูดเรื่องตลาดหุ้นแล้วกันนะอเมริกาประกาศนโยบายนี้อย่างเงี้ย AI จะไปตามหาหมดเลยว่านักวิเคราะห์แต่ละคนเนี่ยคิดถึงอะไรแล้วก็เอาข้อความทั้งหมดนะครับที่ได้จากแต่ละเว็บเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้ AI เขียนบทความใหม่ขึ้นมาแล้วก็ให้นักเขียนนะครับคอลัมนิสต์เนี่ยก็คือมาดูภาพรวมนะครับพอมาดูภาพรวมเสร็จแล้วก็แก้นิดเดียวก็ได้เป็นบทความดังนั้นจะเห็นว่าโหบทความมันออกมาเร็วมากซึ่งผมว่าสำหรับคอน sumer หรือว่าหมายถึงผู้อ่านเนี่ยชอบข้อมูลมันเร็วแล้วก็แม่นยำแต่จริงๆแล้วถ้าลองคิดดูครับว่าถ้าบริษัทเนี่ยที่เขามองจริงๆแล้วเนี่ย นักเขียนเราที่มีในระดับเนี้ยถ้าจริงๆแล้วจาก5คนถ้าจะใช้ AI ตัวเนี้ยอาจจะเหลือ2คนหรือ1คนได้หรือเปล่าเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่ผมไม่อยากจะให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นคือการลดจำนวนคนแล้วได้งานเท่าเดิมผมว่าสิ่งที่มันควรมากกว่าคือที่ในเมื่องานซ้ำๆเนี่ยมันมี AI ทำให้เราควรจะไปแบบเพิ่มในความ innovative ซึ่ง AI ยังทำได้ไม่ดีนะครับในการ innovative หา product ใหม่ๆนะครับหาการนำเสนองานข่าวแบบใหม่ๆแบบนี้เพื่อให้แบบ
งานมันมีคุณภาพมากขึ้นไม่ใช่เน้นจำนวนแต่เน้นคุณภาพผมคิดว่าเรื่องของการแทนที่คนเนี่ยยังไม่เกิดเร็วๆนี้นักนะครับแต่ว่าผมมองว่าในปลายปี2025ซึ่ง AI อาจจะฉลาดกว่าเลเวล3ขึ้นไปอีกเนี่ยถ้าเราไม่ปรับตัวอย่างคำว่าปรับตัวของผมคืออย่างน้อยควรจะเริ่มใช้ AI แล้วครับอันนี้เราจะหมายถึงหลายๆอาชีพอาจจะอยู่ยากนิดนึงแม้แต่หมอเองก็ตามเพราะว่าผมพูดโดยสั้นๆก็คือหมอเองเนี่ยปัจจุบันเราพบว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรู้ทั่วไปนะครับของหมอทั่วไปเนี่ย AI มันสามารถที่จะทำคะแนนได้เท่ากับหมอที่เก่ง 99.99% ท้ายคือหมอที่เก่งที่สุดนะครับอย่างของที่อเมริกาแล้วก็ มีการเทสคอมเพลกับหมายถึงว่ามีการเปรียบเทียบกับหมอที่เป็นแบบหมอทั่วไปเงี้ยแล้วก็พบว่า AI นั้นโดยส่วนใหญ่นั้นทำได้ดีกว่าจริงๆคือดังนั้นผมก็เลยมองว่าหมอเองก็ต้องปรับตัวต้องอัปเดตความรู้ต้องใช้ AI ให้เป็นนะครับแล้วก็ต้องมี soft skill ที่ AI ยังทำไม่ได้ในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องปรับตัวอันนี้ผมไม่ได้อะไรจาก Gemini นะแต่ผมบอกอันนี้เป็น use case agentic ที่ผมว่าชัดเจนที่สุดในปัจจุบันเนี่ยมันมีโหมดที่ของตัว Google Gemini เวอร์ชันจ่ายเงินนะครับแต่ว่าโอเคเราอาจจะไปกดทดลองใช้ดูก่อนก็ได้นะสามารถทดลองใช้ได้1 เดือนตัว Gemini Advanced เนี่ยมันมีโหมดหนึ่งที่เรียกว่า Gemini 1.5 Deep Researchถามว่า Gemini 1.5 Deep Research คือยังไงมันคือ AI ที่เราสมมุติผมต้องการเขียนเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งโรคเลือดเนาะว่าปัจจุบันมีการรักษายังไงบ้างเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าผมใช้แบบChatGPT หรืออื่นๆเนี่ยมันก็จะเอาแค่ข้อมูลที่มันอยู่ในหัวมันนะครับเอามาตอบแล้วก็ไม่มี reference หรือไม่มีแหล่งอ้างอิงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Deep Research ของ Gemini 1.5 ซึ่งอยู่ใน Gemini Advanced เนี่ยผมพิมพ์ไปว่าวิธีการรักษามะเร็งโรคเลือดในปัจจุบันหรืออย่างนี้ก็ได้คือราคาเฉลี่ยของคอนโดของในแถวบางกอกน้อยที่ผมอยู่เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยราคาเฉลี่ยเท่าไหร่เราแค่พิมพ์ไปครับมันจะไปไล่เสิร์ช Google ให้แล้วพอไปไล่เสิร์ช Google เสร็จเนี่ยโอเคสมมุติมี50เว็บไซต์นะมันแต่ละอันบางอันก็อาจจะซ้ำกัน AI ก็จะไปสรุปให้มันเหลือแต่เนื้อจริงๆให้เราอ่านดังนั้นแหละคือพอเห็นตรงนี้คิดว่าเฮ้ยนักวิจัยนะหรือหมอที่ต้องการหาข้อมูลเร็วๆหรือคอลัมนิสต์ที่ต้องการหาข้อมูลเร็วๆเนี่ยแทนที่ต้องไปนั่งกดไปหาไปหาทีละเว็บหรือว่าคนที่ต้องการหาของที่เป็นราคาแบบดีที่สุด แล้วก็หารีวิวในหลายๆที่อะไรเงี้ย AI มันรวบรวมมาให้หมดแล้วคือผมว่าอันนี้เป็น use case ที่แบบชัดเจนที่สุดแล้วว่าประหยัดเวลาแล้วซึ่งแน่นอนครับงานนี้ถามว่าในอดีตใครเป็นคนทำก็อาจจะเป็นแบบน้องๆที่เป็นจูเนียร์เนาะหรือว่าเป็นเลขาที่ทำให้กับผู้บริหารซึ่ง AI มันก็จะช่วยส่วนนี้ได้ซึ่งถ้าเกิดน้องๆที่ฟังอยู่แล้วใช้ AI ได้เนี่ยผู้บริหารประทับใจแน่นอนเพราะว่าน้องจะทำได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะแล้วน้องก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้นแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยลอง Agentic AI ในแนวนี้แล้วไม่ปรับตัวเนี่ยอันต้องระวังครับอันที่3ครับแม่นจริงเปล่าชัวร์จริงไหมใช่จริงหรือให้หมออาตอบผมอธิบายหนึ่งเลเวล2ของ listening AI เนี่ยมันประมาณว่าโอเคคือปกติแล้วถ้า AI มันคิดเร็วๆเนาะมันก็อาจจะตอบมาอาจจะไม่ดีแต่ถ้าเกิดเราให้เวลามากขึ้นในการคิดให้มันคิดหลายๆแบบแล้วเลือกแล้วให้มันเองเนี่ยเลือกแบบที่ดีที่สุดนะครับเหมือนอาจจะเคยอ่านหนังสือ Thinking Fast and Slow นะว่าโอเคเราอาจจะมีเป็นแบบฝั่งที่เป็น fast นะครับก็คือเป็น System 1เนี่ยก็คือเฮ้ยสมมุติถามมาแล้วตอบเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็ตอบถูกนะแต่ว่าบางทีอาจจะผิดใน System 2เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโอเคค่อยๆคิดซิว่าไอ้คำตอบที่เราคิดมาทั้งหมดเนี่ยมันถูกต้องไหมมันทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถามว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นยังไงทำให้คะแนนที่มันทำข้อสอบของหมอที่อเมริกาเนี่ยขึ้นจาก 89-90% เนี่ยเป็น 96%ซึ่งผมบอกเลยว่า 96% เนี่ยก็คือไม่มีนักศึกษาแพทย์หรือว่าไม่มีหมอคนไหนที่สามารถทำคะแนนได้ระดับนี้หรอกดังนั้นเห็นชัดเจนว่ามันเก่งขึ้นมากๆถัดไปคือในกรณีที่ถามว่าอย่างที่เป็น Gemini 1.5 Deep Research ตะกี้ที่ผมบอกครับถามว่าแล้ว hallucination ยังมีอยู่ไหม1คือผมต้องบอกว่ามันลดลงมากๆครับเพราะว่ามันใช้เทคนิคที่เรียกว่าเฮ้ยมันไปเสิร์ชมาก่อนเนาะแล้วเอาข้อความตรงนั้นเนี่ยมาวางก่อนเหมือนผมว่าหลายๆท่านน่าจะเคยแหละว่าวิธีการลด hallucination คือไปหยิบโพยแล้วเอาโพยมาวางแล้วค่อยให้สั่ง AI ให้มันทำอะไรดังนั้นอันนี้จะลดไปชั้นที่1นะครับคือวางโพยไว้เลยโดยมันไปเสิร์ชโพยจาก Google อย่างที่2ก็คือว่าอย่าง Agentic ที่เราคุยกันเนี่ยมีเรื่องของ self reflection ใช่ไหมครับหลังจากที่เราสั่งให้มัน
generate หรือสร้างคำตอบขึ้นมาเนี่ย AI มันจะมี self reflection มาเช็คอีกทีนึงว่าเฮ้ยไอ้ที่มันพิมพ์ไปเนี่ยมันสอดคล้องเชิงเหตุผลไหมก็คือใช้พลังของ listening ที่แบบมีในเลเวล2มาเนี่ยมาเช็คอีกทีนึงถ้าผิดก็แก้แบบนี้ครับซึ่งจริงๆผมบอกเลยว่าจาก2กระบวนการนี้จริงๆแล้วโอ้มันก็แบบช่วยได้มากๆแล้วและอย่างที่3ก็คือว่าอะไรที่มันไม่ถนัดเนี่ยมันสามารถเรียกเอเจนต์อื่นมาเช็คได้ผมยกตัวอย่างเช่นทางการแพทย์เนี่ยมีงานวิจัยที่เรียกว่า Med Agent นะครับคือแทนที่เราจะใช้ AI ตัวเดียวเนาะเราสามารถที่จะบอกเฮ้ย AI ตัวนี้เป็นหมอหัวใจ AI ตัวนี้เป็นหมอปอดนะ AI ตัวนี้เป็นหมอผ่าตัดแล้วเอา3คนเนี่ยมาถกเถียงกันเองแล้วสุดท้ายเนี่ยงานวิจัยก็โชว์ให้ดูว่าเฮ้ยอันนี้มันเก่งขึ้นจริงๆซึ่งอย่างทีมผมเองเนี่ยก็เอาท่านี้มาใช้ในหมายถึงใน AI ที่เราทำเหมือนกันแล้วก็พบว่าเฮ้ยมันมหัศจรรย์คือมันช่วยจริงๆก็คือพูดง่ายคือ AI ในปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนมนุษย์ครับดังนั้นมีหลายหัวก็ดีกว่าหัวเดียวครับอันที่4ครับความยากที่สุดของมันคืออะไรในการใช้ Agentic AI ถ้าเราจะเอามาใช้มันจริงๆเนี่ยอะไรคือความท้าทายอะไรคืออุปสรรคที่คุณควรจะมองเอาไว้ครับอย่างแรกต้องตอบก่อนว่าในเรื่องนี้ของ Agentic AI เนี่ยจะมี1คนสบายขึ้นแล้วมี1คนเหนื่อยขึ้นครับซึ่งคนที่เหนื่อยขึ้นเนี่ยเป็น developer หรือคนที่สร้าง AI มาขึ้นมาเพราะว่าอย่างที่ผมคุยมาทั้งตะกี้นะโอ้เราต้องไปหาโพยให้มันนะอย่างเรื่องกฎหมายหาโพยให้มันหรือว่าหาในเรื่องของแหล่งข้อมูลต่างๆให้มันมาก่อนเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของคนสร้าง AI ที่ต้องสร้างขึ้นมานะครับแต่ถามว่าผู้ใช้เนี่ยเป็นยังไงผู้ใช้จะใช้ง่ายกว่าเดิมมากเลยครับผมอันนี้ผมพูดนิดนึงผมอาจจะ reference ของงานวิจัยของ OpenAI คือเราพบว่าถ้าเราใช้เป็น O1 เป็นโมเดลตัวใหม่ล่าสุดของ OpenAI นะครับแล้วก็เอาไปต่อหรือเป็นเอเจนต์ต่างๆเนี่ยเราพบว่าถ้าเกิดว่าถ้าปกติอันนี้ผมอาจจะพูดเทคนิคนิดนึงเนาะหลายๆท่านอาจจะเคยใช้ ChatGPT แล้วให้พิมพ์คำว่าให้แบบ think step by stepคือที่เราเรียกว่า chain of thought อย่างเงี้ยเพื่อเพิ่มความแม่นยำหรือเทคนิคอื่นๆที่เรียกว่า few shot ก็คือเป็นเทคนิคของหมายถึงว่าของเขาเรียกว่าเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มกับ AI นะเพื่อให้มันตอบได้ดีขึ้นหรือที่ไอ้รวมๆตะกี้ที่ผมพูดเนี่ยเรียกว่า prompt engineer หรือหมายถึงว่าทำการวิศวกรมาทำให้ prompt มันดีขึ้นเนี่ยงานวิจัยของ OpenAI พบว่าการทำ prompt engineer เนี่ยทำให้โมเดลในเลเวล2ขึ้นไปเนี่ยโง่ลงดังนั้นคือผมจะบอกว่าดังนั้นถามว่าในอนาคตพร้อมจะเป็นยังไงมันต้องซิมเพิลที่สุดครับผมเขียนไปสั้นๆเลยว่าช่วยนัดตารางกับคนนี้ให้หน่อยสั้นๆถ้าผมยิ่งไปแบบให้ข้อมูลเป็นตัวอย่างนั่นนู่นนี่เพิ่มเติมจากที่โมเดลต่อเป็นเอเจนติกแล้วเนี่ยมันจะทำให้ควอลิตี้นั้นดรอปลงนะครับซึ่งมีงานวิจัยซัพพอร์ตชัดเจนว่าถ้าเกิดให้ข้อมูลเยอะไปพร้อมอะไรเยอะแยะเนี่ยมันก็จะมีความแม่นยำที่ลดลงดังนั้นโดยสรุปคือเราจะสบายขึ้นแต่คนเหนื่อยเนี่ยคือ developer ครับอันที่5ครับความเสี่ยงคืออะไรสมมติเราผ่านอุปสรรคมาหมดแล้วเฮ้ยมันใช้ได้มันเวิร์กความเสี่ยงที่สำคัญสุดคืออะไรผมอาจจะแบ่งความเสี่ยงเป็น3ส่วนนะครับ1คือเป็นความเสี่ยงที่เราเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็คือคือเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแต่ว่ายังไงมันก็เกิดอย่างที่2คือเป็นความเสี่ยงในแง่ของเป็นสังคมโดยรวมครับอย่างที่3คือเป็นความเสี่ยงของการเอา AI ที่ฉลาดระดับนี้ไปใช้ในทางที่ผิดนะครับเอาอันแรกก่อนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนคือเพราะเครื่องในอดีตนะครับตอนที่เรามีเครื่องคิดเลขแรกๆหรือว่ามีคอมพิวเตอร์แรกๆเนี่ยคนก็ไม่เชื่อเครื่องคิดเลขหรือคอมพิวเตอร์หรอกนะดังนั้นคือคนก็จะแบบเนี่ยถ้าเกิดสมมุติมันคิดเลขออกมาเนี่ยต้องรีเช็คว่ามันถูกไหมนะครับหรือเหมือน ChatGPT แรกๆผมว่าทุกคนเนี่ยมันร้อนมันเขียนมั่วอะไรแบบนี้ต้องแก้เยอะแต่หลังๆเราลองดูพฤติกรรมเราเองครับบางทีเราอาจจะแทบไม่อ่านด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วตัว Generative AI เนี่ยมันเขียนออกมาดังนั้นโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเอเจนต์ที่มันแม่นมากเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่มนุษย์จะอ่านมันน้อยลงเนี่ยแล้วเชื่อมั่นมันมากๆเนี่ยจะมีสูงขึ้นแต่ผมบอกแล้วมันมีโอกาสที่มันจะผิดพลาดได้ผมอาจจะเทคโนโลยีนึงคือผมก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับบริษัทAI ระดับโลกนะแล้วก็อย่างผมยกตัวอย่างผมก็เป็นไปช่วยเป็น external lead team คือเป็นคนนอก OpenAI เนี่ยที่เข้าไปตรวจสอบโมเดลอย่าง GPT-4o เนี่ยผมก็พูดตรงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตอบคำถามที่ถูกต้องทุกครั้งเลยครับแล้วก็เวลาที่คือผมคิดว่าโดยทั่วไปมันตอบถูกต้องนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราซีเรียสกับงานนั้นมากๆเนี่ยครับแล้วเราไม่ตรวจมันเนี่ยเมื่อนั้นแหละมันจะผิดดังนั้นคือผมคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อมันมากๆแล้วเราไม่ตรวจสอบมันเลยเนี่ยมันอาจจะนำมาสู่ความที่เราอาจจะผิดพลาดโดยคาดไม่ถึงได้เพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นเลเวลอะไรครับ hallucination นั้นจะไม่หายไปหรือการหลอนจะไม่หายไปดังนั้นยังไงมนุษย์ก็ต้องเช็คอยู่ดีแต่ผมเชื่อว่าพอมันแม่นขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมนุษย์ก็คือจะหมายถึงว่าจะแบบมีความโฟกัสกับมันเนี่ยในการตรวจสอบมันน้อยลงดังนั้นต้องระมัดระวังและผมยังบอกนะไม่ว่าจะ AI
มันฉลาดขนาดไหนเป็นเลเวลไหนเนี่ยเราต้องตรวจสอบมันทุกครั้งถ้าไม่ตรวจสอบงานจะเข้าผมยกตัวอย่างเช่นล่าสุดก็ยังมีน้องส่งอีเมลมาหาผมนะผมคิดว่าน้องเขาอาจจะไม่ค่อยระมัดระวังเนี่ยก็คือน่าจะเอาไปโยนเข้า ChatGPT แหละแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ตอบอีเมลเป็นน้องที่อังกฤษนะครับก็ตอบอีเมลกลับมาว่าโอเคนี่คืออีเมลของคุณนะในการตอบอาจารย์นี่คือตอบชื่อผมเนี่ยแล้วก็มีอีเมลมาแบบนี้ผมก็รู้สึกเสียความรู้สึกนะโหแบบคือตัดข้างบนออกไปได้ไหมจะได้รู้สึกว่าเหมือนกับตั้งใจเขียนอีเมลเองขนาดอีเมลเนี่ยก็ยังแบบให้ AI เขียนหมดเลยเหรอไม่ได้เช็คอะไรเลยมันก็จะให้ความรู้สึกที่ไม่ดีอันนี้เป็นกรณีแรกครับเป็นกรณีที่ผมว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะแล้วก็ไม่มีใครตั้งใจให้มันเสียแต่ว่ามันเป็น normal ของมนุษย์ที่จะเกิดประการที่2คือผมคิดว่าที่เกิดขึ้นแน่นอนและต้องระมัดระวังในปี 2025 ผมต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยครับมันโอเคต้นปี 2025 เนี่ยเลเวล 3 มาแน่ซึ่งตอนนี้เลเวล 3 ก็เริ่มมาแล้วหลายคนที่ CEO ของ OpenAI แซม อัลแมนเนี่ยครับก็บอกว่าจริงๆแล้ว AGI เนี่ยหรือ Level 5 เนี่ยก็คือน่าจะมาภายในปี 2025 เลย CEO ของ Anthropic หรือว่าอาจจะได้ยินในเรื่องของคอสเนี่ยครับก็เชื่อว่าประมาณปลาย 2025 หรือ 2026 เนี่ย AGI น่าจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ AGI มาครับผมคิดว่าใครที่ไม่เคยใช้ AI หรือว่าไม่ได้เตรียมตัวในการปรับตัวในหลายๆอาชีพที่ AI มันทำได้ดีมากๆเนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะมีความลำบากในการที่จะทำงานนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับคือในเมื่อในอดีตเนี่ยเราอาจจะต้องใช้คน5คนในการสมมุติทำในเรื่องของเป็นพิสูจน์อักษรเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะเหลือแค่คนเดียวบวก AI ที่ฉลาดมากๆเนี่ยมันก็พอแล้วดังนั้นโอเคคือมันไม่ได้มาแทนที่แต่ว่าคนที่เขาใช้ tool นี้ได้ครับแล้วมันทำให้โดยรวมต้นทุนมันต่ำลงเนี่ยมันก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ยังไงบริษัทก็ต้องเน้นในเรื่องของกำไรใช่ไหมก็อาจจะเกิดการลดคนแต่ผมยังสนับสนุนนะถ้าเกิดหลายๆท่านที่เป็นเจ้าของบริษัทนะครับหรือว่าดูแลในส่วน HR อยู่เนี่ยผมยังมองว่าการลดคอสเป็นเรื่องง่ายนะครับโดยการให้ออกแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ดีกว่าคือให้คนที่เขาอยู่มี experience นานๆเนี่ยเฮ้ยไปทำงาน innovation ได้ไหมครับไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ซึ่งอาจจะทำให้มีประโยชน์มหาศาลกับกว่าบริษัทมากกว่าต้นทุนที่มันหายไปก็ได้ก็อยากฝากตรงนี้ครับสุดท้ายเนี่ยผมว่าที่ต้องระมัดระวังคือพอ AI มันฉลาดมากๆเนี่ยครับแม้ว่าหลายคนอาจจะได้ยินว่าพวกบริษัทใหญ่ๆเนี่ยพยายามที่จะเขียน AI ให้มันแบบคือมีจริยธรรมนะอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ให้ทำเช่นฆ่าตัวตายยังไงทำระเบิดยังไงแบบนี้มันจะไม่ตอบแต่ผมบอกเลยว่าอันนั้นคือโมเดลที่เป็นของบริษัทใหญ่นะครับที่แบบหมายถึงเป็น Google เป็น OpenAI เนี่ยแต่ว่าโมเดลในฝั่ง Open Source โดยเฉพาะ Open Source ที่ถูกดัดแปลงเนี่ยที่ให้มันมีความ liberal มากขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้บล็อกอะไรพวกนี้ขนาดนั้นครับดังนั้นผมกลัวที่สุดคือเช่นสายที่แบบเป็นอย่างทางcall center อย่างเงี้ยก็จะเอา AI เนี่ยมาทำ call center ที่เป็นแบบออโตเมตได้แบบยิงไปเลยกี่คนก็ได้ไม่ต้องใช้คนจริงใช้ AI หมดในการคุยกับเราเพราะเดี๋ยวนี้มันคุยได้แบบเนียนมากครับภาษาอังกฤษนี่แบบเนียนสุดๆเลยนะภาษาไทยผมว่ามันก็เนียนมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดทำให้ผู้ร้ายหรืออาชญากรรมครับเอา Agentic AI หรือว่า AI ที่เก่งกว่านั้นเนี่ยเอามาทำเนี่ยครับทำ call center หรือเอามาทำอะไรที่ทำให้มันเกิดความหมายถึงในเรื่องของการผิดกฎหมายมากขึ้นเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องคอนเซิร์นและผมคิดว่าทางตำรวจเนี่ยหรือว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะผมคิดว่ามันจะมาเร็วกว่าที่คิดครับและสุดท้ายอันนี้ครับคู่มือการใช้ครับถ้าคุณอยากจะเริ่มเอาสิ่งนี้มาใช้เนี่ย tools มีอยู่เยอะแยะในท้องตลาดเลยเนาะเฮ้ยมันใช้เงินเท่าไหร่กันแน่นะเดฟเองไหมแล้วถ้าเอามาใช้เนี่ยอะไรคือ playbook 1 2 3 4ลองไปฟังดูครับผมพูดตามตรงว่าพร้อมเอนจิเนียร์ที่เราสอนกันอยู่ทุกวันนี้ครับพอมันเข้าสู่ยุคที่เป็นเลเวล2หรือต่อเป็นเอเจนติกแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยไอ้ที่เปิดคอร์สสอนที่ไปเรียนกันมาแบบเป็นแบบหลายวันอะไรแบบเนี้ยอย่างchain of thought นะครับหรือว่า chain of T นะครับหรือว่านั่นนู่นนี่อะไรแบบเนี้ยที่เราเคยใช้หรือ few shot อะไรแบบเนี้ยประโยชน์จะน้อยลงมากๆเลยเพราะจริงๆแล้วพิมพ์ไปสั้นๆนะครับมันใช้ผลหมายถึงว่ามันใช้งานได้ดีที่สุดสำหรับเลเวล2และเลเวล3ดังนั้นผมมองว่าการใช้งานของ Generative AI ในอนาคตเนี่ยไอสิ่งที่เราเรียกว่า Prompt Engineer เนี่ยจะหายไปแล้วก็อาจจะเคยได้ยินอาชีพ Prompt Engineer จริงซึ่งเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งจริงนะให้เงินเดือนสูงด้วยเนี่ยอาชีพนี้จะหายไปแล้วครับเพราะว่า AI มันชอบกับtask ที่เขียน simple ที่สุดเคลียร์ที่สุดมากกว่าที่แบบมีตัวอย่างกี่อันนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
มันจะหมายถึงว่ามันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้จริงๆก็สำหรับตัวที่เป็นAgentic AI นะครับหรือว่า AI ที่มากไปกว่านั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนก็จะทราบแล้วโอเคเรื่องของ prompt engineer เนี่ยอาจจะมีความสำคัญลดลงเนาะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือเรื่องของความสามารถในการสื่อสารของเรากับ AI ดังนั้นหลังจากนี้ครับคือเราต้องยิ่งสื่อสารให้มันชัดเจนที่สุดนะฮะแล้วก็พยายามที่จะสื่อสารเคลียร์ว่าจริงเราหมายถึงว่านอกจากชัดเจนแล้วเนี่ยครับอีกอันนึงคือจะเห็นว่าต้นทุนมันสูงมากๆดังนั้นคือพอต้นทุนมันสูงมากๆเนี่ยผมคิดว่าเราต้องวางแผนดีๆว่าจะให้ AI เนี่ยมันทำงานกี่อย่างกันแน่ครับไม่คือปัจจุบันผมเห็นนะหลายคนเนี่ยโยนหนังสือเข้าไปทั้งเล่มเลยแล้วก็ถามนั่นนู่นนี่แบบเนี้ยเราอาจจะมาทำแบบนั้นใน Agentic AI เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมนักเพราะว่ามันมีการประมวลผลที่ค่อนข้างเยอะดังนั้นผมว่าในอนาคตเนี่ยต้องใช้ AI อย่างระมัดระวังมากขึ้นในเชิงของเรื่องของ resource หรือว่าหมายถึงว่าเรื่องของเชิงต้นทุนนะครับอีกอันนึงที่ผมอาจจะเสริมนิดนึงคือว่าหลายๆคนมองว่า AI เนี่ยเมื่อไปถึง AGI หรือ Level 5 ซึ่งอาจจะเกิดในปีหน้า 2025 หรืออาจจะ 2026 หรืออาจจะ 2027 เนี่ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้แค่เป็นจุดเริ่มต้นของ AI ครับคือผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้ยจริงเหรอมันฉลาดกว่ามนุษย์แล้วโอเคอาจเรียกว่าไม่ด้อยไปกว่ามนุษย์แล้วกันแล้วมันยังไม่จบอีกเหรอแน่นอนครับเพราะว่าอันเนี้ยเรายังทำ AI ที่เป็นสมองนะฮะแต่สมองแล้วมันขาดสิ่งที่ AI ต่างจากมนุษย์คือยังไงครับมันมีสมองแต่ไม่มีแขนขานะครับแต่อย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรบอติกส์หรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้มีแขนขาแต่สมองไม่ฉลาดนะครับดังนั้นยุคต่อไปเนี่ยของเรื่องของgenerative AI เนี่ยครับก็คือว่าจะเป็นนำไปสู่ผมให้เป็นตัวสอน3ตัวแล้วนะครับหนึ่งก็คือ SAM หรือว่า SAM ไม่ใช่ชื่อ Sam Altman CEO นะครับแต่ว่า S เนี่ยคือ small model โมเดลเนี่ยจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับในขณะที่มันฉลาดเท่าเดิมมันสามารถที่จะเอาไปบรรจุในหุ่นยนต์ก็ได้นะพอเอาบรรจุในหุ่นยนต์เนี่ยมันนอกจากที่ปัจจุบันมันจะยกของธรรมดาได้เนี่ยมันจะมีความฉลาดมากขึ้นเหมือนกับที่เราดูหนังหรือดูในซีรีส์เพราะว่าคนฟังอาจจะรู้สึกว่าอันนี้เพ้อไปใหญ่แล้วแต่ผมโดยส่วนตัวผมยังมองว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยหลายๆสิ่งที่เราเห็นในหนังหรือในซีรีส์เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงตัว A อย่างที่ผมบอกครับว่าคือเป็นตัวที่2ก็คือเป็น Agentic AI แล้วก็คือมาแน่อย่างที่เราคุยกันอย่างตัวสุดท้ายคือตัว M ครับหรือ Multimodal หลายคนผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังใช้ AI Generative AI ที่เป็นข้อความอยู่นะครับผมเปรียบเทียบอย่างนี้กันผมว่ามันคล้ายๆกับว่าตอนนี้ปกติเราว่าจะซื้อเจ้าไหนเนาะตอนนี้จะกลายเป็นว่าเราต้องการจะจ้างตำแหน่งอะไรแล้วกันยกตัวอย่างเช่นเราต้องการจ้างตำแหน่งเลขาต้องการจ้างตำแหน่งcolumnist เนี่ยครับแล้วก็ผมคิดว่าแต่ละเจ้าเขาจะไปต่อ Agentic AI workflow เนี่ยให้มันเป็นแบบเหมาะกับอาชีพนั้นๆเองดังนั้นมันเหมือนกับการจ้างคนซึ่งอันนี้ผมเทคโนนิดนึงผมก็ได้ยินข่าวจากหลายที่ว่าอย่างปัจจุบันเนี่ย O1 Pro นะมัน200 USD ต่อเดือนนะครับซึ่งอันนี้ผมต้องบอกจุดเริ่มต้นจริงๆผมก็ได้ยินจากหลายที่เหมือนกันก็พบว่าบางเจ้าอาจจะขึ้นไปเป็น 2,000 USD ต่อเดือนแต่ 2,000 USD ต่อเดือนเนี่ยเมื่อเทียบกับค่าจ้างของต่างประเทศเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าเขาคอนเฟิร์มว่า 2,000 USD ต่อเดือนเนี่ยแล้วพอมันเป็นเอเจนต์จริงๆเนี่ยสามารถที่จะแทนเลขาได้นะครับหรือว่าสามารถที่จะแทนแบบน้องๆจูเนียร์ในการแบบหาข้อมูลที่เป็นนักวิเคราะห์แบบนี้ในถึงทางไฟแนนซ์เนี่ยได้ดังนั้นผมว่าเทรนด์มันจะเป็นว่าเราจะเลือกจ้างเอเจนต์ตัวไหนมากกว่ามันก็เป็นการเลือกแบบนี้ครับจริงๆแล้ว AI มันอยู่กับเรามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับงั้นถ้าเกิดเราเข้าใจพัฒนาการของมันก่อนว่ามันเริ่มต้นจากจุดไหนและครั้งนี้มันต่างจากครั้งที่ผ่านมาอย่างไรผลกระทบมันถึงแตกต่างผมว่ามันจะทำให้เราไม่ค่อยตื่นตระหนกและสามารถทำความเข้าใจได้มากขึ้นเลยอยากเริ่มต้นให้อาจารย์สมเกียรติอธิบายให้ฟังนิดนึงครับว่าพัฒนาการของ AI มันแบ่งเป็นกี่ยุคแล้วมันต่างกันยังไงครับมันก้าวกระโดดหลายยุคมากเลยนะครับถ้าผมนับเองน่าจะเป็นปัจจุบันยุคที่3ที่เราอยู่กันนะครับจริงๆมันแบ่งซอยย่อยมากกว่านี้ได้และยุคที่ผมทำใหม่ๆเนี่ยมันเป็นยุคแบบโบราณมากเลยมันเหมือนแบบยุคหินเก่ายุคหินใหม่อย่างนั้นเลยนะครับสมัยนั้นนะครับเวลาเราจะให้ AI นะครับทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องสอนมันว่าถ้าเกิดจะให้เดินในเขาวงกตแล้วไม่หลงทางนะครับให้เดินชิดซ้ายตลอดถ้าเจอจุดทางแยกแล้วค่อยไปเลี้ยวขวาอะไรต่างๆต้องโปรแกรมละเอียดถัดมาอีกนิดนึงตอนที่ผมทำปริญญาเอกเนี่ยก็คือเราเริ่มสอนและคำว่า machine learning คือการเรียนรู้ของคอมพิวเตอร์นี่เริ่มเกิดขึ้นแต่ตอนนั้นเราต้องบอกว่านี่คือเก้าอี้นะเก้าอี้คือตัวที่ต้องมีองค์ประกอบมี4ขานะครับมีเบาะให้นั่งอะไรต่างๆแล้วก็ให้จอคอมพิวเตอร์นะครับกล้องมาส่องดู
แล้วบอกมันว่านี่ตกลงเก้าอี้ไม่เก้าอี้มันก็จะส่องอยู่เป็นชั่วโมงบอกว่าโอเคตกลงเป็นเก้าอี้พบแล้ว ซึ่งคนสมัยนี้ดูแล้วคงเป็นเรื่องตลกมากนะครับนั่นคือ AI สมัยนั้นจนกระทั่งมาจนถึงยุคปัจจุบันสัก10 ปีก่อนนะครับที่เกิดไอ้พัฒนาผมเรียกว่ารุ่นที่2แล้วกัน Deep Learning ที่ใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ใหญ่แค่ไหนก็คือโอ้โหใหญ่โตมโหฬารเลยรุ่นที่2เราเอาแค่ให้มันดูรูปแมวเยอะๆแล้วก็ดูรูปอย่างอื่นที่ไม่ใช่แมวเช่นดูรูปหมาจำนวนมากๆสักพักหนึ่งมันไปแยกเองว่าในรูปตรงไหนเป็นหูตรงไหนเป็นหัวตรงไหนเป็นขาแล้วมันก็บอกเองว่านี่คือแมวอย่างที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันโดยที่เราไม่รู้ตัวมันพัฒนาโอ้โหกว่าจะมาถึงจุดนี้นี่ยากมากๆจนกระทั่งผมคิดว่า 2-3 ปีนี้เองเกิดผมเรียกว่าเป็นเปิดศักราชใหม่เลย AI รุ่นที่3Generative AI Gen AI ที่พวกเรารู้จักกันนะครับซึ่งพวกนี้ทำอะไรไม่ใช่แค่บอกว่านี่คือหมานี่คือแมวแต่วาดรูปแมวใส่ชุดมนุษย์อวกาศออกมาให้เราไปอีกขั้นแล้วมันสร้างขึ้นมาให้เรามันแต่งกลอนให้เรามันใช้ภาษาธรรมชาติเหมือนกับคนซึ่งถ้าเกิดพูดเรื่องความสามารถด้านภาษาแล้วคนคิดว่าภาษาเป็นความสามารถของมนุษย์อย่างเดียวไม่ใช่ความสามารถของ AI เลยมาจนวันนี้มันเหมือนกับว่า AI อย่าง Generative AI เนี่ยมันเก่งภาษามากกว่าคนโดยเฉลี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับและมันแต่งกลอนได้แบบเชคสเปียร์มันแต่งเพลงได้คล้ายๆบีโธเฟนอะไรอย่างเงี้ยครับมันไปอีกยุคนึงแหละครับนักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยคิดอยู่เสมอว่าอะไรจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันโตแล้วทำให้พวกเราหลุดกับดักรายได้ปานกลางทำให้เราชนะเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากเหตุผลไม่กี่เหตุผลคือมันมาจากเหตุผลที่ว่าเราใช้ทรัพยากรในเศรษฐกิจเนี่ยที่มีจำกัดเนี่ยแต่เราผลิตอะไรที่มันเจ๋งกว่าเดิมได้ขายได้มากกว่าเดิมมูลค่ามากกว่าเดิมเป็นของใหม่ทีนี้เวลามันเกิด AI ขึ้นมาเนี่ยมันเปลี่ยนสมการหลายอย่างเลยของระบบเศรษฐกิจอย่างแรกเลยคือมันเป็นตัวเพิ่มผลิตภาพถ้าทำงานพวกนี้ได้เร็วขึ้นดีขึ้นแล้วทำได้แบบไม่ต้องหลับต้องนอนด้วยยังไงเศรษฐกิจมันก็โตขึ้นถ้าทุกคนประยุกต์มันอย่างถูกวิธีมันมีคุณสมบัติอีกอันนึงเนี่ยคือการคิดสร้างสรรค์บางคนอาจจะเรียกว่ามันเพ้อซึ่งมันก็มีทั้งเพ้อแบบดีและไม่ดีเพ้อแบบไม่ดีก็คือมันตอบผิดแต่บางครั้งเนี่ยเวลามันเพ้อแบบดีเนี่ยคือมันคิดในมุมที่มนุษย์ไม่เคยคิดมาก่อนซึ่งเวลามันคิดคำตอบที่มนุษย์คิดไม่ออกเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่ไอเดียทางธุรกิจใหม่ๆหรือแม้กระทั่งนวัตกรรมใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์ทุกคนบ่นเรื่องทุนจีนเข้ามาแย่งธุรกิจคนไทยธุรกิจโน้นธุรกิจนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นภาวะ AI เนี่ยผมว่าอันนี้ยิ่งกว่าอีกเพราะว่ามันกระทบหมดทุกอุตสาหกรรมมันไม่ใช่แค่รีเทลสินค้าในอีคอมเมิร์ซอย่างเดียวมันมาถึงอุตสาหกรรมพวกบริการด้วยต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีคนคาดว่าจะถูกกระทบจาก AI กับ Automation มากที่สุดประเทศหนึ่งเลยพูดง่ายๆคืองานประมาณ 70% กว่าเนี่ยมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะถูกทดแทนได้มุมมองของนักเศรษฐศาสตร์แรงงานเนี่ยเขามองหลายแง่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ได้simple มันไม่ได้มีงานแค่ 5-6 ประเภทเราเป็นประเทศไทยจริงๆเป็นเศรษฐกิจที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีความหลากหลายของงานเพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยกับแต่ละคนน่ะมันจะไม่เท่ากันครับซึ่งมันก็พอจะมีทฤษฎีอยู่ว่าเวลามันเกิดเทคโนโลยีแบบนี้เข้ามาด้วยราคาที่แบบต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ1 อาทิตย์อีกเวลาเราจ้าง AI ตัวหนึ่งมันประมาณ700 บาทต่อเดือนค่าแรงขั้นต่ำมันเท่าไหร่100แล้วต่อวันแล้วมาปุ๊บคือเก่งกว่าบางครั้งเก่งกว่าเจ้าของบริษัทนะครับมันเลยต้องคิดแล้วแหละว่าโอเคถ้ามันเข้ามาอย่างนี้แล้วใคร access ก็ได้เนี่ยมันจะถูกทดแทน
หรือเปล่าแล้วอาชีพแบบไหนที่จะไม่ถูก Illiteracy เนี่ยมันน่าจะแบ่งเป็น2อย่างน้อย2 layer นะครับผมมันมี layer foundation คือว่ารู้เป็นใช้เป็นเท่าทันของทุกคนนะครับว่ามาใช้แบบทุกคนต้องไปทำงานทุกคนต้องประชุมทุกคนต้องจัดการไอเดียคิดอะไรง่ายๆเขียนอะไรง่ายๆเขียนอีเมลอะไรพวกนี้นะครับใช้ทั่วๆไปแล้วมันจะมีอีกขั้นหนึ่งคือผมว่าระดับวิชาชีพก็คือว่าในแต่ละวิชาชีพเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าวิธีเอามาใช้ดีไซน์การดีไซน์ workflow ระหว่างว่าตรงไหน AI ทำตรงไหนมนุษย์ทำเนี่ยผมว่ามันจะแตกต่างกันนะครับแล้วมันก็คงต้องมีการ experiment ทดลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอปีที่ผ่านมาผมเป็นฟรีแลนซ์ไม่มีงานอีเวนต์เอ็กซิบิทหายหมดผมมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการใช้ Generative AI เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินงานหลักๆที่ทำอยู่ก็ทำหลายอย่างจากเดิมเนี่ยที่เป็นดีไซเนอร์ทำอีเวนต์เอ็กซิบิทเครื่องมือที่จับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรแกรม 3D Photoshop โปรแกรมตัดต่อภาพ After Effects บางทีผมก็รับงาน Motion Graph ด้วยจนก่อนหน้านี้ประมาณถึง 2-3 ปีเนี่ยผมได้รู้จักสิ่งใหม่ที่เรียกว่า AI Generative ประเภทภาพก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็หยิบจับใช้มาเป็นเครื่องมือพอทำไปทำมาเริ่มมีคนรู้จักมีฝรั่งมาขอซื้องานมีเอเจนซี่เข้ามาติดต่อก็เลยเริ่มมีวิธีทำงานแบบใหม่โดยที่เครื่องมือพวกนี้ผมก็ใช้จนเริ่มเข้าใจสั่งงานได้ประมาณนึงก็เลยใช้ว่าเป็นไกด์ไลน์สำหรับทำงานอาร์ตเวิร์กมันก็จะช่วยลดระยะเวลาเบื้องต้นเร็วขึ้นและผมจะมีเวลาทำงานที่มากขึ้นประมาณนี้ครับผมสมมุติว่าถ้าเป็นงานอีเวนต์เอ็กซิบิทผมบอกว่าอีก3 วันผมขอส่งดราฟต์ผมยังไม่ขึ้นแบบนะผมจะทำ reference guide ให้ดูอย่างนั้นผมจะทำซอส reference เบื้องต้นแล้วก็ generate แบบ blend ก็คือขมวด conceptual กับ visual มารวมกันขายส่วนถ้าเป็นงานพวกโฆษณา key visual ผมจะทำสเก็ตจาก Photoshop ตัดแปะเบื้องต้นหาดราฟต์มาบางอย่างผมจะขายดราฟต์ก่อนเอาไปเล่าให้เขาฟังว่าเวนี้พี่โอเคไหมผมจะเริ่มคุยกับตัวที่เป็น generative AI เบื้องต้นก่อนก็คือเจนเล่นดูว่าเขาเข้าใจเปล่าผมก็จะเริ่มมาวางแผนคิดคีย์เวิร์ดคิด prompting แล้วก็ถ้าใช้พวกGPT พวก Claude พวก Gemini ช่วยคือใน1คำถาม1สิ่งที่อยากรู้ผมจะเทสทุกตัวผมจะใช้ว่าใครเข้าใจในสิ่งที่ผมต้องการเบื้องต้นพอมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นเชฟเป็นฟอร์แมตเราเริ่มใส่สิ่งที่เราอยากเล่าของตัวเราเองเหมือนคนที่เขาทำงานศิลปะเขาจะใส่ซิกเนเจอร์เป็นกลิ่นเข้าไปผมเริ่มเทรนมันด้วยผมใช้หลายทักษะซึ่งผมไม่เคยมีมาก่อนสมมุติผมเป็นคนชอบแฟชั่นเนาะผมอยากได้ปกแมกกาซีนที่เป็นงานเพ้นท์เป็นไฮเปอร์เรียลลิสติกก็คือเหมือนจริงแต่เซอร์เรียลขึ้นไปอีกนิดนึง So I think if we look at how AI is being used in the financial services industry, it's still very early. So a lot of the applications are still being explored and developed right now. We are currently exploring the use of generative AI for both productivity in terms of operations and for direct use cases for our customers. But again, it's still very early. Ultimately, this technology is a research artifact that has come out last year. So our vision for Typhoon is to make the best AI technology that's optimized for Thai language, knowledge, and culture. But I think that it's important for Thailand to develop its own capabilities, and it's important for the private sector and for SCB 10X to develop these capabilities for SCBX at large. The big thing is for us to have the capacity and understanding of being in control of this technology ourselves. So it's a matter of being a maker versus a taker, and we really want to be a maker and a builder in this technology. So I think one of the most important skills
to use right now with this technology and maybe with all technologies, new technologies, is a sense of curiosity. Actually, I think people are still trying to understand how this technology can be useful. Your organization, I think, is probably one of the biggest skills to have. The next thing I would say in terms of how important it is to understand the limitations of this technology. What we're trying to do is we look at developing POCs for the organization is that we run into what it takes to bring this kind of technology to what we call production, basically to our users, right? And so one of the most important things to know is all the risks of running this thing out into production. And so as a user, as someone who's working in the financial services industry, understanding the limitations of technology also is incredibly important because you're dealing with financial issues. ตั้งแต่แบบย้อนกลับไป AlphaFold 1 เนี่ยก็ถูกคิดค้นโดยบริษัท DeepMind นี่แหละซึ่ง DeepMind เนี่ยเป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าของ Google ที่หันมาทำแบบว่า AI จนกระทั่งตอนช่วงน่าจะหลังจากที่ปล่อย AlphaFold 2 เนี่ยด้านการแพทย์เขาเริ่มให้ความสนใจกันเนี่ยเพราะว่าอย่างหนึ่งที่เขาพยายามขายว่าตัว AI เนี้ยสามารถทำได้ก็คือการดูโครงสร้างของโปรตีนซึ่งโปรตีนนี้จริงๆแล้วมันก็คือเป็นหน่วยย่อยภายในแบบร่างกายของเรา AlphaFold 3เขาสามารถดูได้เลยว่าตัวยาเนี้ยมันจะมีการจับหรือว่าจะไปอยู่ตรงไหนของตัวโปรตีนถ้าสมมติว่าเรามีการยับยั้งหรือไปจับกับมันเนี่ยจะทำให้รักษาโรคต่างๆได้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าในเวลาปกติอะครับการทำยาตัวหนึ่งเนี่ยเรียกว่าลงทุนแล้วปกติแล้วมันเฟลประมาณ 90% ของยาทั้งหมดเพราะว่ายาตัวหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เขาแบบหามาแล้วว่าลองทำใน lab แล้วผลลัพธ์มันน่าจะโอเคนะแต่ว่าพอเอาไปใช้จริงกับคนไข้จริงปรากฏว่ามันไม่เวิร์กว่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาคาดหวังว่าการที่เราเอา AI มาช่วยกรองก่อนรอบหนึ่งเนาะทำให้เราก็คิดว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็คือดีกว่าการที่เราลองเฉยๆมั่วๆปกติแล้วเขาบอกว่าบางทีก็ต้องลองสารเป็นพันๆตัวแล้วการลองสารเป็นหลักพันหรือหลักหมื่นตัวอันนี้ครับค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างสูงเวลาที่ทดลองหรือว่าเวลาการเลี้ยงพวกเซลล์ต่างๆอย่างโดยเฉพาะอย่างเซลล์มะเร็งอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาในการเลี้ยงค่อนข้างนานบางทีเนี่ยการที่กว่าเราจะได้ตัวแคนดิเดตว่าเราจะได้เป็นยายังไม่ได้เอาไปลองในคลินิกยังไม่ได้ลองกับคนเลยนะงานของนักวิจัยที่อยู่ออฟโตรอนโตเนาะก็เป็นอยู่ที่แคนาดาอันนี้เขาทำคือเหมือนเขาเริ่มจากที่สังเกตว่าแบบมะเร็งตับชนิดหนึ่งเนี่ยมักจะมีการกลายพันธุ์ที่โปรตีนตัวหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าเราต้องหายาของที่มาจับกับตัวโปรตีนตัวนี้แล้วแหละแล้วก็ใช้เวลาไม่ถึง2 เดือนจากที่ปกติเป็น2 ปีเขาก็เริ่มเอาเข้าการวิจัยทางคลินิกว่าเอาไปใช้กับคนแล้วแบบมีผลไม่มีผลยังไงตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทคาริว่าเป็นแบบ AI Engineer ก็คือช่วยผลิตหรือว่าช่วยสร้างตัว AI ที่เข้ามาทำโจทย์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์นะครับตอนนี้โปรเจกต์ที่ทำอยู่ก็คือตัวหนึ่งเป็นตัว Line Bot ชื่อกินดีครับซึ่งตัวกินดีเนี่ยก็เป็น AI ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราอยากจะถ่ายรูปอาหารแล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกมาว่าอาหารชนิดนี้คืออะไรพอบอกเสร็จว่าอาหารชนิดนี้คืออะไรแล้วมันก็จะบอกอีกว่าอาหารเนี้ยน่าจะมีแคลอรี่ประมาณเท่าไหร่เป็นแบบโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันเท่าไหร่ไปช่วยแบบคนไข้ที่เป็นโรคไตคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานในการคอยแทร็กว่าอาหารที่เขากินเนี่ยมันแบบน้ำตาลเยอะหรือเปล่าเกลือเยอะหรือเปล่าอันนี้คือเราต้องใช้ Generative AI เข้ามาช่วยเพราะว่าสิ่งที่มันตอบเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นอาหารอะไรอย่างเดียวเนาะแต่รวมไปถึงคำอธิบายต่างๆเนี่ยว่าเราจะสร้างข้อมูลต่างๆโดยที่แบบดูจากแค่รูปอาหารได้ยังไงเพราะว่ามันก็มีความยากเนาะส่วนอีกอันนึงก็คือ lab interpret หรือแปลตรงตัวก็คือว่าการอ่านค่าผล lab คือจริงๆแล้วการแปลผล lab เนี่ยครับตัวเลขมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันเวลาเราได้ผลตรวจสุขภาพมาบางทีคุณหมออาจจะให้มา1 ใบที่แบบเป็นลิสต์ของแบบเรามีตัวอักษรอะไรไม่รู้ 3-4 อย่างแบบมีเป็น10-20 อย่างแล้วเสร็จปุ๊บก็จะมีค่าตัวเลขออกมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าค่านี้มันเป็นยังไงเราก็อยากให้ตัว AI เนี่ยมัน generate report ออกมาให้เลยว่าเฮ้ยแล้วเรา
ต้องระวังอะไรหรือช่วยคุณหมอในการคอยหาอินไซต์ว่าคนนี้แบบว่ามีไขมันในเลือดสูงนะหรือว่ามีการตรวจอะไรต่างๆที่แบบว่าคุณหมอหรือโรคอะไรต่างๆที่ต้องคอยระวังไหมจากตรงนี้ผมว่าเรื่องคำว่า truth ก็สำคัญนะครับในยุคใหม่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอทุกอย่างมัน generate ขึ้นมาง่ายแล้วมันไม่กลัวผิดอะไรเลยเนี่ยสุดท้ายแล้วมันสามารถ generate อะไรที่มันดูเหมือนเป็นความเป็นจริงนะครับขึ้นมาได้อย่าง AlphaFo เองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องความเสี่ยงของการที่เขาแบบไม่ได้ปล่อยออกมา 100% เพราะว่ามันสามารถเอาไปทำพวกอาวุธชีวภาพได้คือคำว่าอาวุธชีวภาพก็ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนาะที่เราบอกว่าการที่เราจะอยากได้ยารักษาโรคคือเราต้องจับกับเซลล์มะเร็งหรือจับกับไวรัสแบคทีเรียที่เข้ามาอยู่ในร่างกายเราแต่ถ้าสมมุติว่าเราให้มันจับกับเซลล์ปกติแทนหรือว่าเป็นเซลล์ของภายในร่างกายคนอย่างเงี้ยมันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันอาจจะเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอาวุธชีวภาพที่แบบว่าล้างเผ่าพันธุ์ได้เลยหรือเปล่าซึ่งถามว่ามันมีโอกาสไหมก็โอกาสไม่ใช่ศูนย์แต่ว่า AI ในการแพทย์อื่นๆนะครับก็มีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปคนละอย่างคือ1สุดท้ายแล้วเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า AI เนี่ยมันอาจจะมีความไม่ถูกต้อง 100% หรือมีแบบปรากฏการณ์ที่คนเขาเรียกกันว่า hallucination เนาะหรือว่าหลอนขึ้นมาก็คือ AI มันอาจจะพ่นอะไรผิดๆมาก็ได้ And so the risk is potentially higher than, say, generating pictures for marketing or PR or something like that. And so when it comes to AI, some of the technologies that we're excited about right now, like large language models, they have kind of peculiar characteristics. They can do certain things very, very well, but there are certain things that might actually be harmful if it's put into a risky situation. For instance, large language models tend to do something called hallucinate. If they don't have enough data, they're statistical models, right? They will answer in a way that looks like the correct answer, but it's probable whether it's actually correct or not. If you're using it in a financial setting, perhaps to help with customer service, to answer certain customer service questions, getting some of this information wrong is actually could be very hard, could be a high risk situation. ข้อเสียก็คือเนื่องจากการทำ generate AI ประเภทภาพเนี่ยมันถูกสร้างด้วย data set มหาศาลซึ่งเราไม่รู้ว่าอันไหนเป็น public domain หรือไม่ public domain บ้างคือถ้ามันมีตัวที่ควรระวังเราก็ต้องรู้ว่าแบรนด์หนึ่งเลยคือเรื่องแบรนด์เราทำงาน commercial แบรนด์เนี่ยเราจะกระทบไม่ได้และทุกครั้งสิ่งสำคัญทุกครั้งที่ผมไปสอนหรือเป็นบรรยายเนี่ยผมจะพูดเรื่องนี้เสมอคือไม่ใช้ไม่ว่าไม่เป็นไรแต่คุณต้องรู้ทันเพราะทุกวันนี้น่ากลัวมิจฉาชีพ AI มันเก่งกว่าเราเยอะครับนั่นคือน่ากลัวที่สุดต้องรู้แหละยังไงต้องรู้แหละไม่ใช่ว่ามันกำลังจะมาครับมันอยู่ข้างๆเราแล้วมันอยู่ในโทรศัพท์เราแล้วรู้สึกว่า AI เนี่ยมันเป็นส่วนผสมของ3อย่างคือความจริงความเชื่อแล้วก็ความเป็นไปได้ครับความจริงก็คือเทคโนโลยีทุกวันนี้ทำอะไรได้บ้างความเชื่อก็คือสิ่งที่เราอาจจะเชื่อจากการที่เราเห็นในหนังวิทยาศาสตร์ไซไฟเห็นในการ์ตูนว่าโอ้โห AI มันจะครองโลกอย่างงี้อย่างนี้แล้วก็ความเป็นไปได้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งอันเนี้ยมันไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วไอ้สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็อาจจะไม่ใช่เหมือนกับสิ่งที่เราเชื่อก็ได้คิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องถามกับตัวเองว่าเนี่ยการที่เรามี AI ทุกวันนี้เนี่ยโลกมันน่าอยู่ขึ้นหรือเปล่ามันแก้ปัญหา inequality ความเหลื่อมล้ำหายไปหรือเปล่า climate change อยู่ๆก็ solve โดย AI ไหมหรือว่าอยู่ๆ AI ทำให้แบบชีวิตเราดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าถ้าไม่แสดงว่ามนุษย์เนี่ยยังมีหน้าที่ในการที่จะต้องแก้ปัญหามนุษย์ให้กับมนุษย์คนอื่นๆอยู่ AI เนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือนึงที่จะทำให้เราใช้งานได้ดีขึ้นหรือว่าทำให้เราสามารถจะ analyze data ต่างๆได้มากขึ้นครับพี่ว่าอันนึงที่คนชอบพูดถึงว่าเฮ้ย AI สร้างผลลัพธ์ที่น่าสนใจตื่นเต้นออกมาเราต้องอย่าลืมว่า AI เนี่ยมัน response กับคน
คนที่เก่งก็จะสามารถใช้ AI สร้างงานที่น่าสนใจออกมาในขณะเดียวกันคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจมาใช้ AI ก็อาจจะได้งานที่เหมือนกับคนอื่นออกมาดังนั้นเราอย่าไปบอกว่า AI เนี่ยจะมาทดแทนทุกคนแต่ให้มองว่าเราแต่ละคนเนี่ยจะใช้ AI ยังไงครับมันมี study จากแอฟริกาที่โชว์ให้เห็นว่าentrepreneur หรือผู้ประกอบการที่เก่งเนี่ยใช้ AI แล้วประสิทธิภาพในการทำงานเขาสูงขึ้นแต่ผู้ประกอบการที่เป็นแบบเพิ่งเริ่มต้นยังไม่มี expertise เนี่ยใช้ AI แล้วปรากฏว่าประสิทธิภาพเขาต่ำลงดังนั้นคำถามไม่ใช่ว่า AI จะมาลดแทนเรายังไงแต่คำถามก็คือเราจะใช้ AI ให้มีประสิทธิภาพแล้ว enhance human capability ได้ยังไงคำถามว่าสกิลอะไรที่สำคัญอันที่หนึ่งเลยคือการที่เราจะต้องสามารถที่จะคิดแบบ clearly คือมองอะไรก็แล้วแต่เรามองให้ขาดว่าสิ่งที่เราต้องการทำเนี่ยคือต้องการทำอะไรกันแน่ครับเราอย่าไปdistract หรือว่าไปเขาเรียกว่าโดนรบกวนสมาธิโดยกระแสต่างๆที่มันเข้ามาเพราะทุกอย่างมันมาไป AI ก็มาเป็นรอบที่3แล้วเดี๋ยวมันก็อาจจะมีช่วงที่ AI จะคนนิยมน้อยลงก็ได้ดังนั้นเราอย่าไปให้ความสนใจกับกระแสมากเกินไปให้เรียนรู้ได้แต่ต้องมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการทำคืออะไรถ้าเป็นศิลปินก็ให้โฟกัสกับความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองว่าตัวเองต้องการจะนำเสนอเรื่องราวแบบไหนต้องการจะให้แง่มุมอะไรกับสังคมถ้าตัวเองเป็นคนทำงานศิลปะเป็นคนทำภาพยนตร์ก็ให้คิดว่าเรื่องราวแบบไหนคือเรื่องราวสำคัญที่เราอยากจะเล่าเราจะสร้างให้คนมีประสบการณ์แบบไหนแล้วค่อยไปคิดว่าเรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่เอามาใช้ได้หรือถ้าเกิดว่าเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนก็ให้คิดว่าโตขึ้นอยากทำอาชีพอะไรอยาก contribute แบบไหนให้กับสังคมอยากจะเป็นพลเมืองแบบไหนที่ทำให้สังคมดีขึ้นแล้วเราก็ค่อยไปดูว่าเรามีเครื่องมืออะไรที่ทำให้เราเรียนรู้ได้ดีขึ้นหรือว่าสามารถตอบโจทย์ได้ง่ายขึ้นหลายๆครั้งในการเอากระบวนการมาบวกกันในวิธีการที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเอากระบวนการทางการแพทย์มาบวกกับกระบวนการในการเต้น K-pop อย่างเงี้ยก็อาจจะได้เกิดมิวสิกวิดีโอแบบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นหรือเอากระบวนการนาฏศิลป์ไทยมาบวกกับกระบวนการทำหนังอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนถ้าเรามาสเตอร์กระบวนการคิดแบบmeta thinking คือคิดในระดับระบบอันที่3เนี่ยพี่ว่าสำคัญมากเลยคือ creative thinking คือไม่ว่าคนจะบอกว่าAI ทุกวันนี้วาดภาพได้สร้างรูปได้สร้างวิดีโอได้สร้างมิวสิกได้แต่ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันคือสิ่งที่มันออกไปจากกรอบใช่ไหมครับเราต้องคิดอยู่เสมอว่าความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การที่เราทำจาก Data หรือ Pattern ที่มันมีมาอยู่แล้วแต่การที่เราแหกกรอบแล้วก็คิดอะไรใหม่ๆออกมาได้ดังนั้นความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่ครับแล้วเผลอๆถ้าเราเชื่อ AI ไปหมดเนี่ยความคิดสร้างสรรค์เราจะยิ่งฝ่อลงแล้ว Data ทั้งหมดมันก็จะยิ่งเหมือนเดิม AI ก็จะยิ่งฉลาดน้อยลงเพราะมันได้ข้อมูลที่มันแย่ขึ้นไปใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเราอยากให้เรามีอนาคตที่ดีกับ AI มนุษย์ก็ต้องยิ่งสร้างสรรค์ขึ้นไปอีกแล้วก็อันสุดท้ายเลยที่พี่ว่าสำคัญมากเลยคือมีความเป็นมนุษย์ให้สูงขึ้นครับอย่างที่บอกโกของการเป็นไซบอร์กหรือว่าคำว่าการมีเทคโนโลยีเป็นส่วนประกอบของสังคมเนี่ยในทางเป้าหมายสูงสุดเลยคือการที่เทคโนโลยีพวกนี้ช่วยทำในสิ่งที่มัน repetitive มันซ้ำซ้อนมันจำเจให้เราโฟกัสในความเป็นคนมากขึ้นผมคิดว่าคนที่จะเอาตัวรอดได้เนี่ยต้องมีทักษะและคาแรคเตอร์ก็คือความเป็นตัวตนเนี่ยรูปแบบหนึ่งคือ1เลยเนี่ยต้องเป็นคนที่มีสิ่งที่เรียกว่ามีความกล้าคือถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่กล้าเนี่ยนะเช่นไม่กล้ารับผิดชอบไม่กล้าฝันไม่กล้าจินตนาการไม่กล้าสั่งเนี่ยมันจะโดนบันดาลมันจะใช้ AI เป็นเครื่องมือได้ไม่ดีเท่าคนอื่นอีกอันนึงเนี่ยคือทักษะในการตัดสินใจถ้าเป็นไปได้ควรจะเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบในการตัดสินใจให้เร็วที่สุดเพราะว่าผมดูทิศทางแล้วเนี่ยการที่จะผลิตงานจริงๆเนี่ยอาจจะไม่เหลือที่ให้คนมากนักนะเพราะว่าหลังๆมันอาจจะกลายเป็นการสั่งหรือการตัดสินใจว่าควรจะสั่งใครทำอะไรควรจะสั่ง AI ตัวไหนทำอะไรมากกว่าที่เราจะเป็นอาร์ติซานเป็นคนที่ทำจริงๆคือตอนนี้ผมคุยกับ AI มากคุยกับคนผมบอกได้เลยว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้เราควรจะ educate เด็กๆของพวกเราเพื่อให้เขารับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรดีครับทักษะอะไรหรือวิธีการควรจะเป็นยังไงครับ
ทักษะการคิดที่ต้องยืดหยุ่นพอจะเป็นตัวสำคัญที่สุดเพราะโลกมันเปลี่ยนไปเร็วสิ่งที่จะตรงกันข้ามกับความยืดหยุ่นก็คือความเชื่อว่ามันมีคำตอบเดียวผมชอบเปรียบเทียบว่าความรู้มันเหมือนเป็นนมที่อยู่นอกตู้เย็นด้วยนะครับในอากาศร้อนๆอย่างนี้เราก็รู้ว่ามันอยู่ได้ไม่นานบูดเลยมันบูดเร็วมากนะครับร้อนขึ้นนมก็บูดเร็วขึ้นความรู้ก็เหมือนกันนะครับมันบูดเร็วขึ้นเรื่อยๆทักษะเป็นเหมือนไวน์นะครับที่ค่อยๆบ่มไปเรื่อยๆยิ่งบ่มนานยิ่งหอมทักษะคือการคิดเชิงวิพากษ์การคิด deep thinking อย่างที่ผมพูดทักษะ creativity นะครับเรื่อง leadership ที่มันต้อง build ไปเรื่อยๆพวกนี้ยิ่งฝึกซ้อมเนี่ยยิ่งดียิ่งบ่มยิ่งนานแล้วก็อีกตัวนึงที่ผมว่าสำคัญก็คือ mindset นะครับวิธีคิด attitude นะครับผมว่าอันนึงเนี่ยที่อาจารย์พูดมาเป็น attitude เหมือนกันเรื่องของการที่โลกนี้มันไม่มีคำตอบเดียวหรือว่าคำตอบนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายผมเปรียบเทียบอันนี้ผมจะเปรียบเป็นวิสกี้แล้วกันนะครับเป็นอะไรที่บางทีมันต้องบ่มตั้งแต่เด็กๆนะครับวิสกี้เนี่ยมันไม่ได้บ่มนานแล้วอร่อยกว่าเสมอไปนะมันต้องนานถึงจุดหนึ่งแต่หลังจากนั้นแล้วนี่มันแล้วแต่แล้วมันเก็บง่ายกว่าไวน์มันไม่ต้องใส่ตู้เย็นไม่ต้องอะไรมากนะผมว่ามันคล้ายๆตรงนี้ก็คือว่ามันต้องบ่มตั้งแต่เด็กๆไอ้ mindset attitude ว่ามันไม่มีคำตอบเดียวนะความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไปนะครับตรงนี้ได้แล้วพอมันติดตัวเด็กเนี่ยมันมักจะอยู่ไปนานนะครับอันนี้ผมว่า3อันนี้สำคัญ The Secret Sauce Executive Espressoโลกจะเป็นอย่างไรเมื่อ AI ฉลาดกว่าคนในปี 2035 มนุษย์จะยืนอยู่ตรงไหนเมื่อ AI เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราอย่างไร้รอยต่อในอีก 10 ปีข้างหน้า เรามาทำนายอนาคตกันไหมครับในปี 2035 แน่นอนว่าการเดาอนาคตนั้นเป็นสิ่งที่ยากนะครับไม่มีใครรู้หรอกครับแม้แต่นอสตราดามุสก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ลูกแก้วที่จะบอกอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามครับเราต้องมีการคาดการณ์หรือมีการ forecast หรือบางทีเรียกว่า strategic foresight คือการมองอนาคตเชิงกลยุทธ์เพื่อทำให้เราสามารถกลับมาทำปัจจุบันให้ดีที่สุดและหนึ่งใน game changer หรือว่าตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญที่สุดที่ผมเชื่อว่าหลายท่านรู้อยู่แล้วแต่อาจจะยังไม่ได้เห็น Impact มันมากนักหรือรู้อยู่แล้วแต่ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนไปในแบบไหนนะเพราะเราไม่ได้เป็นคนเข้าใจเทคโนโลยีนั้นเราไม่ได้เป็นคนต้นทางที่เป็นคนคิดค้นนวัตกรรมนั้นเองเราจึงไม่รู้ Impact ของมันทั้งบวกและลบอย่างแท้จริงก็คือ AI นั่นเองครับหลายคนบอกอีกแล้วเหรอครับคุณเคนจะมาคุยกันอีกแล้วปฏิเสธไม่ได้ผมต้องคุยกันอีกครั้งวันนี้ผมจะหยิบ3ข้อมูลสำคัญแหล่งที่มานะครับที่ผมเชื่อว่ามีนัยยะและมันจะบอกอะไรหลายอย่างในปี2ปีหลังจากนี้ข้อมูลแรกผมเอามาจากบทความของคุณแซม อัลต์แมนก็คือบุคคลที่ปลุกปั้น OpenAI และ ChatGPT เขาเขียนบทความที่ชื่อว่า Three Observations หรือว่า3ข้อสังเกตมีนัยยะครับมันเหมือนกับเรากำลังพยายามถอดรหัสคือคุณแซม อัลต์แมนเขาน่าจะเห็นอะไรที่เราไม่เห็นเพราะว่าเขาเป็นคนคิดค้นเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดของโลกตัวหนึ่งเลยก็คือตัว OpenAI ของเขาและมันมีข้อสังเกตหลายอย่างที่ผมคิดว่ามีนัยยะสำคัญที่เราควรจะรู้เช่นข้อสังเกตหนึ่งเขาบอกว่าคนคนหนึ่งในปี 2035 จะมีความสามารถมีความฉลาดเทียบเท่ากับทุกคนรวมกันในปี 2025 ฟังไม่ผิดครับฟังอีกครั้งนะฮะเขาบอกว่าในปี 2035 อีก 10 ปีเท่านั้นไม่นานนะครับอีก 10 ปีเด็กคนหนึ่งโตมาอีก 10 ปีก็แป๊บเดียวเขาก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่คนคนเดียวคือเคนนักคลินคนเดียวจะมีความฉลาดจะมีสติปัญญาเทียบเท่ากับคนทั้งโลกคือ 8,000 ล้านคนรวมกันในปี 2025 โอ้ฟังแล้วเหมือนโดเรมอนเหมือนอินเตอร์สเตลล่าเลยผมในปี 2035 ตอนนั้นผมก็แก่แล้วนะครับไม่รู้ยังจัดรายการอยู่หรือเปล่านะถ้ายังฟังกันอยู่ก็จะได้เจอกันนะครับผมจะฉลาดเท่ากับทุกคนคือ 8,000 ล้านคนคือทุกท่านที่ฟังผมมารวมกันหมดเลยในปี 2025 พอฟังแบบนี้ทำไมแซม อัลต์แมนถึงกล้าเขียนประโยคนี้ออกมาน่าสนใจนี่คือคนแรกที่เราจะมาเล่า
ให้ฟังท่านที่2เรียกว่าเป็นองค์กรแล้วกันนะครับคือ Anthropic เป็นบริษัทที่ทำ AI อีกตัวหนึ่งที่เก่งที่สุดตัวหนึ่งของโลกเช่นเดียวกันก็คือ Claude นะครับ Claude AI เนี่ยลงทุนโดย Amazon เนาะเพราะฉะนั้นขนาดใหญ่มากนะเม็ดเงินเขาได้ออกอินเด็กซ์ออกมาที่เรียกว่า The Anthropic Economic Index ผมชอบอินเด็กซ์นี้ที่สุดเพราะอะไรเพราะมันเป็นอินเด็กซ์ที่มองเรื่องการจ้างงานเรื่องเศรษฐกิจโดยใช้ตัวเลขจริงคือปกติเวลาทำอินเด็กซ์เนี่ยเขาจะไปทำเซอร์เวย์ครับไปทำรีเสิร์ชโดยการไปถามเช่นถามผมเนี่ยผมใช้ AI ทำอะไรบ้างหรอผมลงทุน AI เท่าไหร่แต่สิ่งที่ Anthropic ไปทำคือใช้ความได้เปรียบจากตัว AI ของเขาเองก็คือ Claude นั่นแหละเขาเอาตัวเลขจริง Data จริงจากคนใช้งาน Claude ว่าใช้งานประเภทไหนมากที่สุดใช้งานอะไรน้อยอะไรเยอะแล้วมัน impact ต่อ jobs ในตลาดอย่างไรเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่การคาดการณ์หรือว่าการทำเซอร์เวย์เชิงการที่ไปถามแต่เป็นการเอาตัวเลขจริงมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็ข้อมูลที่3ครับเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจก็คือเป็นการประชุม AI Action Summit ที่ปารีสมีตั้งแต่นเรนดรา โมดีนะครับผู้นำของอินเดียมาโครงบอกว่ากำลังจะลงทุนเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่นอตเทอร์ดามของ AI ฮะอะไรคือนอตเทอร์ดามของ AI คือนอตเทอร์ดามเนี่ยเขาไฟไหม้ไปเนาะแล้วฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วเขาบอกฝรั่งเศสจะลงทุนแบบนั้นซึ่งก็เป็น movement ของยุโรปมีผู้นำของสหรัฐมาด้วยนะครับก็เป็น Vice President นะครับจากสหรัฐมาประชุมด้วยมีการลงนามกันมีการตกลงกันเรื่อง ethics ครับเรื่อง AI ethics ก็คือความเสี่ยงคือผมเอาแหล่งข้อมูลนี้มาให้เห็นเป็น sentiment หรือเป็นอารมณ์ความรู้สึกเพราะ2ก้อนแรกที่ผมจะพูดเป็นแหล่งข้อมูลที่พูดถึงการไปข้างหน้าซึ่งต้องยอมรับว่า2หน่วยงานนี้ต้องมองบวกนะต้องมองโลกบวกคือถ้ามองว่าฉันจะไม่ทำ AI แล้วบริษัทเขาจะเจ๊งนะฮะเขาต้องทำเพื่อให้คนใช้เยอะๆใช่ไหมแต่อีกมุมหนึ่งก็คือมันจะใช้เนี่ยรัฐบาลผู้นำโลกเขามาประชุมกันเพื่อหาความร่วมมือให้เกิดการปกป้องไม่ว่าจะเป็นปกป้องงานของพวกเราปกป้องเรื่องของเสรีภาพของพวกเราปกป้องเรื่องของจริยธรรมของพวกเราแล้ววันนี้กรอบความร่วมมือระหว่างประเทศด้าน AI ยังไม่เกิดขึ้นนะครับยังไม่มีนะฮะ UN ก็ยังไปไม่ถึงนะครับเราจะทำเรื่องนี้อย่างไรก็จะมาดูกันไปเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องของคุณแซม อัลต์แมนเขาได้เขียนเรื่องของ 3 observations 3 ข้อสังเกตนั่นเองเขาพูดประโยคแรกเลยแล้วผมคิดว่าเป็นประโยคที่สั่นสะเทือนมากๆเลยเขาบอกว่า our mission is to ensure that artificial general intelligence benefits all of humanity AGI ครับและในบทความมีคนไปถอดรหัสว่าเขาเขียนคำว่า AGI กี่ครั้งในบทความนี้ดร.ณภัทรนั่นเองครับผมไปแอบอ่าน Facebook ของดร.ณภัทรมาเขาบอกเขียนประมาณ8ครั้งแล้วเขียนอย่างมั่นใจคือก่อนหน้านี้ผมเคยสัมภาษณ์คุณแอนดรูว์อึ้งบอกว่า AGI น่าจะเกิดอีกนานแต่วันนี้ไม่ใช่ครับคุณแจมันค่อนข้างมั่นใจนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นในเร็ววันและเขาเชื่อว่า AGI จะ benefit กับมวลมนุษยชาติคือมีผลประโยชน์นั่นคือมิชชั่นของ OpenAI คือ ensure AGI benefits all of humanity เขาบอกว่านี่คือภารกิจของเขาปัจจุบันนี้ระบบ AI ที่เริ่มเข้าใกล้แนวคิด AGI กำลังปรากฏขึ้นให้เห็นซึ่งทำให้เราคิดว่าสิ่งสำคัญคือการเข้าใจช่วงเวลาที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้ AGI คืออะไรแม้ว่าจะยังไม่มีนิยามที่ชัดเจนแต่โดยทั่วไปมันหมายถึงระบบที่สามารถจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆได้ในระดับเดียวกันกับมนุษย์และสามารถนำไปใช้ในหลายสาขาวิชามนุษย์เป็นนักสร้างเครื่องมือโดยกำเนิดและมีแรงขับเคลื่อนที่ฝังลึกในการเรียนรู้และสร้างสิ่งใหม่ๆซึ่งทำให้โลกดีขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนทุกยุคทุกสมัยต่างสร้างต่างต่อยอดความก้าวหน้าจากคนยุคก่อนหน้าเพื่อพัฒนาเครื่องมือที่ทรงพลังยิ่งขึ้นจากไฟฟ้าทรานซิสเตอร์คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตแซม อัลแมนมองว่าอีกไม่นานก็จะเป็นยุคที่เรียกว่า AGI ครับคือ AGI จะกลายเป็นอีกบทหนึ่งของมนุษยชาติไม่แตกต่างจากไฟฟ้าทรานซิสเตอร์คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตแม้ว่าความก้าวหน้าของมนุษย์อาจจะดูเหมือนเกิดขึ้นเป็นช่วงๆแต่ในระยะยาวครับ
การพัฒนาเทคโนโลยีได้นำความมั่งคั่งและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาสู่แทบทุกด้านของชีวิต AGI อาจจะเป็นเพียงเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งที่ช่วยเสริมความก้าวหน้าของมนุษย์แต่ในอีกแง่หนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ทำให้เราต้องพูดว่า this time is different ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปเพราะแซม อัลแมนเชื่อว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจที่อยู่ข้างหน้าจะน่าทึ่งอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็น unprecedented เพราะเราสามารถจินตนาการถึงโลกที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดได้เราจะมีเวลามากขึ้นในการใช้ชีวิตกับครอบครัวสามารถเติมเต็มศักยภาพทางความคิดสร้างสรรค์ของตนเองได้อย่างเต็มที่ในอีก10 ปีข้างหน้า in a decade perhaps บางทีครับทุกคนบนโลกอาจจะสามารถบรรลุผลสำเร็จได้มากกว่าบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวันนี้ดูสมมุติฐานของเขาสิครับ perhaps everyone on earth will be capable of accomplishing more than the most impactful person can today คือเราในอีก10 ปีข้างหน้าจะมีโอกาส achieve หรือบรรลุผลสำเร็จได้มากกว่าคนที่เก่งที่สุดในโลกในวันนี้นั่นคือสมมติฐานของเขา3 ข้อสังเกตของเขาที่ทำให้เขามั่นใจและเขียนบทความนี้ออกมาคือ 1. ระดับความฉลาดของโมเดล AI ครับ The intelligence of an AI model roughly equals the log of the resources used to train and run it ระดับความฉลาดของ AI มีความสัมพันธ์เชิงล็อกการิทึมกับทรัพยากรที่ใช้ในการฝึกและใช้งานแปลว่าอะไรแปลว่าพลังของ AI นั้นจะขึ้นอยู่กับทรัพยากรในการฝึกฝนทรัพยากรเหล่านี้รวมถึง training compute หรือว่าการคำนวณสำหรับการฝึกโมเดล data ก็คือข้อมูลที่ใช้ฝึกโมเดลและ inference compute คือการคำนวณสำหรับการใช้งานโมเดลยิ่งพัฒนา AI ยิ่งใช้ทรัพยากรมากยิ่งขึ้นเช่นชิปประมวลผลข้อมูลก็จะยิ่งทำให้ระบบนี้ฉลาดขึ้นแบบทวีคูณก็คือมันเป็นล็อกการิทึมใครไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์ไม่เป็นไรคือมันจะเติบโตเป็นเส้นไต่ระดับแบบนี้ขึ้นไปมันเลยตรงกับสิ่งที่เรียกว่า scaling laws scaling laws คืออะไรคือกฎการ scaling ที่แม่นยำอย่างต่อเนื่องกฎการขยายอย่างต่อเนื่องมันหมายถึงกฎที่ว่าประสิทธิภาพของโมเดล AI จะพัฒนาขึ้นตามการเพิ่มขึ้นของข้อมูลการฝึกฝนและทรัพยากรการคำนวณนั่นเองนี่คือข้อสังเกตแรกข้อสังเกตแรกสรุปภาษาคนอีกทีหนึ่งมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าเราใส่ข้อมูลไปให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้หรือข้อมูลที่ดีข้อมูลที่คลีนข้อมูลที่น่าสนใจข้อมูลที่ไม่เคยมีมาก่อนใส่ลงไปและใส่ทรัพยากรการคำนวณไม่ว่าจะเป็นชิปประมวลผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้โมเดลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นมันจะทำให้ AI เก่งขึ้นไปเรื่อยๆบทสรุปคืออยากจะบอกว่า AI จะฉลาดแบบก้าวกระโดดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับนี่คือข้อสังเกตแรกของแซม อัลแมนข้อที่2ไม่พอครับต้นทุนก็ลดลงต้นทุนการใช้ AI ลดลงอย่างรวดเร็ว The cost to use a given level of AI falls about 10x every 12 months and lower prices lead to much more use ครับต้นทุนของ AI ลดลงประมาณ10 เท่าในทุกๆ1 ปีก็คือ12 เดือนและราคาที่ลดลงนำไปสู่การใช้งานที่เพิ่มขึ้นทุก1 ปีราคา AI จะลดลง10 เท่านะฮะโอ้โหจากตอนแรกที่แพงมากๆตัวอย่างเช่นอะไรราคาโทเค็นของ GPT-4 ก็คือราคาเวลาเราคำนวณเนี่ยมันจะคิดเป็นโทเค็นนะว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ต้นปี 2023 ถึงกลางปี 2024 ลดลงถึง150 เท่านั่นหมายความว่าในอดีตครับคนที่ไม่มีเงินอาจจะใช้งานมันไม่ได้เพราะมันแพงแต่ในอนาคตเมื่อต้นทุนมันลดลงมาถึงจุดหนึ่งทุกคนเข้าถึงได้ก็เหมือนโทรศัพท์มือถือครับเหมือนคอมพิวเตอร์ในอดีตคนจะมีคอมพิวเตอร์สักเครื่องมีมือถือสักเครื่องมือถือเท่ากับเนี่ยก้อนเท่านี้ตีหัวมาแตกนะฮะเดี๋ยวนี้ทุกคนมีมือถือได้ราคาที่เข้าถึงง่ายแซม อัลแมนเชื่อว่า AI ก็จะเป็นอย่างนั้นมันลามไปถึงมัวส์ลอครับกฎของมัวเคยเปลี่ยนโลกใช่ไหมครับด้วยการเพิ่มขึ้นของความสามารถในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ในอัตราเร็วขึ้นเป็น2 เท่าในทุกๆ18 เดือนมัวส์ลอเนี่ยเป็นกฎที่บิล เกตส์ใช้ Intel ใช้และสตีฟ จ็อบส์ใช้มันคือการที่ในพื้นที่อันจำกัดครับสามารถยัดชิปลงไปเพิ่มขึ้นได้2 เท่าคือประมวลผลดีขึ้นราคาถูกลงในทุกๆ18 เดือน
กฎของมัวร์ส Law เหล่านั้นเป็นจริงตลอด30 ปีที่ผ่านมาก็คือทำให้เราใช้โทรศัพท์มือถือได้คุณภาพดีขึ้นราคาถูกลงคอมพิวเตอร์นะครับสามารถมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นแต่เขาบอกว่า AI ทรงพลังยิ่งกว่านั้นมากคือ AI เร็วกว่ามัวร์ส Law มากครับมัวร์ส Law ใช้เวลากว่า30 ปีนะครับกว่ามันจะเข้ามาถึงระบบแมสจริงๆเหมือนทุกวันนี้แต่เขาเชื่อกันว่าแซม อัลแมนเชื่อว่ามัวร์ส Law นั้นจะช้ากว่า AI ด้วยซ้ำนั้น AI สปีดของมันในการลดต้นทุนจะเร็วกว่ามัวร์ส Law และข้อที่3ครับอันนี้จะมองบวกนิดหนึ่งฮะเขาบอกว่า the socio-economic value of linearly increasing intelligence is super exponential in nature มูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคมของ intelligence หรือว่าความฉลาดจะสูงขึ้นแบบทวีคูณระดับความฉลาดของ AI ที่เพิ่มขึ้นแบบเป็นเส้นตรงก็คือเป็นล็อกการิทึมสามารถส่งผลต่อเศรษฐกิจได้แบบ super exponential คือระดับความฉลาด AI ประมาณนี้แต่เขาเชื่อว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจจะไม่ได้เป็นแค่เส้นตรงแบบนี้จะเป็น super exponential ขึ้นไปแบบนี้เลยแหมผมต้องทำมือนิดหนึ่งให้เห็นภาพผลที่ตามมาคือเราจะไม่เห็นเหตุผลใดที่การลงทุนอย่างทวีคูณใน AI จะหยุดลงในอนาคตอันใกล้ครับและหากข้อสังเกตทั้ง3นี้ยังคงเป็นจริงผลกระทบต่อสังคมจะมีความสำคัญอย่างมาก AI Agent กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองครับ3ข้อสังเกตนี้เป็น3ข้อสังเกตที่มาจากคนที่อยู่ในอินไซต์จริงๆนะครับเขาเห็นโลกตรงนี้จริงๆผมสรุปอีกครั้ง1ความฉลาดของโมเดล AI จะเพิ่มขึ้นเป็นระบบแบบล็อกการิทึม2ต้นทุนการใช้ AI จะลดลงอย่างรวดเร็วและเร็วกว่ากฎของมัวร์ส Law ที่คอมพิวเตอร์เราเคยใช้มาและ3มูลค่าเศรษฐกิจและสังคมในวงเล็บมองโลกแง่บวกนะครับใช้ให้เป็นประโยชน์จะเป็น super exponential พาร์ทถัดมาครับคุณแซล อัลแมนเล่าเรื่อง AI Agent ครับเขาบอกว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มเปิดตัว AI Agents ซึ่งอนาคตจะรู้สึกเหมือน virtual coworkers Good morning. We've got something exciting for you today. We're going to launch our first คำนี้คือชัดเจนเลยนะครับว่า AI Agent จะกลายเป็นเพื่อนร่วมงานเสมือนจริงเขาบอกว่าลองจินตนาการถึง Agent สำหรับวิศวกรรมซอฟต์แวร์ซึ่งเขาคาดว่าจะมีความสำคัญมากเอเจนต์นี้อาจจะทำงานส่วนใหญ่ที่วิศวกรซอฟต์แวร์ระดับกลางในบริษัทชั้นนำสามารถทำได้ภายในระยะเวลาแค่ 2-3 วันแต่ลองจินตนาการเพิ่มเติมครับทุกท่านถ้าเอเจนต์นี้เป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานที่ยังมีประสบการณ์ไม่มากแล้วลองจินตนาการถึง1,000 ตัวหรือล้านตัวและลองจินตนาการไปต่อครับว่าเอเจนต์แบบนี้ไม่ได้อยู่แค่วิศวกรซอฟต์แวร์แต่อยู่ในทุกสาขาของความรู้จะเป็นสาขานักเขียนแบบผมนักข่าวแบบผมสาขาสถาปนิกคุณหมอนักกฎหมายมาร์เก็ตติ้งกราฟิกดีไซน์เป็นล้านตัวเขาบอกว่า AI จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีพื้นฐานคล้ายกับทรานซิสเตอร์เป็นการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ขยายตัวได้ดีและสามารถซึมซับเข้าสู่แทบทุกด้านของเศรษฐกิจนั่นหมายความว่าในอนาคตผมเองอาจจะมี AI Agent เป็น1,000 ตัวทำงานในทุกมิติที่ผมทำอยู่ผลกระทบระยะยาวของ AGI โลกจะไม่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดในทันทีมันไม่เคยเป็นเช่นนั้นชีวิตในปี 2025 จะยังคงดำเนินไปเช่นเดียวกันกับปี 2024 แต่ในระยะยาวการเปลี่ยนแปลงต่อสังคมและเศรษฐกิจจะมหาศาลผมว่าประโยคเมื่อสักครู่มีนัยยะนะครับคือมันบอกว่าปีนี้ทุกคนก็จะเหมือนเดิมครับก็ทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างก็ดูเหมือนเดิมแต่กระพริบตาเดี๋ยวปุ๊บมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับมันจะไม่เหมือนเดิมเราจะค้นพบสิ่งใหม่ๆที่ต้องทำเราจะหาวิธีใหม่ๆในการช่วยเหลือกันและกันงานของอนาคตอาจจะมีลักษณะแตกต่างไปจากงานในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงผลกระทบจะมีไม่เท่ากันบางอุตสาหกรรมอาจจะได้รับผลกระทบไม่มากแต่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์อาจเร่งตัวขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนราคาสินค้าจะเป็นยังไงแซล อัลแมนทำนายไว้บอกว่าราคาสินค้าหลายอย่างอาจจะลดลงอย่างมากแต่ราคาของสินค้าประเภทหนึ่งเช่นสินค้าฟุ่มเฟือยที่ดินหรือว่าพวกสินค้าลักชัวรี่อาจจะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับเพราะมันมีทรัพยากรจำกัดการกำหนดนโยบายและอนาคตของ AGI แม้ว่าทางเทคนิคเส้นทางข้างหน้าจะดูชัดเจนแต่นโยบายสาธารณะและความคิดเห็นของสังคมเกี่ยวกับการบูรณาการ AGI มีความสำคัญอย่างยิ่ง AI จะซึมซับเข้าสู่ทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจและสังคมเราจะต้องให้ผู้คนมีการควบคุมเทคโนโลยีมากกว่าที่เคยมีมาเราต้องตระหนักถึงสมดุลระหว่างความปลอดภัยและอำนาจของปัจเจกบุคคลการกระจายผลประโยชน์ของ AGI อย่างเป็นธรรมเป็นสิ่งสำคัญความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมักทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นแต่ไม่ได้รับประกันความเท่าเทียมเพิ่มขึ้น
เราอาจต้องคิดค้นแนวทางใหม่เช่นการให้งบประมาณการประมวลผลแก่ทุกคนบนโลกวันนี้เป็นประเด็นใช่ไหม DeepSeek อย่างที่เห็นนะครับการประมวลผลไม่เท่ากันนะครับใช้ชิปราคาถูกกว่าสหรัฐแต่ว่าเขาสามารถทำให้ราคาDeepSeek ต้นทุนถูกได้แต่นั่นเป็นเคสที่ต้องบอกว่าจีนเขามีความสามารถนะแต่เราลองคิดภาพว่าประเทศไทย Compute Budget บอกเฮ้ยไม่มีประมวลผล AI ไม่ได้เพราะไม่มีเงินคนในประเทศก็จะไม่สามารถใช้ Virtual Coworker หรือ AI Agent ได้ดังนั้นก็เลยพูดขึ้นมาเหมือนเป็นการพูดให้คิดเฉยๆว่าแม้ว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะดีขึ้นแต่มันไม่ได้รับประกันนะครับว่าความเท่าเทียมจะเพิ่มขึ้นนั่นเองและประโยคสุดท้ายครับในปี 2035 anyone in 2035 should be able to marshal the intellectual capacity equivalent to everyone in 2025 ในปี 2035 คนคนหนึ่งควรสามารถรวบรวมศักยภาพทางปัญญาได้ในระดับที่เทียบเท่ากับศักยภาพของทุกคนรวมกันในปี 2025 Everyone should have access to unlimited genius to direct however they can imagine ทุกคนควรสามารถเข้าถึงอัจฉริยภาพได้อย่างไร้ขีดจำกัดและสามารถนำไปใช้ในทิศทางที่พวกเขาจินตนาการได้นะครับนี่คือความเชื่อของแซม อัลต์แมนทุกท่านฟังแล้วรู้สึกอย่างไรเราไปเรื่องที่2ครับเป็นเปเปอร์จาก Anthropic Economic Index นั่นเองผลการศึกษาออกมาแบบนี้ครับ 1. ปัจจุบันครับการใช้งานของ AI ส่วนใหญ่จะอยู่ในการพัฒนาซอฟต์แวร์และงานเขียนเชิงเทคนิคงานเขียนเชิงเทคนิคเช่นการเขียนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับ compliance เป็นการเขียนที่ไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับประมาณ 36% ของอาชีพต่างๆแต่ก็คือจาก100อาชีพจะมี36อาชีพครับในงานพัฒนาซอฟต์แวร์และงานเชิงเทคนิคที่ใช้ AI ช่วยทำงานหรือ1ใน3เป็นที่เรียบร้อยอันนี้คือตัวเลขจากAnthropic หรือว่า Claude เยอะนะครับลองคิดภาพตามครับในกลุ่มนี้ครับใช้ AI ช่วยทำงานอย่างน้อย 25% ของงานทั้งหมดเช่นมีงาน100ชิ้นจะใช้ AI มาช่วยอย่างน้อย25ชิ้นนี่คือผลการศึกษาแรก2ครับในขณะที่มีประมาณ 4% ของอาชีพที่ใช้ AI ในงานเกือบทั้งหมดก็คือมากกว่า 75% ของงานที่ทำข้อหมายความว่าจากทุกๆ100อาชีพจะมี4อาชีพครับที่ใช้ AI แล้วเกือบทั้งหมดในวงเล็บเกือบทั้งหมดเขาคือ3ใน4ของงานทั้งหมดนะครับเช่นงานของผมสมมตินะงานของผมเนี่ยผมมีงาน100ส่วนผมใช้ AI ไปแล้ว 75% อันนี้เขาจะตีความว่าผมใช้ทั้งหมดแล้วโหถามว่าเยอะไหมครับ100อาชีพมี4อาชีพที่ AI ใช้ไปแล้วเกือบทั้งหมดในวันนี้นะแล้วอนาคตถ้ามันเยอะกว่านี้จะเป็นยังไงลองคิดกันต่อนะครับอีกอันนึงครับ AI ถูกใช้ในลักษณะของการเสริมสร้างศักยภาพของมนุษย์ 57% และการทำงานแทนที่ 43% มันคืออะไรคืออย่างที่ผมเคยเล่ามันใช้ AI ได้2แบบแรกคือ automate แบบที่2คือ augmented นะครับ automate ก็คือแทนโดยสมบูรณ์เลยเช่นจัดรูปแบบของเอกสารสร้างเนื้อหาอัตโนมัติพูดตามตรงก็คือแทนที่คนไปเลยครับ automate นี่ใช้ไป 43% ส่วน augmented ใช้ 57% คิดภาพตามก็คือคนใช้ทั้งหมดเนี่ยที่แทนที่ไปแล้วถึง 43%เกือบครึ่งเลยนะครับก็ลองคิดภาพตามต่อก็น่ากังวลพอสมควรเนาะทีนี้แล้ว AI ถูกใช้งานมากที่สุดในอาชีพอะไรผมว่าตรงนี้มีประเด็นสำคัญที่สุดครับเพราะจากข้อมูลใช้ในอาชีพค่าจ้างปานกลางไปจนถึงสูงครับก็คือตรงกลางนั่นเองเช่นโปรแกรมเมอร์และ Data Scientist หรือว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูลแต่งานประเภทไหนที่ AI ไม่ค่อยใช้งานน้อยในอาชีพที่มีค่าจ้างต่ำที่สุดและสูงที่สุดซึ่งเขาประเมินกันนะครับว่าเหตุผลมาจากข้อจำกัดของ AI หรือว่าอุปสรรคในการนำไปใช้งานจริงถ้าผมตีความต่อก็คือถ้าเป็นงานที่ค่าจ้างต่ำๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนอาจจะเข้าไม่ถึง AI ก็เลยไม่ใช้คิดอย่างนั้นได้2ก็คือค่าจ้างสูงๆศักยภาพ AI อาจจะยังไปไม่ถึงต้องใช้มนุษย์ทำอยู่แต่ถ้าเรามองอย่างนี้ก็จะเห็นนะครับว่าตรงกลางเนี่ยงานของคุณครับคืองานของคนส่วนใหญ่บนโลกครับงานของผมก็อยู่ในส่วนนี้นะก็คือค่าจ้างปานกลางถึงสูง
AI สามารถทำได้ดีมากๆเลยถูกใช้งานมากที่สุดนั่นเองนะครับทีนี้อีกตัวเลขหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบก็คือเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลการใช้ AI ในตลาดแรงงานตามภารกิจต่างๆดูตามกราฟครับคือเขาไม่ได้มองตามงานของอาชีพแต่เขามองที่ task ของตำแหน่งงานเพราะเขามองว่างานหลายประเภทมักจะมีภารกิจและทักษะบางอย่างที่เหมือนกันเช่นการจดจำลักษณะภาพเป็นภารกิจที่ดีไซเนอร์ก็ใช้นักออกแบบก็ใช้ช่างภาพก็ใช้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบการทางการแพทย์ก็ใช้หรือว่ารังสีแพทย์ก็ใช้คือการใช้เรื่องของการจดจำภาพเนี่ยมันใช้ในหลายงานเขาก็เลยไปลองวิเคราะห์มาเป็นในเรื่องของ task มากกว่า occupation ตามภาพครับจะเห็นว่าเขาแบ่งออกมาเป็น6ประเภทด้วยกันอันแรกคือคอมพิวเตอร์แล้วก็ mathematical นะครับ 37.2% Top Title ที่มีการใช้งานมากที่สุดคือคนเขียนคอมพิวเตอร์โปรแกรมนะครับ Software Developer นะครับ Top Task ก็คือ Develop แล้วก็ Maintain Software Application and Website นะอันนี้คือใช้เยอะที่สุดเลยหรือลองพาไปดูฝั่ง Art บ้างครับฝั่ง Art and Media ใช้ AI ถึง 10.3% ก็ถือเป็นอันดับ2นะครับถ้ามองในแง่ของไอตัว Area และการพื้นที่ที่ใช้ Technical Writer 1.8% Copywriter 1.6% Editor 1.3% Top Task ที่ใช้มากที่สุดคืออันนี้กระทบกับผมเลยฮะ Produce และ Perform in Film TV Theater and Music ก็คือช่วย Produce ได้หรือ Manage Organizational Public Relation and Strategic Communication แบบนี้เป็นต้นเราลองไปดูอีกอันหนึ่ง Education and Library 9.3% ครับถามว่า Top Title ที่ใช้มากที่สุดคือตำแหน่ง Tutor Archivist หรือว่าคนรวบรวมข้อมูลนั่นเอง Top Task ก็คือ Design ก็คือช่วยดีไซน์และพัฒนา Comprehensive Educational Curricula และ Material คือสร้างเรื่องของสื่อการเรียนการสอนใช้ตรงนี้มากที่สุดนะครับส่วนอื่นๆอยากให้ลองไปดูกันเองนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ทำให้เห็นผมว่ามันเป็นไกด์ไลน์ได้นะครับว่าสมมุติว่าคุณอยากจะไปลองตรวจสอบดูว่างานของคุณเนี่ยมีทาสไหนที่ AI น่าจะเข้ามาใช้ได้ไม่ต้องคิดเองครับดูอันนี้เลยครับมันมีเขียนออกมาให้หลายอย่างว่าอันนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำในคลอสละกันไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่เอาไปต่อยอดได้ 100% แต่ว่าเอาไปแอพพลายหรือว่าไปปรับใช้ได้นั่นเองครับเมื่อสักครู่คือเป็นงานตัวอย่างที่ใช้เยอะที่สุดเนาะก็คือเรื่องของคอมพิวเตอร์และคณิตศาสตร์ศิลปะสื่อและบันเทิงใช้การเขียนตัดต่ออยากรู้ไหมครับว่าอะไรน้อยสุดครับอะไรที่เขาใช้ AI น้อยสุดผมให้เดาแล้วกันทุกท่านลองเดาผมก็เดาประมาณนี้เหมือนกันเนาะก็คืองานที่ใช้แรงงานหนักครับแรงงานเยอะๆการเกษตร 0.1% ครับมีการใช้ AI ต่ำที่สุดน่าสนใจเหมือนกันนะฮะหรืออาชีพที่ค่าจ้างต่ำที่สุดก็แทบไม่ได้ใช้ AI เลยในอันนี้คือผมว่าน่าจะเป็นตัวเลขในสหรัฐเป็นส่วนใหญ่เนาะก็คือช่างสระผมก็แทบไม่ได้ใช้ AI เลยอาชีพที่ได้ค่าจ้างสูงสุดอย่างที่กล่าวไปแล้วเช่นสูตินรีแพทย์ใช้ AI น้อยเนื่องจากเกี่ยวข้องกับทักษะที่ AI ยังไม่สามารถทำแทนได้แต่ว่าค่าจ้างกลางถึงสูงที่ใช้ AI มากที่สุดกลับไปจุดเดิมครับโปรแกรมเมอร์และนักเขียนอันนี้โดนเต็มๆครับผมมีกราฟให้ดูด้วยนะครับลองดูภาพตามก็ได้ครับนั่นคือส่วนของงานครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากตัวเลขจริงแบบนี้ก็พอจะเห็นนะครับว่าในอนาคตเนี่ยงานประเภทไหนนะ task ประเภทไหน occupation อาชีพประเภทไหนเนี่ยที่ AI น่าจะทำได้แต่ค่าจ้างต่ำและสูงไม่ได้บอก AI จะแทนไม่ได้อนาคตถ้า AI มันเก่งขึ้นและมีการ adopt ใช้มากขึ้นก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพียงแต่สิ่งเหล่านี้ผมว่าทำให้เราพอมองเห็นข้อมูลปัจจุบันที่เราไม่เคยมองเห็นแบบนี้มาก่อนและอาจจะลองไปบริหารนะไปจัดการในองค์กรของตัวเองได้นะครับแหล่งข้อมูลสุดท้ายครับอยากจะพูดเรื่องของการกำกับดูแลนะครับคือมันมีการประชุมหลายครั้งนะครับในระยะหลังๆเนาะไม่ว่าจะประชุมที่อังกฤษนะครับ AI Summit เมื่อปี2ปีที่ผ่านมาประชุมในพื้นที่ที่เป็นการคิดค้นตัวคอมพิวเตอร์เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็วันนี้มีอีกการประชุมหนึ่งก็คือที่ปารีสใช้ชื่อว่า AI Action นะครับผมอยากเล่าเรื่องฝรั่งเศสสักเล็กน้อยให้เห็นเป็นเซนติเมนต์แล้วกันเนาะประธานาธิบดีเอมมานูเอล มาครงเนี่ยได้พูดถึงการลดขั้นตอนทางราชการเพื่อเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานทาง AI และใช้ AI เพื่ออะไรเพื่อให้ยุโรปแข่งขันได้เราจะใช้กลยุทธ์แบบ Notre Dame de Paris ก็คือเปรียบเทียบกระบวนการก่อสร้างที่รวดเร็วของมหาวิหารนอตเทอร์ดามที่ถูกไฟไหม้ในปี 2019 และบูรณะได้ภายใน 5 ปีครับมาครองยังเน้นย้ำว่าฝรั่งเศสมีแผนลงทุนใน AI มูลค่า 100,000 ล้านยูโร
อีกไม่กี่ปีข้างหน้าแล้วก็ชูจุดแข็งฝรั่งเศสมีพลังงานนิวเคลียร์นะครับก็บอกว่าสามารถที่จะให้พลังงานสะอาดและเพียงพอสำหรับการประมวลผล AI แล้วก็มีการแขวะสหรัฐอเมริกาเล็กน้อยนะบอกว่าผมมีเพื่อนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของมหาสมุทรที่พูดว่าขุดเจาะไปเลยขุดเจาะให้สุดก็คือ drill baby drill นั่นเองของทรัมป์ We will drill baby drill แต่ที่นี่เราไม่ต้องขุดครับไม่ต้องขุดแต่ว่า plug in ก็คือเสียบปลั๊กไปเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาพยายามพูดถึงทีนี้ในเรื่องของยุโรปเรื่องของจริยธรรมเนี่ยก็น่าสนใจครับมายาโนเอลหัวหน้าสมาคมสตาร์ทอัพของฝรั่งเศสนะครับกล่าวว่ายุโรปต้องการเลือกเส้นทางที่3ในด้าน AI ที่มีความเป็นจริยธรรมและความรับผิดชอบมากกว่าสหรัฐหรือจีนก็พยายามบอกว่ายุโรปเน้นเรื่องความปลอดภัยมากกว่าทีนี้นอกเหนือจากนั้นยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่ผมว่าก็น่าสนใจครับคือแนวทางที่แตกต่างในการกำกับดูแลของ AI สหรัฐอเมริกาและสหรัฐอาณาจักรครับไม่ลงนามครับในแถลงการร่วมที่ได้รับการสนับสนุนจากประมาณ60ประเทศซึ่งมุ่งเน้นให้ AI นั้นมีความเปิดกว้างครอบคลุมโปร่งใสมีจริยธรรมปลอดภัยและน่าเชื่อถือก็คือ2ประเทศนี้ไม่ลงนามรองประธานาธิบดีสหรัฐนะครับก็คือคุณเจดีแวนส์เน้นย้ำถึงประโยชน์ทางเศรษฐกิจของ AI และเตือนถึงการกำกับดูแลที่เข้มงวดเกินไปซึ่งอาจขัดขวางนวัตกรรมในขณะที่ผู้นำยุโรปสนับสนุนการกำกับดูแลที่สมดุลเพื่อรักษาความไว้วางใจของสาธารณะใน AI พร้อมกับส่งเสริมเรื่องของนวัตกรรมนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะอยากเขาเรียกว่าไม่อยากไปกำกับมากก็คือเน้นให้มันบุกมากกว่าที่จะสร้างเกมรับจะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับแม้จะมีมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการกำกับดูแลหรือว่าน้ำหนักที่ให้เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลแต่ทุกฝ่ายก็ยอมรับนะครับว่าความสำคัญของการพัฒนา AI ต้องมีจริยธรรมประธานคณะกรรมาการยุโรปคุณเออร์ซูล่าฟอนเดร์ไลเอนเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อให้เทคโนโลยี AI นั้นถูกพัฒนาอย่างรับผิดชอบนายกรัฐมนตรีอินเดียครับคุณนเรนทราโมดีกล่าวถึงศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงของ AI และเรียกร้องให้มีความร่วมมือระดับโลกเพื่อสร้างกรอบการกำกับดูแลที่รักษาค่านิยมร่วมกันจัดการกับความเสี่ยงและสร้างความไว้วางใจการประชุมนี้นอกเหนือจากสะท้อนเรื่องของการปกป้องการสร้างกรอบความร่วมมือเพื่อสร้างความไว้วางใจเชิงจริยธรรมอะไรต่างๆจริงๆก็ยังสะท้อนถึงการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับด้าน AI ตอนนี้ทุกประเทศแข่งด้านนี้กันหมดนะครับเพราะใครกุมอำนาจตรงนี้ได้ก็มีโอกาสจะชนะในเกมเศรษฐกิจสหรัฐนั้นมุ่งมั่นที่จะรักษาความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์เหนือจีนโดยส่งเสริมการพัฒนา AI ภายในประเทศด้วยการลดข้อจำกัดในการกำกับดูแลที่ผมกล่าวไปแล้วไม่ลงนามเมื่อสักครู่นะครับคือไม่อยากไปคุมมากปล่อยไปก่อนในขณะที่จีนแสดงความพร้อมที่จะร่วมมือระหว่างประเทศและแบ่งปันความก้าวหน้าแต่ว่า AI จากยุโรปครับพยายามเสริมสร้างตำแหน่งของตนเองผ่านการลงทุนขนาดใหญ่และการส่งเสริมโมเดล AI ที่เปิดกว้างและโครงสร้างพื้นฐานนั่นเองก็คือแต่ละภูมิภาคพยายามสร้างจุดแข็งที่แตกต่างกันผมสรุปอีกครั้งหนึ่งอเมริกานี่บุกเลยเพราะว่ามีนวัตกรรมในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็สามารถที่จะลงทุนพื้นฐานขนาดใหญ่มีคนเก่งๆจำนวนมากมีข้อได้เปรียบเรื่องชิปอยู่แล้วจีนเนี่ยบอกว่าอยากจะร่วมมือกับประเทศอื่นมากขึ้นแน่นอนก็สร้าง DeepSeek ได้ก็จริงแต่ก็ยังต้องการสร้างความร่วมมืออื่นๆเพราะว่าถ้าพูดในเชิงเทคโนโลยีจริงๆก็อาจจะมีหลายส่วนที่ยังตามหลังสหรัฐยุโรปตรงกลางเนี่ยผมไปงานดาวอสก็พูดเรื่องนี้ว่าเสียเปรียบเรื่อง innovation เสียเปรียบเรื่อง capital ที่จะ invest ลงไปเพื่ออัดฉีดที่เป็นพวก deep tech เขาก็เลยเน้นย้ำสิ่งที่ยุโรปเก่งนะครับก็คือกฎกติกา regulation ก็คือความปลอดภัยนั่นเองจริงๆเรื่องนี้ก็จะคล้ายๆกับเวฟถัดก่อนหน้านี้นะครับเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องโซเชียลมีเดียญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่อง antitrust ใช่ไหมครับขึ้นชื่อเรื่องการที่ปกป้องเด็กให้เข้าถึงโซเชียลมีเดียขึ้นชื่ออะไรพวกนี้เขาก็เลยเอาค่านิยมของความปลอดภัยเนี่ยขึ้นมามากกว่าที่จะเน้นเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีล้ำๆนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าทั้ง3ก้อนที่ผมนำมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยมันพอที่จะมองเห็นการคาดการณ์ของ AI ในอนาคตนะครับผมสรุปอีกครั้งก้อนแรกก็คือมันคงจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากขึ้นไปเรื่อยๆในราคาที่ถูกลงมากขึ้นเรื่อยๆมันจะเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆ AI พัฒนาแบบนี้แต่ว่าผลกระทบเชิงเศรษฐกิจมันจะเป็นแบบนี้หรือมันอาจจะเป็นอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็น K-shape ถ้าเกิดคนที่ไม่สามารถเข้าถึงตรงเรื่องนี้ได้2ครับเรื่องของการจ้างงานเรื่องของจำนวนงานที่จะเปลี่ยนแปลงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงสูงมากคือ reshuffle task งานหลายๆส่วนผมย้ำอีกครั้งว่าในงาน100อาชีพมี4อาชีพแล้วนะครับที่ใช้ AI แทบจะ 100% ไปแล้วเนี่ยเราต้องคิดกันดีๆครับนี่แค่จุดเริ่มต้น 2-3 ปีเท่านั้นนะครับในอนาคตที่ถูกลงคนเข้าใจมากขึ้น
การจ้างงานจำนวนงานประเภทงานก็จะเปลี่ยนไปมากๆและ3ครับการกำกับดูแลความปลอดภัยในเชิงมหภาคในระดับโลกจะเกิดตรงนี้มากยิ่งขึ้นและการใช้งานจำเป็นที่จะต้องเปิดกว้างจะต้องปลอดภัยจะต้องยั่งยืนเราก็ต้องติดตามกันต่อไปคำถามที่ผมอยากทิ้งท้ายก็คือประเทศไทยพร้อมไหมกับอนาคตตรงนี้ประเทศไทยในปี 2035 เราจะอยู่ตรงไหนเราจะใช้ AI แบบไหนใช้อย่างไรและทุกท่านที่กำลังฟังผมอยู่ในวันนี้อีก10 ปีข้างหน้าทุกท่านจะกลายเป็นคนแบบไหนทุกท่านจะใช้ AI อย่างไรทุกอย่างถ้าเกิดไม่ตั้งเป้าไม่ตั้งข้อสังเกตไม่มองอนาคตแบบ long term เราก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานได้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้าคาดการเพื่อกลับมาลงทุนกลับมาพัฒนาตัวเองกลับมาปกป้องสิ่งที่อาจจะเป็นความเสี่ยงกลับมาบริหารจัดการและแอคชั่นลงมือทำในสิ่งที่แตกต่างกันออกไปทุกท่านจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและลงมือทำอะไรในปี 2025 เพื่อไปเจอกันในปี 2035 สวัสดีครับ